น้ำหนักรวม 2,950 กิโลกรัมก็ 2.95 ตันนะครับตอนแรกที่ปรับลงมาเนี่ยก็รู้สึกว่านั่งแบบนี้มันจะสบายเหรอแต่ว่าหลังจากที่ได้ลองเทสนอนเทสนั่งแล้วมันก็สบายอยู่นะแสงที่ส่องออกไปทั้งด้านซ้ายแล้วก็ขวาของถนนถือว่าส่องออกไปได้ดีแล้วก็ครอบคลุมนะครับกล้องเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับถึงแม้มันจะมี noise แต่ถ้าให้ผมเทียบกับเวลาที่มองไปที่กระจกมองข้างซึ่งมองไปข้างหลังตอนเนี้ยมืดสนิทเลยนะครับมองไม่เห็นเลยแต่กล้องเนี่ยที่มี noise อย่างน้อยยังเห็นลางๆอยู่นะครับเนี่ยระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 498.6 กิโลเมตรอีกนิดเดียวก็จะเป็น 500 กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ตั้ง 10% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับลองเหยียบคันโอ้โหต้องค่อยๆเหยียบออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเหยียบแรงอ่ะล้อจะปั่นฟรีเนี่ยเราต้องค่อยๆแตะคันเร่งออกไปแต่กำลังเนี่ยเหลืออยู่สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จรถที่บ้านขอแนะนำ Cleanline AC Smart Charger มีทั้งรุ่น 7 กิโลวัตต์และ 22 กิโลวัตต์มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยถึง 9 อย่างและเขาทำให้การชาร์จรถที่บ้านสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าเลือกได้ทั้งแบบถอดหัวชาร์จมาเสียบที่รถปุ๊บก็เริ่มชาร์จเลยหรือจะกดชาร์จผ่านทางแอปตั้งเวลาชาร์จด้วยการแตะการ์ดหรือจะชาร์จแบบ TOU ก็ได้นะคะCleanline มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้ง 5 ภูมิภาคทั่วไทยในแพ็กเกจเนี่ยรับประกันตัวเครื่องนานถึง 4 ปีถ้าเครื่องมีปัญหาไปซ่อมให้ถึงที่ฟรีและมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยค่ะสนใจติดต่อ Cleanline ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่ถ้าใครตอนนี้เนี่ยกำลังมองหารถตู้ไฟฟ้า MPV อยู่เนี่ยคันนี้เป็นคันที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองแน่นอน Xpeng X9 นั่นเองนะคะสำหรับ X9 ที่เข้ามาในไทยนะคะจะมีทั้งหมด 2 รุ่น Premium Standard และก็ตัว Luxury Long Range นะคะสำหรับตัว Premium Standard เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,399,000 บาทเพิ่มเงินอีก 350,000 บาทเนี่ยก็จะได้เป็นตัว Luxury Long Range ที่ราคา 2,749,000 บาท2รุ่นนี้ความแตกต่างสำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของระยะทางซึ่งตัว Luxury Long Range เนี่ยวิ่งได้ไกลกว่าแบตขนาดใหญ่กว่านะคะในส่วนของเบาะแถว2เนี่ยที่ให้มาก็จะไม่เหมือนกันด้วยสำหรับตัว Premium Standard เนี่ยเบาะเขาเนี่ยความกว้างจะเล็กกว่านะคะสามารถที่จะเดินเข้าไปที่เบาะผู้โดยสารแถวหลังได้นะคะระหว่างเบาะ2ข้างแต่ถ้าเป็นตัว Luxury Long Range เนี่ยเบาะของผู้โดยสารแถว2เนี่ยจะใหญ่เต็มห้องโดยสารเลยนะคะการเข้าไปที่ห้องโดยสารแถว3เนี่ยจะต้องเป็นการปรับเบาะไฟฟ้าเลื่อนไปด้านหน้านะคะเพื่อที่จะเดินเข้าไปและคันที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะก็คือตัว Luxury Long Range ซึ่งคันนี้เนี่ยสวยชาร์จไวแล้วก็สะดวกสบายมากเลยนะคะรูปลักษณ์ภายนอกนี่หลายๆคนก็ชอบมากๆอยู่แล้วสำหรับเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยสามารถวิ่งได้690 กิโลเมตรเกือบ700 กิโลเมตรเลยนะแบตที่ให้มาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ NMC นะคะขนาด 101.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงและสำหรับแบตที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะกังวลเรื่องของระยะเวลาการชาร์จว่าจะชาร์จนานหรือเปล่านะคะคันนี้ชาร์จไวมากนะชาร์จ DC รองรับสูงสุดที่330 กิโลวัตต์เลยทำให้แม้ว่าแบตจะใหญ่เนี่ยการชาร์จไฟเนี่ยจากแบตเตอรี่ที่ 10% มาเป็น 80% ใช้เวลาแค่ 20 นาทีเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะและสำหรับการชาร์จ AC หรือชาร์จช้าเนี่ยก็รองรับสูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์และรองรับเรื่องของ V2L ด้วยนะคะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ที่ 3.3 กิโลวัตต์เรื่องของสมรรถนะเนี่ยทั้ง2รุ่นเนี่ยสเปคเหมือนกันนะคะให้แรงม้ามาที่320แรงม้าแรงบิดสูงสุด450นิวตันเมตรแม็กซ์สปีด200กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถทำความเร็วเนี่ยจาก0ไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.7 วินาทีดีไซน์ภายนอกเนี่ยเวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยโดดเด่นมีเอกลักษณ์แล้วก็สวยมากเลยนะคะเพราะแรงบันดาลใจในการออกแบบของเขาเนี่ยได้มาจากยานอวกาศ Starship แล้วเวลาที่เราเนี่ยพูดถึงรถตู้กันเนี่ยในหัวเนี่ยจะนึกถึงกระจกด้านหน้านะคะที่มีความตั้งชันแต่ดีไซน์คันนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะจะเห็นว่ามีความลาดเอียงนะคะก็สวยเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวขนาดของล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นขนาด20นิ้วนะคะยางที่ให้มาเนี่ยเป็น Michelin E Primacy ขนาด 235/50 R20 ตัวล้อแม็กเนี่ยก็ดีไซน์มาได้สวยรับกับตัวรถได้ดีเลยช่องชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านขวานะคะด้านหลังของตัวรถอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็เสียบชาร์จก่อนออกเดินทางนะคะด้วย Cleanline ซึ่งสำหรับ
ตัว Cleanline AC Smart Charger ที่เราเลือกใช้เนี่ยจะเป็นขนาด7กิโลวัตต์คันนี้เนี่ยรองรับ AC ได้ถึง11กิโลวัตต์นะคะและในแพ็กเกจของ Cleanline ที่ให้มาเนี่ยตัวสายเนี่ยจะมีความยาว5เมตรจะเห็นว่าแม้ว่าตัวเครื่องตัว Cleanline เนี่ยเราจะไว้ทางเสาทางด้านซ้ายมือนะตัวสาย5เมตรเนี่ยก็ยาวเพียงพอนะคะสำหรับการเสียบชาร์จซึ่งที่บริเวณช่องชาร์จนะคะจะไม่ได้มีไฟสัญญาณอะไรบอกสถานะการชาร์จนะคะส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการปิดตัวฝาชาร์จแบบไฟฟ้านะคะส่วนเวลาเปิดช่องชาร์จเนี่ยสามารถที่จะกดผ่านหน้าจอในรถนะคะหรือว่าจะมากดตรงนี้ก็ได้นะคะดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็มีความลาดเอียงแบบคูเป้นะคะจะไม่เหมือนดีไซน์รถตู้ทั่วไปที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะหักลงมาแบบนี้เลยนะแล้วก็ที่ด้านหลังนะคะทางด้านขวาเนี่ยก็มีตัวสัญลักษณ์รุ่น X9 นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีเขียนว่า X เผิงตอนกลางคืนน่าจะสวยอยู่นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูที่เก็บของด้านหลังกันนะคะสำหรับปุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะเหนือตัวป้ายทะเบียนโอเคช่องเก็บของนี่ก็ถือว่ามีพื้นที่พอสมควรนะคะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยก๊อฟเขาวางถุงปูนไว้ด้วยจะเห็นว่าตรงนี้พื้นที่เนี่ยก็สามารถวางของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะอย่างกระเป๋าไซส์ carry on นี่ก็น่าจะสามารถวางที่เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือวาง3ใบเนี่ยน่าจะได้นะคะแล้วก็เทิร์นขึ้นไปได้อีกด้านหลังเนี่ยจะมีตัวไฟส่องสว่างทางด้านซ้ายมือนะคะส่วนด้านขวาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นช่อง12โวลต์นะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยเนื่องจากช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension เนี่ยเราสามารถที่จะปรับระดับตัวรถนะคะช่วงที่เราเก็บของด้านหลังได้ก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะให้รถยกตัวขึ้นหรือว่าย่อลงมาแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการพับเบาะโดยสารแถวที่3นะคะเป็นระบบไฟฟ้าซึ่งสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือคันนี้เนี่ยเขาให้รายละเอียดเรื่องของการใช้ปุ่มเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยติดมากับที่เบาะด้านหลังของเบาะผู้โดยสารแถวที่3ด้วยเลยเดี๋ยวเรามาปิดกระโปรงหลังกันนะคะจะมีอยู่ปุ่มเดียวเลยตรงนี้นะคะทางด้านขวามือแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบระบบด้วยนะเผื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ตอนที่กระโปรงรถเนี่ยมาสัมผัสกับมือเชงจริงๆแล้วกระแทกลงมาค่อนข้างเบานะคะแล้วก็ยกตัวกลับขึ้นไปด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่ามีระบบเซฟตี้ค่อนข้างดีพอกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดกลับขึ้นไปก่อนนะคะด้วยระยะทางที่ให้มาเนี่ย690กิโลเมตรเนี่ยคันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยน่ากังวลนะคะสำหรับเรื่องของการขับทางไกลแต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยากดูนะว่าขับทางไกลเนี่ยจะเป็นยังไงระยะทางจริงที่วิ่งได้จะเป็นเท่าไหร่รวมถึงเรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานและพอใช้งานจริงเนี่ยการขับขี่หรือฟีลการนั่งเป็นยังไงบ้างคลิปนี้มีคำตอบนะคะเราจะพาเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็พาขึ้นเขาด้วยวันนี้เราเดินทางกัน2คนแต่ว่าเราจะบรรทุกน้ำหนักไปเพิ่มด้วยนะคะอีก200กิโลกรัมเป็นถุงปูน10ถุงถุงละ20กิโลกรัมนะคะที่แบกถุงปูนไปด้วยเนี่ยเพื่อจำลองสถานการณ์ว่าถ้าบรรทุกกันไปเต็มคันรถนะคะผู้โดยสารเต็มรถมีสัมภาระไปด้วยเนี่ยเรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแล้วก็ฟีลลิ่งการนั่งการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ค่อนข้างยาวนะคะถ้าใครสนใจบางหัวข้อสามารถที่จะกดเข้าไปที่ description หรือที่คอมเมนต์นะคะแล้วกดเลือกหัวข้อที่คุณสนใจเพื่อเข้าไปดูในเรื่องนั้นๆได้โดยเฉพาะด้วยค่ะขอบคุณทาง Xpeng Thailand มากเลยนะคะที่ให้เชงกับก๊อฟเนี่ยนำรถ Xpeng X9 มารีวิวให้ได้ชมกันและก่อนออกเดินทางนะคะฝากให้กำลังใจพวกเรานะคะแล้วก็สนับสนุนให้พวกเราเนี่ยทำคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะด้วยการกดติดตามช่อง CG Go ในทุกช่องทางเลยนะคะทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok ด้วยค่ะและขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะที่สนับสนุนพวกเรารายเดือนเพื่อให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ได้ชมกันตอนนี้เปิดรับสมัครสมาชิกจำนวนมากนะคะวันนี้รับบทเป็นผู้บริหารจะเดินทางไกลนะคะมีคนขับรถให้ด้วยตอนเปิดมีเสียงเพลงต้อนรับด้วยนะคะพร้อมแล้วค่ะพี่ก๊อฟมาดูที่แผนที่ของตัวรถก่อนนะครับสำหรับแผนที่ที่เขาให้มาจะเป็นประมาณนี้นะครับดูสภาพการจราจรได้แล้วก็อันนี้ผมลองทัดให้ดูนะครับเรื่องการค้นหาจุดหมายปลายทางเนี่ยผมว่ายังค้นหาจุดหมายได้ยังไม่ค่อยดีนะครับเราจะต้องส่งโลเคชั่นมาจากแอปมือถือที่เป็นแอปของ Xpeng เมื่อกี้ผมค้นหาโรงแรมที่เชียงใหม่เนี่ยไม่เจอนะครับต้องส่งมาจากมือถือเดี๋ยวจะให้ดูแอปในมือถือ
ถ้าเลื่อนลงมานะครับจะมี send address ตรงนี้เราเซิร์ชในมือถือเนี่ยจะหาเจอได้ง่ายกว่านะครับกดชื่อโรงแรมแล้วก็กด send to vehicle Destination Mus Hotel เชียงใหม่ Hayway Branch Receive Never Get to It อันนี้เขาอ่านตรงนี้ให้ฟังหมดเลยนะครับกดโอเคเขาจะคำนวณเส้นทางให้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าระยะเนี่ยไม่เพียงพอนะครับก็คือแบตเตอรี่ที่เรามีเนี่ยจะวิ่งยาวไปถึงที่ปลายทางเลยไม่ได้เรากดที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเขาจะคำนวณหาสถานีชาร์จระหว่างทางให้เราด้วยเขาแนะนำให้แวะชาร์จทั้งหมด2ครั้งนะครับเดี๋ยวเราดูว่าวันนี้ที่เราเดินทางจริงๆเนี่ยจะต้องชาร์จ2ครั้งเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่าแต่ว่าจุดที่แวะชาร์จนะครับเขาบอกว่าแบตเตอรี่เหลือ 31% แถวนครสวรรค์ให้แวะชาร์จ17 นาทีแล้วก็ไปแวะชาร์จที่อิเล็กซ่าอีกครั้งหนึ่งตอนแบตเตอรี่เหลือ 28% นะครับอีก25 นาทีจะไปถึงที่เชียงใหม่แบตเหลือ 10% เราสามารถเซตได้นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้การตั้งค่าตรงนี้เราเลือกได้นะครับว่าไปถึงปลายทางจะให้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้วก็ถึงจุดชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะแบตเตอรี่มันอาจจะเหลือเยอะกว่าเพราะว่าถ้าเลยตำแหน่งนี้ไปแล้วอ่ะแบตเตอรี่มันอาจจะน้อยกว่าที่เราเซตไว้นะครับเขาเลยเลือกให้ชาร์จตรงนี้ก่อนอันนี้อาจจะเอาไว้ดูคร่าวๆก็พอนะครับดูแล้วก็แปลกๆนะครับเดินทางแค่249 กิโลเมตรบอกแบตเตอรี่จะเหลือ 31% ผมว่าคันนี้แบตเตอรี่เหลือเยอะกว่านี้แน่ๆเดี๋ยวระหว่างทางเราดูไปด้วยกันนะครับเวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยถ้าเลือกโชว์เป็นมาตรฐาน NEDC จะโชว์690 กิโลเมตรนะครับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะมีบอกทั้งบนหน้าจอกลางและหน้าจอด้านหน้าคนขับที่ตำแหน่งด้านซ้ายล่างนี้นะครับตอนนี้เราเลือกเป็น NEDC ไว้อยู่เขาก็มีเขียนกำกับบอกว่าเป็น NEDC แล้วก็ผมจะลองเปลี่ยนให้เป็น WLTP ให้ดูนะครับเหลือ586 กิโลเมตรนะครับหากชาร์จเต็ม 100% เนี่ยก็จะโชว์590 กิโลเมตรแล้วก็ยังสามารถเลือกเป็นแบบไดนามิกได้ด้วยขึ้นโชว์ว่า627 กิโลเมตรนะครับเมนูการตั้งค่านะครับจะอยู่ที่การชาร์จและการจ่ายไฟเราเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาที่ด้านล่างตรงนี้จะมี WLTP Dynamic แล้วก็ NEDC นะครับส่วนตรงนี้เอาไว้ตั้งว่าเวลาที่ชาร์จเนี่ยจะให้แบตเตอรี่ขึ้นไปสุดที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างคันนี้แบตเตอรี่เป็น NMC นะครับเขาก็แนะนำให้ชาร์จ 90% ก็พอจะได้เป็นการถนอมอายุแบตเตอรี่นะครับเราสามารถเซตตรงนี้ไว้ได้ถ้าหากเราเดินทางเนี่ยอาจจะมีการชาร์จขึ้นไป 100% แต่ว่าถ้า 100% แล้วครั้งต่อไปเขาจะเซตกลับลงมาให้ที่ 90% แทนนะครับเบาะของตัว Luxury Long Range นะคะอย่างที่เชงบอกไปเนี่ยขนาดเขาจะใหญ่กว่าตัวรุ่นพรีเมียมด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็คือรู้สึกว่ากว้างขวางมากยิ่งสำหรับคนตัวเล็กแบบเชงนะโอ้โหพื้นที่เหลือๆสบายๆเลยขับผ่านพวกฝาท่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างสำหรับด้านหลังตอนนี้ช่วงล่างเลือกเป็นโหมดอะไรอยู่แบบสบายสุดเลยไงสบาย plus ก็รู้สึกว่ามีความนุ่มนะแล้วก็เดี๋ยวลองเป็นแบบสปอร์ตเลยโหมดสปอร์ตเนี่ยช่วงที่ผ่านรอยต่อหรือว่าช่วงถนนเป็นคลื่นนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยมันไม่ตึงตังนะยังถือว่ามันยังค่อนไปทางมีความนุ่มกระชับจริงๆชอบสปอร์ตมากกว่าสบายด้วยส่วนตัวใช่คันนี้ถึงแม้จะเซตช่วงล่างให้เป็นแบบสปอร์ตนะครับก็จะออกไปทางนุ่มๆอยู่หน่อยนะเนี่ยตรงเมื่อกี้นี่ปกติมันตึงตังมากเหมือนกันนะคะแต่เห็นว่าเมื่อกี้เราก็ผ่านมาได้แบบนุ่มกระชับเลยตรงนี้ด้วยเฮ้ยอันนี้ดีช่วงล่างแบบสปอร์ตระหว่างที่ติดไฟแดงนะครับบนหน้าจอเนี่ยเขามีสัญลักษณ์บอกอย่างนี้ด้วยนะครับคล้ายๆว่าอ่านสัญลักษณ์ไฟแดงขึ้นมาเดี๋ยวรอดูช่วงที่เป็นไฟเขียวนะครับนอกจากจอด้านหน้าคนขับแล้วจอตรงกลางตรงนี้ก็มีแสดงให้เราเห็นนะครับสามารถดึงให้มันกว้างไปได้แบ่งได้2อย่างนะครับบนหน้าจอจะดูอันเดียวก็ได้เราก็ลูดให้ไปสุดเลยดูได้แบบรอบคันเลยนะครับแล้วก็ซูมเข้าไปดูได้ด้วยไฟเขียวแล้วเขาก็เปลี่ยนตามไฟเขียวเลยนะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับบนหน้าจอ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS อยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระหว่างที่ผมขับอยู่บนโทเวย์ตอนนี้ใช้ระบบช่วยขับอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองระบบช่วยเปลี่ยนเลนให้ดูนะเรากดเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเลนให้เราเวลาที่จะใช้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนเนี่ยจะต้องเปิดใช้งานระบบช่วยขับนะครับ
ถ้าเราไม่เปิดระบบช่วยขับเนี่ยจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้และระหว่างที่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะเปิดกล้องด้านข้างขึ้นมาให้เราดูตัวกล้องเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถเลือกให้มันเป็นภาพใหญ่ขึ้นมาได้เลยนะครับแบบนี้ได้เลยขยับได้ซ้ายขวาเมื่อกี้ผมกดเปลี่ยนเลนแค่เบาๆนะครับปกติมันจะมี2สเต็ปถ้าเรากดเบาๆเนี่ยมันจะเป็นกระพริบไฟ3ครั้งถ้าดันขึ้นไปสุดเลยเนี่ยมันจะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวค้างแต่เวลาที่เราใช้ระบบช่วยขับอยู่เนี่ยถึงแม้จะดันแค่เบาๆนะครับแค่สเต็ปแรกเขาก็จะเปลี่ยนเลนให้เราละไม่ต้องกดจนสุดก็ได้นะครับระหว่างที่ขับอยู่บนโทเวย์นี้นะครับถ้าเป็นช่วงที่ลมพัดแรงๆเนี่ยเรารู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับรถมันจะมีอาการเหมือนว่าสายนิดนึงนะคือตอนนี้ฝนกำลังจะมานะครับแล้วก็ลมบนทางด่วนนี่แรงเลยรถเรามันคันใหญ่นะเนี่ยดูนะครับอันนั้นน่าจะเป็นถุงปลิวไปไกลเลยนะลมข้างบนตอนนี้แรงนะครับขับอยู่นี่รถจะมีอาการสายเล็กน้อยโอ้โห รถติดเลยข้างล่างตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 90% นะครับแล้วก็ขับมาได้ระยะทาง60กิโลเมตรพอดีความเร็วที่ใช้จะอยู่ประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับช่วงที่ขับบนทางด่วนแล้วก็พอลงมาช่วงรังสิตเนี่ยก็ความเร็วลดลงมาอยู่ประมาณ60ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใน 10% แรกเนี่ยหากคิดออกมาเป็น 1% เนี่ยขับได้ระยะทางถึง6กิโลเมตรเลยนะครับตอนนี้ขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับช่วงที่เรากำลังขับลงทางด่วนเนี่ยก็เจอฝนตกหนักเลยพอเลยมาสักพักก็ฝนหยุดนะครับแล้วก็บนถนนสายเอเชียตอนนี้ถนนแห้งเลยสำหรับจอกลางนะครับที่ผมได้เคยรีวิวให้ดูไว้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่แดดแรงๆเนี่ยรู้สึกว่าความสว่างของหน้าจอเขายังน้อยไปหน่อยนะครับแต่สำหรับแสงของหน้าจอด้านหน้าคนขับอันนี้อยู่ในระดับที่กำลังพอดีนะไม่ได้เหมือนจอกลางนะครับที่รู้สึกว่าถ้ามันสว่างได้กว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยจะดีเลยนะครับเดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะครับเราขับมาได้68กิโลเมตรอันนี้จะเป็นปั๊มปตท.ตรงบางปะอินก็จะแวะแทบทุกครั้งนะครับหลังๆแวะซื้อของกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีจุดจอดโล่งๆหน่อยก็จะลองระบบช่วยจอดให้ดูนะครับตรงนี้ตู้ EV Station ตั้งใหม่อีก6หัวชาร์จยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับเห็นตั้งเสร็จมาได้ประมาณน่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้ใช้งานสำหรับตู้ชาร์จใหม่ตรงนี้นะครับเรากดที่ปุ่มตรงนี้บนหน้าจอเขาจะสแกนช่องจอดไว้ให้เราแล้วนะครับตรงที่เป็นจุดสีฟ้าๆเนี่ยเราเลือกเข้าไปแล้วก็กดเริ่มออโต้พาร์คนะครับมีรถด้านหลังกำลังจะออกพอดีขับมาใกล้ๆเรานะครับเขาชะลอให้ก่อนนะให้รถผ่านไปก่อนแล้วก็กล้องด้านหน้าตอนนี้น่าจะโดนคราบน้ำฝนนะครับที่ช่วงเราขับมาเมื่อกี้เลยไม่ค่อยชัดมากเดี๋ยวต้องไปเช็ดออกก่อนเนี่ยการจอดของเขาเนี่ยทำได้สมูทดีนะครับค่อยๆถอยเข้าจอดเนื่องจากตรงนี้มันโล่งมากอยู่แล้วการจอดก็เลยทำได้แบบง่ายแล้วก็ไวนะครับมีบอกระยะด้วยนะครับถอยไปอีก 0.1 เมตรพอจอดเสร็จแล้วก็จะมีเสียงดังขึ้นมาแล้วก็มีข้อความขึ้นมาบอกนะครับเดี๋ยวเราขับต่อแล้วก็เตรียมตัวทดสอบการใช้พลังงานวันนี้มีน้ำหนักบรรทุกมาเพิ่มแล้วนะครับอีก200กิโลกรัมน้ำหนักตัวรถเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.6 ตันนะครับคราวก่อนที่ผมพาขับเส้นนี้ทดสอบก็รวมน้ำหนักผมไปแล้วด้วยคือ 2,690 กิโลกรัมแต่ว่าวันนี้มีน้ำหนักปูนมาด้วยอีก200กิโลกรัมแล้วก็มีเชงเดินทางมาด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เราลองชั่งน้ำหนักดูว่าน้ำหนักรวมวันนี้ได้เท่าไหร่ผมว่าน่าจะมีลุ้นถึง3ตันอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังคงรถเยอะนะถ้าเป็นการเดินทางช่วงบ่ายๆของวันเสาร์แบบนี้นะครับนี่ก็4:30แล้วรถยังเยอะอยู่เลยแต่คันนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าเราสามารถทดสอบการใช้พลังงานแค่ระยะ 2.5 กิโลเมตรก็ได้เพราะว่าเขามีกราฟการใช้พลังงานให้มานะครับซึ่งใช้ระยะทางทดสอบแค่ 2.5 กิโลเมตรก็พอจะเห็นว่าเวลาที่ผมทดสอบ X เผิงแล้วก็ดูการใช้พลังงานเนี่ยผมจะทดสอบได้หลายความเร็วนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้ระยะทางมากเพื่อดูตัวค่าเฉลี่ยเราขับแค่2กิโลเมตรกว่าๆก็ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานได้แล้วนะครับ
แบตเตอรี่เหลือ 80% นะครับเราขับมาได้128กิโลเมตรเรียกว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยยังขับได้มากกว่า6กิโลเมตรอยู่นะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยยังอยู่ในช่วง80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ 14.5 ถึง 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับหากเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี้หารกับความจุแบตเตอรี่ประมาณ100กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยจะได้ระยะทางใกล้เคียงกับ690กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เลยนะครับอันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยแล้ว200กิโลกรัมใกล้เคียงกับคนขับแล้วก็รวมกับผู้โดยสารสักประมาณ4คนนะครับความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ 15.4 ถึง 15.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเป็นการใช้พลังงานประมาณนี้ก็ยังสามารถวิ่งได้ระยะทาง620กว่ากิโลเมตรนะครับแบบวิ่งจนแบตเกลี้ยงนะครับขับมาแล้ว186กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลือ 70% พอดีเรียกว่าถ้าใช้ความเร็วอยู่ในช่วง80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางต่อแบตเตอรี่ 1% ก็จะได้ประมาณ6กิโลเมตรนะครับขับมาได้200กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือ 67% ตอนแรกผมบอกว่าคันเนี้ยทดสอบการใช้พลังงานโดยขับแค่ 2.5 กิโลเมตรคงทดสอบง่ายๆแหละวันนี้ปรากฏว่าลดเยอะนะครับนี่ขับมาตั้งนานผมเพิ่งทดสอบแบบ80แล้วก็90 100นี่ยังไม่ได้ทดสอบดูเลยนะครับเจอรถเยอะมาตลอดเรื่องแอร์ในคันนี้เย็นดีมากเลยนะครับตั้งแต่ที่ได้เอา X เผิง G6 รุ่น Long Range ขับไปเชียงใหม่คราวนั้นน่ะผมยังถ่ายให้ดูเลยว่าต้องเปิดให้พวงมาลัยอุ่นนะวันเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับเย็นมากเลยแอร์นี่ผมเซตไว้ที่อุณหภูมิ23องศาขับอยู่ตอนนี้ยังรู้สึกว่าเย็นมากๆเลยนะสำหรับแอร์ที่เป่าออกมาปกติถ้าเป็นคันอื่นๆผมต้องเปิดอุณหภูมิไว้สักประมาณ20องศานะก่อนหน้านี้ที่มีแดดมาด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นแดดอย่างเงี้ยที่ขับผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ32ถึง35องศาเรื่องแอร์แล้วก็ขับทางไกลนี่เย็นดีมากเลยนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะเชงนั่งอยู่ข้างหลังก็บอกว่าแอร์เย็นมากเลยนี่ผมปรับความแรงลมด้านหลังไว้แค่1เองนะครับแล้วก็ตั้งอุณหภูมิไปที่24ข้างหลังยังเย็นเลยด้านหน้านี้เป็นไฟแดงพอดีนะครับผมจะลองให้โอ้โหรถเขายังไม่เริ่มชะลอความเร็วผมต้องเหยียบเบรกเองนะครับเดี๋ยวเปิดใช้งานตัวระบบช่วยขับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งผมจะลองดูเวลาในการทำ stop and go นะครับความเร็วเป็น0เริ่มจับเวลาดูว่าเราจอดใช้เวลานานๆเนี่ยรถจะยังสามารถทำ stop and go ได้อยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้เพิ่งผ่านไป10วินาทียางคันนี้นะเวลาที่เบรกลึกๆหน่อยนะครับรู้สึกว่ามีเสียงยางดังมานะแบบเอี๊ยดเมื่อกี้ไม่ได้เหยียบลึกมากนะครับผ่านไป22วินาที stop and go ยังทำงานให้ได้อยู่นะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,950 กิโลกรัม 2.95 ตันนะครับเพิ่มขึ้นจากคราวก่อนเนี่ยประมาณ300กิโลกรัมอันนี้รวมบรรทุกน้ำหนักถุงปูนมาด้วย200กิโลกรัมกับผู้โดยสารอีก1นะครับเข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 17.5 ถึง 17.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ค่าเฉลี่ยนี้จะวิ่งได้ประมาณ560กิโลเมตรนะครับตัวเลขการใช้พลังงานที่เห็นวันนี้ก็ถือว่าต่างจากครั้งแรกที่ผมได้นำมาทดสอบนะครับคราวนั้นขับแบบคนเดียวนะตัวเลขลงไปอยู่ระดับ12กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้นี่ขับยังไงก็จะอยู่ประมาณ14ถึง15นะครับที่ความเร็ว80เนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะว่าที่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับอีก200กิโลกรัมนี่ขาดอีกสักประมาณ50กิโลกรัมก็จะเป็น3ตันพอดีเลยที่เราบรรทุกน้ำหนักมานะครับที่ตัวเลขการใช้พลังงานที่ความเร็ว80มันก็ใกล้เคียงกับมาตรฐาน NEDC ที่เขาเคลมไว้เลยนะครับที่จะวิ่งได้690กิโลเมตรทุกๆคันนะครับถ้าเทสกับความเร็ว80เนี่ยมันก็จะได้ใกล้เคียงกับระยะที่เคลม NEDC เลยนะครับแต่ตอนแรกที่ผมนำคันนี้มาทดสอบเนี่ยที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันลงไปต่ำๆแล้วเราคำนวณเพื่อที่จะหาระยะทางจากการใช้พลังงานอันนั้นมันขึ้นไป700กว่าเลยซึ่งมันก็เยอะกว่าตัวเลขที่เขาเคลมนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมคราวแรกที่ผมมาทดสอบมันได้ตัวเลข
ต่ำลงไปมากๆเลยทั้งที่ทดสอบไป 2-3 ครั้งนะครับคราวก่อนแบบขาวิ่งมาทดสอบก็ได้ประมาณ12กว่าก็เลยทดสอบขาวิ่งกลับอีกครั้งหนึ่งก็ยังอยู่ประมาณ12เกือบ13กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับส่วนคราวนี้ก็อยู่ที่14เลยนะครับนั่งเบาะหลังมา3ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะตอนนี้6โมงครึ่งก็ความรู้สึกที่นั่งที่เบาะผู้โดยสารแถว2เนี่ยรู้สึกว่าสบายมากเลยนะคืออันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่นั่งทั้งช่วงที่นั่งในเมืองที่ผ่านช่วงพระราม3ที่มีฝาท่อเยอะๆมีการขึ้นสะพานแล้วก็ถนนเป็นคลื่นนะแล้วก็ช่วงที่ขับทางไกลจากกรุงเทพมาถึงนครสวรรค์เนี่ยอันเนี้ยก็รู้สึกว่าพอใช้ช่วงล่างโหมดเป็นแบบสปอร์ตเนี่ยด้านหลังเนี่ยนุ่มกระชับดีนะคะแล้วก็ไม่ได้ลองแค่นั่งนะลองนอนมาแล้วด้วย นอนก็โอเคนะสำหรับดีไซน์ตัวเบาะนะคะสำหรับรุ่นของ Luxury Long Range ที่เชงนั่งอยู่เนี่ยก็มีความกว้างขวางแล้วก็การจัดการอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะคะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันตรงนี้กันนะคะฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเซตเรื่องของเบาะลมเย็นเบาะอุ่นนะคะระบบนวดซึ่งนวดได้ถึง3ระดับแล้วก็มีโหมดนวดให้ถึง6โหมดเลยเมื่อกี้ลองเล่นโหมดนวดแล้วเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยนวดดีอยู่นะคะสำหรับเชงเนี่ยที่เป็นคนตัวเล็กเนี่ยใช้โหมดนวดแค่เบอร์1เนี่ยก็รู้สึกว่านวดค่อนข้างเน้นแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนวดแบบแน่นๆนวดหนักๆเนี่ยก็ปรับเป็นเบอร์2เบอร์3ได้ด้วยนะคะเรื่องของระบบแอร์คันนี้นะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจคือ1ก็คือเย็นมากอยู่แล้วอย่างที่ก๊อฟบอกนะนั่งมาด้านหลังเมื่อกี้เนี่ยเชงปรับเบาะเป็นแบบเบาะเอนนอนเนี่ยขนาดลมพัดเบอร์1นะแล้วก็ปรับแอร์ไว้เป็น24องศาเนี่ยยังมีจังหวะที่รู้สึกว่าเฮ้ยแอบเย็นแอบหนาวเลยอะคือคันนี้นี่ไว้ใจได้แล้วพอแบบกดเบาะลมเย็นนะโอ้โหยิ่งเย็นกันเข้าไปใหญ่คือตอนนี้เนี่ยนั่งข้างหลังเนี่ยเย็นสบายมากโดยที่ไม่ได้ใช้เบาะลมเย็นเลยอะคือเดี๋ยวเราลองมาปรับโหมด Zero Gravity กันนะคะจะเห็นว่าเบาะนะคะถอยหลังไปทางด้านหลังแล้วก็เริ่มปรับเอนแล้วนะคะพอดีหลังก็จะเอนลงมานะคะอันนี้แทบจะติดกับเบาะผู้โดยสารแถว3เลยนะคะแล้วตอนนี้ก็ที่รองน่องเนี่ยมีการขยับเลื่อนขึ้นมานะคะโพสิชันเนี่ยจะเป็นแบบที่เห็นอยู่ในคลิปเลยนะคะก็จะเป็นกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะตรงบริเวณก้นเนี่ยจะย้อยลงมาแล้วก็ที่เข่าเนี่ยสูงขึ้นมาแล้วก็มีบริเวณเบาะเนี่ยรองรับช่วงน่องนะคะตอนแรกที่ปรับลงมาเนี่ยก็รู้สึกว่านั่งแบบนี้มันจะสบายเหรอแต่ว่าหลังจากที่ได้ลองเทสนอนเทสนั่งแล้วมันก็สบายอยู่นะก็ใช้ได้อยู่ค่ะสำหรับใครที่อยากจะปรับอีกนิดนึงนะคะยังไม่สบายเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้หมดเลยนะคะปุ่มปรับก็จะอยู่ที่ตรงบริเวณสันด้านข้างนะคะของที่วางแขนนะคะทางฝั่งขวามืออย่างเช่นสมมุติเราอยากจะปรับให้มันตั้งขึ้นมาอีกนิดนึงก็ปรับขึ้นมาได้เลยและเมื่อเราต้องการที่จะปรับกลับมานั่งนะคะก็กดปุ่มเดียวได้เลยนะคะที่ปุ่มทางด้านขวามือนะคะอย่างถ้ากรณีที่เรานั่งทำงานอยู่ที่ห้องโดยสารแถว2ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กนะคะแล้วก็เปิดโต๊ะตรงนี้นะที่ติดอยู่กับเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยมานั่งทำงานได้เลยนะคะจะเห็นว่าเบาะหน้าเนี่ยปรับเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยแทบจะติดกับตัวโต๊ะเลยนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการนั่งทำงานนี่ทำได้แน่ๆเดี๋ยวเชงลองหยิบโน้ตบุ๊กมาลองด้วยเลยละกันโอเคนะคะตัวโต๊ะนี่ก็พอวางโน้ตบุ๊กลงไปเนี่ยโน้ตบุ๊กไม่ได้ขยับแบบซ้ายขวานะนี่ก็คือตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ความเร็วมัน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเพราะว่าดีไซน์ตัวพื้นผิวของตัวโต๊ะเนี่ยเขาก็ดีไซน์มาให้เวลาเราวางของอะไรเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนไปมาได้ง่ายนะคะเพราะว่าวัสดุที่เขาเลือกใช้เป็นผิวโต๊ะเนี่ยมันก็ช่วยให้สิ่งของที่วางอยู่เนี่ยยึดเกาะได้ดีไม่ขยับเขยื้อนได้ง่ายแต่ตำแหน่งของโต๊ะเนี่ยความสูงเนี่ยฉันรู้สึกว่าสูงไปหน่อยสำหรับเชงนะขับมาได้280กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 54% เราพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งพอดีนะครับแต่ว่าวันนี้ยังมีแสงสว่างอยู่ตั้งแต่ขับมาเนี่ยตรงกระจกมองหลังผมตั้งให้เป็น
กล้องเป็นหลักเลยนะครับใช้ภาพจากกล้องด้านหลังมาโชว์อยู่บริเวณนี้ก็ถือว่าใช้งานสะดวกดีอยู่นะครับยิ่งถ้าเป็นช่วงฝนตกเนี่ยมองได้ชัดเจนกว่ามองผ่านกระจกหลังซึ่งถ้าเรากดที่ปุ่มด้านบนนี้นะครับจะเป็นการปิดกล้องลงไปก็จะกลายเป็นกระจกเราสามารถมองไปด้านหลังได้เลยแต่ถ้าด้านหลังเนี่ยเขากดเปิดทีวีนะครับตัวเนี้ยก็จะตัดเป็นกล้องให้อัตโนมัติในส่วนของกล้อง360องศาผมเซตไว้ให้กดที่ปุ่มดอกจันบนพวงมาลัยตรงปุ่มนี้นะครับกดลงไปจะเปิดกล้องรอบคันขึ้นมาให้เราดูซึ่งตอนนี้ขับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังสามารถดูกล้องได้นะครับเลือกเป็นเฉพาะมุมด้านหน้าหรือว่าทั้ง4มุมนะครับเปิดอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นมุมมองจากด้านบนท็อปวิวลงมากดให้เป็น 3D ก็ได้นะครับเราก็หมุนดูนะครับกล้องชัดดีนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงแสงเริ่มน้อยๆลงแล้วเนี่ยหรือถ้าเป็นช่วงมืด noise ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็นอกจากกล้องรอบคันแล้วเนี่ยเขายังมีกล้องที่คอยบันทึกขณะที่เราขับขี่ด้วยนะครับซึ่งจะต้องเอา USB เนี่ยมาเสียบก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้แล้วเขาก็จะอัดบันทึกภาพจากกล้องที่มีอยู่รอบคันให้เราด้วยนะครับบันทึกทั้งความเร็วหรือเกียร์ที่เราใช้งานเข้าไปด้วยตอนนี้ผมไม่ได้เอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบไว้นะครับก็ไม่สามารถบันทึกได้กดมาที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับจะมีบันทึกการขับขี่ที่ตรงนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีแฟลชไดรฟ์นะครับเขาก็เลยไม่สามารถบันทึกกล้องรอบคันได้แล้วก็เวลาที่กดเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีกล้องขึ้นมาให้ดูด้วยดูเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ก็ได้จะสามารถเลื่อนได้4มุมนะครับตัวภาพเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยภาพของเขาทำให้มันเป็นแบบ High Dynamic Range นะครับเวลาที่เรามองดูภาพแล้วมันจะรู้สึกว่าภาพมันเหมือนภาพที่แต่งมาแล้วนะครับเปิดซ้ายเปิดขวากดให้เป็นขนาดใหญ่ก็ได้นะครับภาพก็จะใหญ่ขึ้นมาเลยมองได้ชัดขึ้นเลื่อนได้ซ้ายขวานะครับถ้าเป็นภาพแบบใหญ่ๆแบบนี้ลองจับเวลาดู Stop and Go อีกครั้งนะครับตอนนี้ยกเท้าออกจากคันเร่งไม่ได้แตะเบรกแล้วก็ปล่อยมือจากพวงมาลัยนะครับคราวก่อนเนี่ยประมาณ20กว่าวินาทีนะแล้วก็ไฟเขียวก่อนลองดูคราวนี้อีกครั้งนะครับตอนนี้17วินาทีแล้วน่าจะมากกว่าเดิมนะแล้วก็สังเกตที่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าเวลามีไฟแดงเนี่ยเขาก็จะจับสัญลักษณ์ของไฟแดงมาด้วยบอกอยู่ตรงนี้พอเป็นไฟเขียวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกศรสีเขียวนะครับแล้วก็หน้าจอตอนนี้เนื่องจากเป็นช่วงที่แสงน้อยแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นดาร์กโหมดดูวิวรอบคันเรานะครับเนี่ยเห็นรถแบบรอบคันเราเลยนะเพราะว่าเขามีทั้งกล้องมีเซ็นเซอร์แล้วก็มีเรดาร์ให้มาเต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้บางคันเนี่ยภาพจำลองเราจะเห็นแค่ครึ่งหน้าของรถนะครับเขาใช้เฉพาะกล้องด้านหน้าแต่คันนี้เนี่ยให้กล้องมาแบบจัดเต็มเลยผ่านมาแล้วเกือบ1นาทีนะครับเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิน1นาทีแล้วเนี่ยรถจะยังสามารถทำ stop and go ได้หรือเปล่าภาพจำลองเขานี้ทำสวยดีนะครับไฟเบรกของด้านหน้าก็เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือถ้าเป็นช่วงที่เราขับเนี่ยเขาจะโชว์ไฟเบรกของแต่ละคันมาด้วยแต่ตอนนี้ถ้าติดไฟแดงโชว์เฉพาะคันด้านหน้านะครับแล้วก็ให้เห็นด้วยว่าด้านท้ายของเราตอนนี้ไฟเบรกติดทั้งบริเวณโลโก้แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ด้านบนนี้นะครับผ่านไปแล้ว1นาทีครึ่งนะครับผมว่าอาจจะต้องแตะคันเร่งนะโอเคไปละดูเขาจะให้ทำยังไงนะครับเฮ้ย1นาทีครึ่งนะครับรถยังเคลื่อนตัวออกไปให้เองได้นะครับก็ถือว่าทำ stop and go ได้นานเลยนะสมมติขับในเมืองแล้วก็ติดไฟแดงไม่ได้นานมากแต่ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยเกินนาทีครึ่งแน่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นทางไกลอย่างนี้กำลังโอเคเลยนะติดไฟแดงสักไม่เกิน1นาทีหรือ1นาทีกว่าแบบเมื่อกี้ก็ทำ stop and go ได้เลยถ่ายให้ดูภาพจากกล้องด้านหลังนะครับที่มาแสดงอยู่ตำแหน่งกระจกมองหลังตรงนี้ตอนนี้เป็นเวลา19:10 นาทีนะครับแสงก็น้อยแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็ยังชัดดีอยู่นะครับภาพที่แสดงโชว์ตรงนี้ถือว่าละเอียดดีมากเลยนี่ขนาดเป็นช่วงค่ำๆแล้วนะครับทุ่มหนึ่งแล้วด้วยแต่วันนี้ยังไม่มืดสนิทนะครับมาถึง EV Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับรู้สึกว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับภาพจากกล้องด้านข้างเนี่ยมันสว่างแสบตาพอสมควรเลยนะเขาปรับให้แสงมันสว่างขึ้นมานะครับ
ตเตอรี่เรายังเหลืออีก 50% เลยนะครับขับมาระยะทาง 302.5 กิโลเมตรแวะมาเช็คพอยต์นะครับเทียบกับคันอื่นๆบางคันเราจะต้องแวะชาร์จที่นี่ก็ได้ดูทั้งระยะทางแล้วก็แบตที่เหลือนะครับตรงนี้มันประมาณ300กิโลเมตรพอดีผมใช้ระบบช่วยจอดด้วยก็ได้จริงๆเราถอยจะเสร็จอยู่แล้วนะให้เขาถอยให้ต่อเลยนะครับคือถ้าเราถอยเองอาจจะต้องขยับไปมาหลายครั้งอยู่นะครับเพราะว่าเป็นการใช้งานอันนี้เป็นการใช้งานวันที่2เองนะเรายังไม่ชินกับระยะของตัวรถแต่ระบบช่วยจอดเขาเนี่ยจอดได้เนียนแล้วก็สมูทมากเลยนะครับถึงแม้จะเพิ่งมาใช้งานไม่นานถ้าเราใช้ระบบช่วยจอดเนี่ยเขาจอดให้สมูทกว่าเราขับเองอีกนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมด 302.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่17กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลือ 50%ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก345กิโลเมตรคราวนี้มาดูที่หน้าจอกลางนะครับในเมนูรถยนต์ตรงนี้จะมีโชว์การใช้พลังงานที่เป็นกราฟนะที่ผมถ่ายให้ดูช่วงที่ทดสอบการใช้พลังงานนะครับ 2.5 กิโลเมตร200 100กิโลเมตรแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นกราฟตัวนี้เนี่ยมันจะรีเซ็ตใหม่ถ้าเราล็อกรถได้สักผมว่าไม่เกิน5นาทีก็จะรีเซ็ตนะครับรวมถึงระยะทางที่อยู่ตรงนี้302.6 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไม่กดล็อกรถเพื่อให้มันดับเครื่องนะครับไม่งั้นตรงนี้มันจะรีเซ็ตไปเขาให้ทริป A แล้วก็ทริป B มาแต่มันไม่มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบแยกทริปนะครับเอาไว้จับระยะทางได้เฉยๆแต่ยังไม่เพิ่มพวกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเป็นทริปมาให้นะครับซึ่งตั้งแต่ G6 ที่ได้รีวิวให้ดูไปแล้วจนมาถึง Xpeng X9 คันนี้ก็ยังไม่มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่แยกเป็นทริปนะครับส่วนระยะทางทั้งหมดตรงนี้เป็นโอโดมิเตอร์นะครับตั้งแต่ออกจากโรงงานมาเลยออกเดินทางกันต่อนะครับแบตเตอรี่ยังเหลือ 50% วันนี้ลองลุ้นดูนะครับว่าเราจะขับไปชาร์จที่เถินได้เลยหรือเปล่านะระยะทางจะเป็น500กิโลเมตรนะครับซึ่งหลังจากเนี้ยผมจะขับที่ความเร็วอยู่ในช่วง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักแล้วนะครับ300กิโลเมตรแรกเนี่ยรถมันเยอะนะแล้วก็ช่วงถนนสายเอเชียวันนี้ก็รถเยอะที่ได้ทดสอบการใช้พลังงานให้ดูก่อนจะทดสอบได้ครบความเร็วนะครับไม่ได้ทดสอบ110กับ120ด้วยซ้ำหลังจากนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะอย่างที่ผมบอกไปว่าพอเราใช้ความเร็วสูงขึ้นแล้วเนี่ยระยะทางมันจะลดเหลือสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูจากแบตเตอรี่ที่เราใช้ไป50% ที่ผ่านมาวิ่งได้300กิโลเมตรก็ยังอยู่ใน 1% วิ่งได้6กิโลเมตรอยู่นะครับ6คูณ50ก็300กิโลเมตรพอดีดูที่จอด้านหน้าคนขับนะครับข้อมูลที่โชว์อยู่ทางฝั่งซ้ายและขวาเราสามารถเปลี่ยนดูข้อมูลที่ต้องการได้โดยการกดค้างที่ปุ่มลูกกลิ้งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูให้เรากดค้างไว้จะเป็นจุดๆขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับเลื่อนไป1ทีเป็นแรงดันลมยางเลื่อนลงไปอีกอันนี้เป็นกราฟการใช้พลังงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นทริปตั้งแต่เริ่มซ้ายขวาตอนนี้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าผมเลื่อนลงไปอีกอันนี้จะเป็นแผนที่ที่เรากดนำทางไว้ตอนนี้เขาจะมีเป็นแบบเล็กๆให้เราดูได้ด้วยแล้วก็เลื่อนลงไปอันนี้จะเป็นพวกมีเดียต่างๆถ้าเราฟังเพลงอยู่นะครับก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้เลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาที่ความเร็วนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้ถ้าเราเลือกไปที่ข้อมูลอื่นๆนะครับที่มันไม่มีความเร็วเนี่ยเขาก็จะเอาความเร็วขึ้นไปไว้ด้านบนนะครับตอนนี้ขึ้นไปอยู่ตรงกลางแล้วก็มีบอกนะครับที่เราใช้ระบบช่วยขับอยู่ตอนนี้รวมถึง speed limit แล้วก็ความเร็วที่เราเซตไว้นะครับตำแหน่งของเกียร์ก็มีแจ้งไว้บนหน้าจอนี้เหมือนกันคันนี้ถ้าเราจับพวงมาลัยไว้นิ่งๆเนี่ยตัวรถเขาจะไม่รู้ว่าเราจับพวงมาลัยอยู่นะครับจะต้องทำการหมุนพวงมาลัยนิดนึงอันนี้เวลาที่เราใช้โหมดเปลี่ยนเลนอัตโนมัตินะครับด้านล่างซ้ายก็จะโชว์เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่รวมถึงระยะทางที่เหลือส่วนด้านล่างขวาก็จะมีเวลาแล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับรวมถึงโหมดการขับขี่พอความเร็วขึ้นไปโชว์อยู่ด้านบนตรงกลางเนี่ยโหมดการขับขี่ก็ลงมาโชว์ที่ด้านล่างแทนนะครับทั้งด้านซ้ายและขวาสามารถเซตให้เปลี่ยนได้เหมือนกันเลยนะครับผมจะเซตทางด้านขวาให้ดูอันนี้เหมือนกันเลยถ้าเลือกเอาความเร็วมาไว้ด้านขวามันก็ลงมาจากตรงกลางนะครับตอนนี้มาถึงที่ตากแล้วนะครับระยะทางทั้งหมด418กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลือ 27% นะครับระยะทางที่เราขับมาจาก EV หับกำแพงเพชรเนี่ยก็ประมาณ115กิโลเมตร
ถ้าคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่ใช้ไป 22% เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 1% วิ่งได้ 5 กิโลเมตรถ้าดูจากระยะทางที่เราต้องไปอีกประมาณ 90 กิโลเมตรนะครับกับแบตเตอรี่ที่เหลือ 27% ถ้ายังใช้ความเร็วอยู่ในช่วง 100-120 สลับกันไปไม่ได้แช่ 110-120 ครั้งคาดว่าจะไปถึงที่เถินแล้วค่อยชาร์จได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นการขับแบบแช่ความเร็วค้างสัก 110-120 เป็นหลักเนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็จะวิ่งได้สักประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นช่วง 100-120 สลับกันไปยังทำ 5 กิโลเมตรได้อยู่ในแบตเตอรี่ 1% ส่วนถ้าเป็นช่วงแรกที่เราขับ 80-100 อันนั้นจะได้แบตเตอรี่ 1% อยู่ที่ 6 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นแบบที่เราบรรทุกน้ำหนักเพิ่มมาด้วย 200 กิโลกรัมก็เหมือนโดยสารกันมาเกือบเต็มคันเลยนะครับมาดูที่โหมดการขับขี่ของคันนี้นะครับคันนี้ให้โหมดการขับขี่มาทั้งหมด 4 โหมดมีประหยัดปกติสปอร์ตแล้วก็กำหนดเองโดยที่ 3 โหมดแรกประหยัดปกติแล้วก็สปอร์ตเนี่ยเราจะไม่สามารถเซตเรื่องการใช้พลังงานได้ซึ่งมันก็คืออัตราเร่งนั่นเองนะครับถ้าในโหมดประหยัดเวลาที่เรากดคันเร่งเดี๋ยวผมลองกดคันเร่งมันจะเป็นการออกแบบนุ่มนวลแต่ถ้าเรากดลงไปลึกๆตอบสนองเร็วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองดูอีกทีนะครับที่ความเร็ว100กดลงไปพอมันขึ้นไปสัก120กว่าเนี่ยการตอบสนองก็ถือว่าไวเหมือนกันนะแม้จะเป็นโหมดประหยัดนะครับแล้วก็มาดูที่โหมดปกติในโหมดปกตินี้นะครับกลับมาที่ความเร็วสักประมาณ100ข้างหน้าขึ้นเนินด้วยนิดนึงนะกดลงไปการตอบสนองก็ไวขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ากดลงไปลึกๆเนี่ยได้ยินเสียงมอเตอร์ด้วยนะครับถ้ากดจะวีดเข้ามาเบาๆวันนี้ที่ขับมาเนี่ยใช้งานโหมดปกติเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าอัตราเร่งในโหมดนี้ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะเวลาต้องการเร่งแซงกดแค่โหมดปกติเนี่ยกดคันเร่งลงไปก็แซงได้สบายๆแล้วนะครับขนาดว่ารถคันนี้ที่บรรทุกมาวันนี้รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 2.95 ตันนะครับเกือบ3ตันเลยทีเดียวแต่ขับอยู่นี่ไม่ได้รู้สึกว่ารถมันหนักขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็ลองในโหมดสปอร์ตความเร็วประมาณ100กดออกไปช่วงที่กดลงไปตอนแรกนะครับมันจะเหมือนมีอาการดีเลย์อยู่นิดนึงไม่ได้แบบว่ากระชากออกไปเลยแต่ถ้าตอนนี้นะครับความเร็วมันขึ้นมา120เป็นช่วงลงเนินพอดีแหละกดคันเร่งเบาๆนี่พุ่งออกไปเลยนะครับเดี๋ยวเราลองตรงนี้ตรงทางราบนิดนึงลองที่ความเร็ว100นะครับแล้วก็กดยังไม่ได้ดึงมากนะไม่ได้ดึงแบบแรงๆก็ลด3ตันนะครับแต่ว่าถ้าความเร็วขึ้นมาสัก110แล้วเรากดต่อเนื่องเนี่ยมันดึงออกไปเลยนะครับถ้าดูในกล้องอาจจะเห็นว่าพอใช้โหมดสปอร์ตแล้วกดคันเร่งเร็วๆเนี่ยหน้าก็มีอาการเชิดขึ้นอยู่นะครับเร่งแล้วก็หน้ายกเพราะว่าในส่วนของช่วงล่างแม้จะใช้เป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ยังให้ความนุ่มนวลอยู่นะครับพอเรากดปุ๊บมอเตอร์ที่อยู่ด้านหน้าดึงปุ๊บมันก็หน้ายกขึ้นไปเลยทั้ง3โหมดเนี่ยเราสามารถเซตค่าต่างๆพวกพวงมาลัยเป็นสะดวกสบายปกติสปอร์ตก็คือพวกความตึงของพวงมาลัยแล้วก็ความคมนะครับเราสามารถเซตได้เหมือนกันหมดเลยทั้ง3โหมดนะครับเนี่ยเซตพวกการตั้งค่าแป้นเบรกแล้วก็ที่พิเศษใน Expert X9 นะครับช่วงล่างที่เป็น Air Suspension เป็นถุงลมเนี่ยเราสามารถปรับความสูงต่ำของช่วงล่างได้แล้วก็ความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับความสูงเนี่ยสามารถยกได้สูงสุดเพิ่มขึ้นไปอีก40มิลลิเมตรหรือก็คือ4เซนนั่นเองแล้วก็ลดได้ต่ำสุดที่ลบ30มิลลิเมตรต่ำลงไป3เซนนะครับตัวต่ำสุดที่ลดลงไป3เซนเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะเวลาที่จอดนะครับหรืออาจจะเป็นความเร็วต่ำแต่ในความเร็วประมาณ90แบบนี้จะไม่สามารถเลือกต่ำสุดได้นะครับเลือกได้แค่ต่ำอันนี้ลดลงไปประมาณ15มิลหรือ 1.5 เซนแล้วก็ยกสูงได้ตามปกตินะครับยกสูงได้ไม่ได้แล้วฮะผมลองดูก่อนหน้านี้ที่โหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าโหมดสปอร์ตนะเขาให้ปรับได้แค่สูงไม่สามารถยกสูงสุดได้แต่ถ้าเป็นโหมดปกตินะครับเราสามารถปรับสูงสุดได้อันนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าผมลองเป็นในโหมดประหยัดดูในโหมดประหยัดผมอยากจะให้ลดต่ำสุดเพื่อความประหยัดไม่ได้นะครับยังได้แค่ต่ำเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเป็นสปอร์ตเราจะไม่สามารถยกรถขึ้นไปที่สูงสุด40มิลลิเมตรได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการทรงตัวของรถด้วยนะครับรวมถึงเรื่อง Aerodynamic ก็คือให้ยกสูงได้เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ20มิลลิเมตรด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น
การสั่นสะเทือนที่สามารถปรับได้ทั้งหมด4ระดับมีสบายแล้วก็เป็นเครื่องหมายบวกคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็น Comfort Plus สะดวกสบายปกติแล้วก็ Sport ช่วงที่ขับมาส่วนใหญ่ผมเลือกเป็นโหมด Sport ไว้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสะดวกสบายแบบเนี้ยจะเห็นว่ารถมันจะมีอาการโครงๆอยู่บ้างนะเพราะมันเป็นแบบนุ่มนวลก็จะเหมาะสำหรับเราขับในเมืองนะครับถ้ามันเป็นถนนที่ขรุขระเลือกเป็นสบาย plus ไปเลยก็ได้นะครับสบายบวกดูอาการของรถนะครับถ้าเนี่ยปุ๊บมันจะมีอาการแบบว่าโครงๆนิดนึงแต่ถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยอันนี้โอเคเลยนะครับก็ช่วงล่างก็ไม่ได้แบบว่าแข็งขึ้นมาเยอะนะครับมันให้ความรู้สึกว่าเฟิร์มขึ้นมานิดนึงแต่ส่วนใหญ่มันจะออกไปทางนุ่มนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ผมเปิดไฟเลี้ยวอยู่จะเห็นว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนมืดๆนะครับกล้องด้านข้างเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยน้อยเพียบเลยนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถมองเห็นด้านหลังได้ดีนะครับเห็นรายละเอียดคือเขาแสดงผลเป็นแบบ High Dynamic Range นะครับปรับแต่งให้ภาพมันดูมีมิติถ้าเป็นกลางวันเนี่ยภาพก็จะดูสวยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นกลางคืนอาจจะเห็น noise เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรถ้าเป็นจุดที่มืดๆนะครับอันนี้ที่ผมบอกไปมันสามารถปรับให้ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้แล้วก็เล็กก็ได้นะครับผมเลือกเป็นแบบไซส์ประมาณนี้แล้วก็เอาไว้ที่มุมบนขวานะครับในโหมดกำหนดเองนะครับกำหนดเองเนี่ยเราจะสามารถเลือกการใช้พลังงานได้ก็คืออัตราเร่งนั่นเองนะครับทั้ง3ระดับเรียกว่าที่เราปรับโหมดเนี่ยต่างกันแค่พรีเซตที่เขาเซตไว้ให้เรานะครับเรื่องการใช้พลังงานที่เป็นการตอบสนองต่อคันเร่งนะครับและในทุกๆโหมดเนี่ยเราสามารถเลือกการรีเจนได้นะครับจะมีต่ำปานกลางสูงแล้วก็ X pedal เริ่มที่ต่ำก่อนนะครับในโหมดต่ำเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นการรีเจนแบบเบาๆแต่ว่าแถบรีเจนเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับถึงแม้จะเหยียบเบรกแถบรีเจนก็ไม่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นปานกลางแล้วยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับที่ความเร็ว90รีเจนประมาณ 40-50% นะครับแล้วก็รีเจนเป็นสูงดูยกเท้าออกจากคันเร่งอันนี้จะรีเจนประมาณ 7-80% แล้วก็สุดท้ายนะครับการรีเจนแบบ X pedal อันนี้มันจะคล้ายๆกับ One pedal dive นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเลยทีเดียวคือเขาจะรีเจนแรงสุดแหละแต่ถ้าความเร็วลดลงไปเหลือประมาณ 1-2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะไหลไปเรื่อยๆที่ความเร็วนั้นนะครับจะไม่ลงไปเหลือ0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือน One pedal dive เวลาที่เปลี่ยนมาเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตรงด้านใต้ของความเร็วนะครับมีคำว่าสปอร์ตแล้วก็จะมีกราฟิกที่พื้นหลังขึ้นมาอีกนิดนึงแถบการรีเจนเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งความเร็วให้ดูแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเราจะเห็นแถบการรีเจนนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นให้ดูนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดปกติเนี่ยแถบมันก็เล็กลงนะครับเป็นขีดเล็กๆแล้วก็หลังคำว่า Standard ที่เป็นโหมดปกติเนี่ยก็จะไม่มีกราฟิกเหมือนเมื่อกี้นะครับที่เป็นเหมือนลายธงนะครับจะมีเฉพาะในโหมดสปอร์ตอันนี้ลองกดให้ดูนะครับเวลาที่เรากดเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็จะมีเสียงในโหมดต่างๆนะเวลาเรากดเปลี่ยนจะดังอยู่บริเวณหมอนรองศีรษะของคนขับนะครับโหมดประหยัดเป็นสีเขียวโหมดปกตินะครับสีฟ้าโหมดสปอร์ตแล้วก็กำหนดเองนะครับตอนนี้ผมเลือกไว้ที่รีเจนต่ำนะครับเนี่ยลดชะลอความเร็วลงเห็นไหมครับว่าแถบการรีเจนมันไม่ขึ้นเลยสักนิดแต่ถ้าเราเลือกเป็นรีเจนปานกลางเนี่ยการรีเจนกลับมาแล้วนะครับก็แปลกดีนะครับถึงแม้จะบอกว่ารีเจนต่ำความรู้สึกเราก็เหมือนรีเจนนะแต่แถบรีเจนไม่ขึ้นไม่แน่ใจว่ารีเจนต่ำเนี่ยช่วงที่เขาชะลอความเร็วเขาใช้เป็นเบรกแทนหรือเปล่าเพราะแถบการรีเจนไม่ขึ้นนะครับแต่มันรู้สึกว่ารถเนี่ยก็ชะลอความเร็วให้อยู่ถ้าเป็นในรถรุ่นอื่นๆหากเราเลือกการรีเจนเป็นแบบน้อยสุดหรือปิดนะครับมันก็จะไม่ขึ้นแถบการรีเจนเหมือนกันเลยแต่ความรู้สึกเวลาที่เราใช้เป็นปิดรีเจนรถมันจะไหลไปเลยนะครับอันนี้ความรู้สึกมันคือยังมีการรีเจนแบบต่ำๆตอนนี้แวะที่ปั๊มปตท.อยู่ก่อนถึงทางเข้าเขื่อนภูมิพลเราแวะเช็ดกระจกก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไฟหน้ารถกระจกจะได้สะอาดหน่อยนี่นะครับวันนี้คนนี้นั่งมาสบายสุดเลยนะ นี่แล้วดูบรรยากาศในห้องโดยสารกลางคืนนะครับโอ้โหมีแอมเบียนไลท์เนี่ยรวมถึงขนาดที่เก็บขวดน้ำหรือใส่แก้วนะครับก็ยังมีแอมเบียนไลท์ขึ้นมานะ
ด้าน ใต้เบาะ ใต้เบาะนะครับทั้งผู้โดยสารทั้งคนขับด้านหน้าก็จะมีไฟแอมเบียนต์ไลท์ส่องลงมาด้วยถ่ายให้ดูตรงบริเวณนี้ในปั๊มจะมีถนนที่มืดๆอยู่พอดีนะครับอันนี้ให้ดูไฟหน้าก่อนที่เราจะวิ่งบนถนนจริงแล้วก็เขามีไฟ cornering light ด้วยนะครับที่จะส่องไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเดี๋ยวผมจะลองหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายให้ดูนะครับจะเห็นว่าไฟเขาจะส่องเพิ่มไปทางด้านซ้ายนะครับอันนี้ผมหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายมีไฟส่องไปที่ทางด้านซ้ายเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยกลับมาตรงสักพักเขาจะค่อยๆดิมแล้วก็ดับลงไปทีนี้มาดูทางด้านขวาบ้างนะครับพอเราหักพวงมาลัยไปทางด้านไหนก็จะมีไฟส่องนำไปให้นะครับอันนี้เขาจะทำงานช่วงที่เราขับช้าๆนะครับแล้วก็หักพวงมาลัยก็จะมีไฟส่องนำไปให้ก่อนตามโค้งต่างๆนะครับดูที่เมนูของการปรับตั้งค่าระบบไฟส่องสว่างนะครับที่ไฟรถยนต์ตรงนี้เราสามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ต่ำกลางสูงแล้วก็สูงสุดและยังมีออโต้นะครับเดี๋ยวตัวรถเขาจะปรับให้เองการทำงานของไฟหน้าเลือกปิดก็ได้ไฟหลีนะครับแล้วก็เปิดไฟต่ำตอนนี้เซตเป็นอัตโนมัติแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับอีกประมาณสัก50กิโลเมตรก็น่าจะถึงจุดชาร์จของเราแล้วนะแบตเตอรี่เหลือ 17% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้บนหน้าจอเหลืออีก117กิโลเมตรข้างหน้านี้จะเป็นการขึ้นเขาด้วยนะครับก็ความเร็วที่ใช้จะอยู่ในช่วง100-120สลับกันไปแล้วก็มาดูที่แผนที่นะครับตั้งแต่ขับออกมายังไม่ได้ดูแผนที่อีกครั้งหนึ่งเลยเราสามารถเลือกตรงนี้นะครับลูดมาสุดเลยเพื่อที่จะดูแผนที่แบบเต็มๆนะครับตอนนี้เขาก็ยังบอกนะว่าระยะไม่เพียงพอซึ่งก่อนที่จะขับออกมาที่ผมได้กดให้ดูนะถ้าเขาเลือกจุดชาร์จให้เขาบอกให้เราแวะชาร์จ2ครั้งแต่ผมจะชาร์จแค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งแบตเตอรี่ก็จะเหลือน้อยพอสมควรแต่จริงๆคันนี้แวะชาร์จครั้งเดียวเนี่ยขับได้ถึงอยู่แล้วนะครับจากตอนที่เราขับไปถึงจังหวัดตากเนี่ยระยะทาง400กว่ากิโลเมตรแบตเตอรี่ก็ยังเหลือตั้ง20กว่า%เลยถ้าเราเดินทางมาตอนกลางวันแวะกินข้าวที่ตากแล้วก็ปล่อยรถชาร์จไปสักครึ่งชั่วโมงแค่นี้ผมว่าก็ขับถึงเชียงใหม่ได้สบายๆแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้แบตเตอรี่เป็น800โวลต์แล้วก็ชาร์จได้แรงสุดถึง330กิโลวัตต์เราแวะชาร์จแค่ตู้ Elex by eGet ก็ได้นะครับที่จ่ายกำลังไฟได้ถึง150กิโลวัตต์ก็ชาร์จเร็วละหรือว่าจะชาร์จ EV Station ที่เป็น120กิโลวัตต์คันนี้ก็รับได้แบบใกล้ๆ120กิโลวัตต์สบายๆเลยนะครับเพราะว่าแรงดันขณะชาร์จของเขาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ620ถึง740โวลต์ขณะที่ชาร์จนะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่ต่ำกว่า 10% ลงไปเนี่ยถึงแรงดันจะอยู่ในช่วงประมาณ620-630โวลต์นะครับซึ่งถ้าเราเอาโวลต์ตรงเนี้ยไปคูณกับกระแสไฟของตู้ EV Station 200 แอมป์ยังไงมันก็ได้100กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นรถที่เป็นสถาปัตยกรรมแบตเตอรี่แบบ800โวลต์เนี่ยขับเดินทางไกลนี่ค่อนข้างสบายใจนะครับแวะชาร์จที่ตู้ไหนเรียกว่าได้กำลังไฟแทบจะเต็มกำลังของตู้ที่จ่ายได้เลยนะครับถ้าเขาไม่ได้ติด low priority หรือว่ามีรถมาชาร์จแชร์กำลังไฟกันอยู่นะครับที่เราจะไปชาร์จก็คือปั๊ม PT ที่เถิดนะครับเป็นตู้ Elex by eGet 150กิโลวัตต์ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเหมือนคราวก่อนที่เอา S05 ไปนะครับแล้วรับกำลังไฟได้90กิโลวัตต์เราก็น่าจะรับได้150กิโลวัตต์นะครับระหว่างที่เขานำทางอยู่นะครับถ้าเราต้องการจะเพิ่มจุดชาร์จเนี่ยอาจจะต้องกดหยุดแล้วก็กดนำทางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมลองกดหาดูแล้วมันไม่มีให้บวกจุดชาร์จเข้าไปนะลองเพิ่มเข้าไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็แผนที่ของเขานะลองขยับให้ดูนะครับก็ทัชง่ายดีนะครับขยับไปมาแล้วก็เลือกตรงนี้เพื่อให้เราดูได้2อย่างนะครับดูภาพจำลองรอบรถเราสามารถกดสลับกันได้นะครับใช้3นิ้วแล้วก็เลื่อนแบบนี้มันจะสลับที่กันได้เลยแล้วก็ถ้าผมต้องการดูนี้อย่างเดียวก็ลูดให้กลับมาเต็มนะครับมาดูที่แสงสว่างไฟหน้าของคันนี้นะครับแสงที่ส่องออกไปทั้งด้านซ้ายแล้วก็ขวาของถนนถือว่าส่องออกไปได้ดีแล้วก็ครอบคลุมนะครับสังเกตทางด้านซ้ายก็ส่องเข้าไปทางป่าหญ้าทางนู้นเลยนะครับระดับไฟที่ตั้งมาจากโรงงานก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับส่องไปไกลมองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้ดีแล้วก็ยังไม่ไปส่องโดนกระจกของคันด้านหน้านะครับสำหรับระดับของไฟหน้าที่ผมได้ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ออโต้
เดี๋ยวผมลองปรับให้ก้มต่ำสุดนะครับเขาก็ก้มลงมาใกล้ตัวรถเราเลยนะครับตอนนี้ถ้าสังเกตดูดีๆเพราะว่ามันขับเข้าบริเวณที่เป็นไฟสว่างพอดีนะครับแล้วผมก็กดกลับไปเป็นออโต้เขาก็ค่อยๆปรับกลับขึ้นไปนะครับในส่วนของไฟสูงอัตโนมัติคันนี้ระหว่างที่ขับมานะครับมีรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ไกลมากไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยเปิดทำงานขึ้นมานะครับเจออยู่ 2-3 ครั้งผมเลยต้องปิดฟังก์ชันไฟสูงอัตโนมัติไว้ก่อนในส่วนนี้อาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตอีกทีนะครับเพื่อแก้การทำงานของไฟสูงอัตโนมัติให้มันดีขึ้นกว่านี้ถ้าขับไปแล้วเขาเปิดไฟสูงขึ้นมามันก็ส่องใส่คันด้านหน้านะครับผมต้องคอยกดให้ไฟสูงเนี่ยปิดลงมาตอนนี้ก็เลยปิดระบบไฟสูงอัตโนมัติไว้เลยนะครับด้านหน้านี้เป็นช่วงถนนที่มืดพอดีนะครับผมจะลองเปิดระบบไฟสูงอัตโนมัติกลับมาเขายังไม่ทำงานเนี่ยเมื่อกี้ติดแวบขึ้นมาตอนนี้เปิดค้างแล้วนะครับตัวรถเป็นคนเปิดไฟสูงอัตโนมัติซึ่งถ้าเรามองไปไกลๆนู่นเรายังเห็นไฟท้ายรถอยู่นะครับอันนี้เขาดับลงให้ละก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าเป็นประมาณนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีรถกำลังสวนมานะครับเดี๋ยวเราลองขับพ้นโค้งด้านหน้านี้ไปหน่อยไฟสูงเปิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับทั้งที่ด้านขวาเนี่ยเราก็เห็นว่ามีรถกำลังสวนมาอยู่นะมันเป็นช่วงโค้งพอดีนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับข้างหน้าเราจะเห็นว่ามีรถอยู่เห็นไฟท้ายนะแต่เขามีจังหวะที่เปิดไฟสูงขึ้นมาต้องขับเข้าไปใกล้ๆหน่อยเนี่ยถึงไฟสูงจะดับลงนะครับผมก็เลยต้องปิดระบบไฟสูงอัตโนมัติอันนี้ไว้ก่อนอีกประมาณ10กิโลเมตรก็จะถึงปั๊ม PT ที่เถิดแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีทำถนนนะเราก็ใช้ความเร็วสูงไม่ได้แล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 10% แล้วนะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 498.6 กิโลเมตรอีกนิดเดียวก็จะเป็น500กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ตั้ง 10% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมดวันนี้510กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 7% ขับมาจนถึงเถินเลยนะครับจากพระราม3มาที่ลำปางเถินดูกราฟการใช้พลังงานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้นะครับแรงดันลมยางเนี่ยผมเติมมาที่42 psi นะครับแต่พอเติมแล้วกลายเป็นว่าข้างหลังเนี่ยที่เราบรรทุกหนักไว้ด้วยนะครับมันก็จะเยอะกว่าคู่หน้าแต่ตอนเติมเนี่ยเติมเท่ากันหมดเลยนะครับตอนนี้กำลังไฟขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับ151กิโลวัตต์เลยแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นช่วงที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 10% ลงมาเนี่ยแรงดันไฟคันนี้จะอยู่ประมาณ620ถึง630โวลต์นะครับถ้ารับกำลังไฟได้แบบนี้นี่เราชาร์จแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวขับไปถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับอย่างน้อยเดี๋ยวผมจะชาร์จให้ขึ้นไปที่แบตเตอรี่ 50% นะครับคำนวณแบบคร่าวๆที่ขับมาก่อนหน้านี้ถ้าเราใช้ความเร็วสัก100-120หรืออาจจะเป็น110-120เนี่ย 1% วิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรแต่ถ้าเราไปแช่แถวๆใกล้120นะครับ 1% ก็อาจจะเหลือ4กิโลเมตรเราจะต้องขับไปอีกประมาณสัก180กิโลเมตรนะผมคำนวณแบบต่ำๆไว้ก่อนเอาว่า4คูณ5เป็น200กิโลเมตรก็เติมขึ้นไป 50% นะครับถ้ามันดูแล้วจะไม่ถึงเราค่อยขับช้าๆใช้เวลาไป4นาทีนะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 10% ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะเราจะชาร์จขึ้นไปแค่ 50% เองนะครับซึ่งคันนี้ผมไปทดสอบชาร์จมาแล้วนะที่แบตเตอรี่ 78% เนี่ยยังรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง193กิโลวัตต์นะครับถ้าอุณหภูมิแบตเตอรี่ไม่สูงก่อนนะแล้วเราชาร์จแบบกำลังไฟแค่152กิโลวัตต์เนี่ยซึ่งมันเป็นครึ่งหนึ่งของสเปคที่คันนี้รับได้นะครับแปลว่าแบตเตอรี่มันจะไม่ร้อนก่อนแน่ๆถ้าเดินทางไกลแล้วเจอตู้ที่ชาร์จได้ประมาณ150ถึง180กิโลวัตต์คันนี้เขาจะรับกำลังไฟได้นิ่งๆยาวๆเลยนะครับไปจนถึงแบตเตอรี่ประมาณ 78% พอเกิน 80% ไปแล้วเนี่ยจะดรอปลงเหลือประมาณ100กิโลวัตต์ซึ่งก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับใช้เวลาชาร์จมา14นาทีครึ่งตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 42% แล้วนะครับแล้วก็กำลังไฟเรายังอยู่151กิโลวัตต์เท่าเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกราฟการชาร์จในรถนะครับ
จะเห็นว่ามันจะเป็นแฟลตกราฟเลยก็คือวิ่งนิ่งๆยาวๆเลยนะครับผมชอบ X เผิงนะครับที่เขามีกราฟให้เราดูทั้งการใช้พลังงานแล้วก็ระหว่างที่ชาร์จนะครับกดมาดูที่หน้าโฮมนะครับตรงนี้ระหว่างที่ชาร์จอยู่เรากดที่กำลังไฟหรือแรงดันไฟตรงนี้ก็ได้ดูที่กราฟตอนนี้ครับเห็นไหมอยู่ประมาณ150กิโลวัตต์ยาวๆเลยนะครับถ้าเราปล่อยชาร์จไปอย่างเงี้ยจนถึง 80% ก็ได้เลยนะมันจะไปดรอปช่วง79ขึ้น 80% นะครับลงไปเหลือ100กิโลวัตต์การจัดการพลังงานคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถที่ไซส์ใหญ่แล้วก็หนักขนาดนี้กินพลังงานไม่ได้สูงมากแล้วก็ชาร์จได้ไวด้วยใช้เวลาชาร์จไปประมาณ18นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 7% ขึ้นมาที่ 50% มาดูบนหน้าจอรถนะครับแบตเตอรี่กลับขึ้นมาที่ 50% ละระยะทางที่จะวิ่งได้อีก348กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC คราวนี้กลับมาดูที่แผนที่นะครับสำหรับรถที่เขามีโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่หรือว่าระยะทางที่เหลือเมื่อไปถึงปลายทางเนี่ยตรงนี้ดีมากเลยนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าจากแบตเตอรี่ 50% ตรงเนี้ยเขาคำนวณว่าไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 23% นะครับซึ่งถ้าผมใช้ความเร็ว110 120เป็นหลักผมว่ามันจะเหลือน้อยกว่านี้นะเดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่โชคดีนะครับที่ได้ชาร์จแบบกำลังไฟเต็มกำลังไฟตู้ให้ได้ดูกันนะก็ใช้เวลาชาร์จถือว่าเร็วมากนะ4นาทีกว่าเราได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 10% นี่เราชาร์จเพิ่มเข้ามา 43% นะครับก็ใช้เวลาไป18นาทีลองใช้ระบบ X Pilot นะครับซึ่งเป็นระบบช่วยขับของ X เผิงเขาจะเปิดการใช้งานระบบ Lane Centering Control ขึ้นมาอันนี้ช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะครับด้านหน้าจะมีโค้งแล้วก็ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนด้วยผมทดสอบให้ดูในตอนกลางคืนเลยนะครับสำหรับระบบช่วยขับแล้วก็เซตความเร็วไว้ที่110กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับวันนี้ที่ขับมาจากกรุงเทพเนี่ยเวลาที่ขับผ่านรถบรรทุกวันนี้ยังไม่เจออาการที่รถชะลอแบบแรงๆนะครับไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงจุดนี้แล้วหรือเปล่ามีช่วงหนึ่งที่ขับแล้วรถบรรทุกแทบจะวิ่งเหยียบเส้นเลนกลางเขาก็ไม่ได้เบรกแบบแรงๆนะครับก็ค่อยๆขับผ่านไปได้เลยคันนี้ยังไม่มีระบบช่วยเบี่ยงหลบรถบรรทุกนะครับส่วนเวลาที่เข้าโค้งเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ก็มีการชะลอบ้างนะครับตามโค้งคือเขามีระบบช่วยชะลอความเร็วระหว่างที่เข้าโค้งการชะลอความเร็วเมื่อกี้ก็ถือว่าทำได้สมูทดีนะครับแล้วก็เวลาที่โค้งตอนเนี้ยรถเป็นคนบังคับเลี้ยวให้นะครับแต่ว่าผมประคองพวงมาลัยไว้ถ้าผมเป็นคนหักเลี้ยวเองเนี่ยเส้นสีฟ้าตรงนี้มันจะหายออกไปนะครับอันนี้รถยังเป็นคนเลี้ยวให้อยู่เนี่ยเขาลดความเร็วลงมาเหลือประมาณ102เหลือ98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันโค้งต่อเนื่องนะเนี่ยเป็นโค้งต่อเนื่องเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ผมจะทดสอบระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติตรงที่จุดนี้ให้ดูนะครับเป็นช่วงกลางคืนแล้วก็เปลี่ยนเลนที่ก่อนจะเข้าโค้งด้วยนะนี่โค้งเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเลนเสร็จแล้วก็โค้งต่อนะครับผมเปิดระบบช่วยเปลี่ยนเลนอีกครั้งหนึ่งก็ทำงานได้สมูทนะครับเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเลนออกมาตรงนี้จะผ่านจุดกลับรถลองดูอาการระหว่างที่ผ่านจุดกลับรถนะครับไม่มีอาการเป๋ออกไปตามลูกศรที่พื้นนะครับเท่าที่ใช้งานวันนี้มาก็ยังไม่เจออาการนะแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราลองโค้งข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เป็นความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมแค่ประคองพวงมาลัยไว้นะครับเขาค่อยๆเข้าโค้งให้เราโอ้โหตรงนี้เจออาการชะลอผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคือมันโค้งแค่นิดเดียวไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันจะเป็นเนินด้วยนิดนึงตัวเซ็นเซอร์เขาอาจจะจับไปหารถบรรทุกข้างหน้าหรือว่าอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองดูโค้งหน้าเมื่อกี้ผมก็เลยแค่เหยียบสวนลงไปนะครับไม่ให้เขาชะลอความเร็วดูข้างหน้าตรงนี้นิดนึงผ่านจุดกลับรถไม่มีอาการเป๋นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูที่โค้งหน้านี่ผมจะเหยียบคันเร่งไว้นะครับไม่ให้เขาชะลอความเร็วคือถ้ารถที่มีระบบช่วยชะลอความเร็วระหว่างโค้งถ้าเราต้องการไม่ให้เขาชะลอความเร็วเราก็แค่เหยียบคันเร่งค้างไว้เบาๆนะครับบนหน้าจอก็จะมีโชว์ขึ้นมาว่าไม่สามารถลดความเร็วเมื่อกดแป้นคันเร่งนะครับก็คือเมื่อเราโอเวอร์ไลน์
ระบบเขาอยู่เนี่ยเขาจะไม่ลดความเร็วระหว่างโค้งอย่างเช่นตอนนี้พอไม่ได้มองความเร็วนะครับก็เกินขึ้นไปถึง125กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เข้าโค้งได้สมูทอยู่นะครับแต่ว่ามีที่เราเจอเบรกแรงไปครั้งหนึ่งคือวันเนี้ยที่ใช้งานมายังไม่เจออาการนี้เลยนะครับเพิ่งเจอตอนที่ทำให้ดูเลยนะครับเพิ่งเจอเมื่อกี้เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ดูโค้งนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่ความเร็ว120เนี่ยก็โค้งได้ตามปกติอาจจะยังโค้งไม่เยอะพอนะที่โค้งหน้านี้อีกสักทีหนึ่งนะครับตรงนี้มันจะเป็นจุดที่รวมเลนด้วยนะถ้าจุดนี้นี่ผมต้องหักพวงมาลัยเองละจะเห็นว่าถ้าผมหักพวงมาลัยเองเส้นสีฟ้าที่พื้นมันจะหายออกไปนะครับจุดตรงเมื่อกี้เนี่ยปล่อยให้รถเขาเลี้ยวเองไม่ค่อยได้นะครับมันจะเป็นจุดที่เอาเลนขวาสุดเข้ามารวมด้วยมีคราวหนึ่งที่ผมลองให้รถเข้าโค้งเองมันก็จะหลุดออกจากระบบนะครับตรงนี้ระหว่างที่ผมเหยียบคันเร่งอยู่เนี่ยก็ยังสามารถใช้ระบบออโต้เลนเชนได้นะครับเปลี่ยนออกมาเลนซ้ายละผมเปิดไฟเลี้ยวขวาปึ๊บอันนี้รถเป็นคนเปลี่ยนเลนนะครับผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนมาขอดูที่ความเร็ว120ที่โค้งหน้านี่อีกสักทีหนึ่งนะครับต้องคอยประคองไว้รถชะลอความเร็วลงมาผมค่อยๆเหยียบสวนขึ้นไปคือถ้าสามารถทำงานในตอนกลางคืนได้ดีขนาดนี้ตอนกลางวันก็ไม่น่าห่วงนะครับถ้าผมยกเท้าออกจากคันเร่งเขาจะชะลอลงมาประมาณสักความเร็ว100กว่าๆนะครับอันนั้นก็เป็นความเร็วที่กำลังโอเคนะครับสำหรับให้รถช่วยเข้าโค้งให้ที่ความเร็ว120มันจะรู้สึกว่าเร็วไปนะครับอันนี้แค่เป็นการทดสอบให้ดูนะครับสำหรับจอทั้งจอกลางแล้วก็จอด้านหน้าคนขับนะครับระหว่างที่เราขับเส้นทางที่มืดสนิทแบบนี้ก็ไม่รู้สึกว่าแสงแยงตานะครับซึ่งผมลดแสงลงไปเกือบต่ำสุดนะยังไม่ต่ำสุดเลยแล้วก็ลองลดลงไปต่ำสุดดูนะครับเนี่ยแสงอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับไม่รู้สึกว่าแสงมันแรงไปนะแล้วก็สำหรับกล้องเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับถึงแม้มันจะมี noise แต่ถ้าให้ผมเทียบกับเวลาที่มองไปที่กระจกมองข้างซึ่งมองไปข้างหลังตอนเนี้ยมืดสนิทเลยนะครับมองไม่เห็นเลยแต่กล้องเนี่ยที่มี noise อย่างน้อยยังเห็นลางๆอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีไฟเวลาที่ไฟเลี้ยวกับพริบติดขึ้นมาเรายังพอเห็นเป็นลางๆอยู่แต่ถ้ามองไปที่กระจกมองข้างบนถนนมืดๆแบบนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับมืดสนิทผมไม่แน่ใจว่าที่กล้องตรงกลางเนี่ยถ่ายไปเนี่ยเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าตาเรามองเห็นเลยมันจะมี noise เต็มไปหมดแต่ว่าเรามองเห็นรายละเอียดด้านข้างทางนะครับช่วงนี้ผมใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักและก็ยังขับอยู่ในโหมดมาตรฐานนะครับซึ่งถ้าขับแบบเพลินๆไม่ได้ก้มหน้าลงมามองความเร็วเนี่ยจะทะลุขึ้นไปแบบ120กว่าทุกทีเลยนะ125บ้าง126บ้างนะครับช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างถุงลมก็เซตมาให้ขับสบายดีนะแล้วก็มันเนื่องจากถ้าเป็นช่วงทางตรงเนี่ยมันก็นิ่งๆเลยแล้วถ้าเราไม่สังเกตความเร็วอ่ะมันเลยทำให้เผลอขับเร็วเกิน120ขึ้นไปนะครับก็จะได้เห็นเรื่องการใช้พลังงานในช่วงประมาณ180กิโลเมตรสุดท้ายนี้นะครับว่าขับเร็วๆแบบ110 120เป็นหลักเนี่ยการใช้พลังงานจะเป็นยังไงนะครับรวมถึงแบตเตอรี่ที่เราจะใช้ในช่วงจากเถินไปถึงเชียงใหม่นะครับขับอย่างนี้ไปเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่หลังจากขับช่วงที่มันเป็นถนนมืดๆมาสักพักนะครับแล้วมันก็จะมีทั้งขึ้นเนินลงเนินผมสังเกตว่าถ้าเราตั้งระดับไฟหน้าไว้เป็นออโต้บางทีเขาจะปรับให้ระดับมันก้มต่ำนะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าไฟมันส่องเข้ามาใกล้รถเราขึ้นซึ่งถ้าเป็นระดับที่สูงสุดระดับมันจะพอดีเลยนะตอนที่ผมถ่ายให้ดูในไฟหน้าถ้าเอาชัวร์นะครับก็อาจจะกดเป็นระดับสูงสุดไว้นะครับมันก็คือระดับมาตรฐานนั่นแหละไม่ได้สูงไปจนส่องกระจกรถคันด้านหน้าเขานะครับอย่างตอนเนี้ยยังปกติอยู่เมื่อกี้มีขับไปแล้วมันลดระดับลงมาเรียกว่าเกือบจะเป็นระดับต่ำสุดนะครับลงมาอยู่สักประมาณเดี๋ยวผมเลือกเป็นกลางดูเนี่ยอยู่ประมาณระดับกลางนะครับขับไปก็รู้สึกว่า
ตอนที่รีวิวไฟหน้าให้ดูผมก็บอกอยู่นะว่าไฟมันส่องไประดับที่โอเคดีเลยถึงแม้จะตั้งไว้ออโต้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าขึ้นเนินลงเนินแล้วตัวรถเขาอาจจะยังปรับให้มันกลับไประดับเดิมยังไม่ทันหรือเปล่าแต่มันก็อยู่ที่ระยะต่ำสักพักเหมือนกันนะครับก็ผมเลยลองกดเป็นระดับสูงสุดปรากฏว่าโอเคเขาค่อยปรับกลับเข้าไปที่ระดับมาตรฐานนะครับที่มันจะส่องไปให้เราเห็นทัศนวิสัยได้ไกลเนี่ยตอนเนี้ยระยะที่เขาส่องไปก็คือโอเคเลยนะครับแต่ถ้าปรับเป็นออโต้ไว้บางทีอาจจะมีก้มต่ำลงมาเผื่อใครใช้ก็ลองดูที่การตั้งค่าเรื่องระดับของไฟหน้าด้วยนะครับถ้ารู้สึกว่าไฟมันก้มต่ำตัวรถเขาอาจจะปรับออโต้ให้มันก้มลงมาใกล้รถเราก็ปรับแก้คืนด้วยการเลือกเป็นสูงสุดนะครับขับมาถึงที่ห้างฉัตรแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 30% ใช้ไปแล้ว 20% เราขับมาประมาณ85กิโลเมตรแล้วนะครับคิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยก็อยู่ประมาณ4กิโลเมตรต่อ 1% นะครับช่วงที่ขับจากเถินมาถึงห้างฉัตรเนี่ยใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ถ้าขับแบบเพลินๆเนี่ยไม่มองลงมาที่ความเร็วเนี่ยก็มีขึ้นไป120แล้วก็120กว่าบ้างเหมือนกันนะซึ่งผมก็พยายามให้มันอยู่120เป็นหลักนะครับไม่ให้เกินจากนั้นจะได้ใกล้เคียงกับคันอื่นๆแต่ก็จะเป็นช่วงที่ใช้ความเร็วสูงกว่าช่วงก่อนหน้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงขึ้นเขาขึ้นเนินด้วยมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 12% นี่ผมคำนวณแบบตั้งใจให้มาถึงแล้วแบตเตอรี่เหลือน้อยๆเลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ชาร์จแบบเหมาจ่ายกับที่ชาร์จของโรงแรมนะมากับรถที่แบตเตอรี่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ100กิโลวัตต์เอาร์แล้วก็ชาร์จแบบเหมาจ่าย350บาทระยะทางที่ขับมาวันนี้ทั้งหมด678กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับพลังงานที่เราใช้ไปทั้งหมดก็คือ 125.55 กิโลวัตต์เอาร์นะครับหรือ 125.55 หน่วยผมจะคำนวณเทียบกับค่าชาร์จของ Elex by eGet นะครับไม่ได้คำนวณแบบชาร์จจากบ้านมาก่อนด้วยเลยนะเอา 7.5 เนี่ยคูณกับ 125.55 ก็จะได้ 941.62 บาทหารกับระยะทางที่เราขับมานะครับ678กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ 1.38 บาทนะครับสำหรับขับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้บรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนะครับก็เหมือนนั่งมาเกือบเต็มคันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยผู้โดยสารขึ้นได้เยอะกว่ารถคันอื่นๆที่เราทดสอบแต่น้ำหนักที่เราใส่มาวันนี้ก็เท่าๆกันนะครับถ้าเป็นการเดินทางจริงก็อาจจะเพิ่มผู้โดยสารขึ้นมาอีกสัก 2-3 คนก็จะหนักกว่านี้นะครับแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางอันนี้เป็นกราฟการใช้พลังงานตั้งแต่เริ่มต้นนะขับจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่นะครับดูที่กราฟ100กิโลเมตรที่ผ่านมาอันนี้จะมีช่วงที่ขึ้นลงดอยขุนตาลมาด้วยนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็จะสูงอยู่ที่ 20.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรช่วงขึ้นเขาแล้วก็ใช้ความเร็วสูงตัวเลขการใช้พลังงานก็จะสูงกว่าช่วงขับทางราบนะครับเสียบชาร์จกับ AC ชาร์จของทางโรงแรมนะครับตอนนี้กำลังไฟเข้าสูงสุดอยู่ที่ 10.2 กิโลวัตต์แล้วก็สเปคของคันนี้อยู่ที่11กิโลวัตต์นะครับจาก 12% เนี่ยจะชาร์จขึ้นไปเต็ม 100% ใช้เวลา9ชั่วโมง49นาทีแล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับตั้งใจขับมาให้แบตเตอรี่เหลือน้อยๆนะแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดเนี้ยชาร์จแบบเหมาจ่าย350บาทคุ้มมากเลยนะครับถ้าผมชาร์จเต็ม 100% แล้วผมสามารถขับได้500กิโลเมตรแปลว่าตกกิโลเมตรละแค่70สตางค์เองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของโรงแรมที่เขาชาร์จแบบเหมาจ่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่แบตเตอรี่ไซส์เล็กค่าชาร์จก็อาจจะใกล้เคียงกันกับไปชาร์จ DC ข้างนอกนะครับแต่ที่ดีกว่าก็คือเราไม่ต้องไปนั่งรอระหว่างชาร์จอันนี้เราเสียบชาร์จไว้ตื่นเช้ามาแบตเตอรี่เต็ม 100% ก็ออกไปขับเที่ยวได้เลยนะเปิดดูจากในแอปตอนนี้ก็จะมีบอกเราด้วยนะครับว่าใช้เวลาชาร์จอีก8ชั่วโมง52นาทีแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วก็บอกกำลังไฟที่ชาร์จอยู่ตอนนี้ 10.2 กิโลวัตต์มุมขวาบนเนี่ยก็มีเตือนเราด้วยนะครับว่า sunshade not close ก็คือด้านหลังเนี่ยผมไม่ได้ปิดม่านกันแดดไว้ลองกดตรงนี้บอกว่า charging port open นะครับ
ตรงนี้ก็ต้องโอเพนเพราะว่าเราชาร์จอยู่และล่างสุดก็คือบอกว่าเราล็อกประตูไว้แล้วนะครับวันนี้พาออกเดินทางไปดอยอ่างขางนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราอยู่ 100% แล้วก็ผมตั้งรีเจนไว้ที่ X Pedal ให้ดูแถบการรีเจนนะครับที่แบตเตอรี่ 100% แล้วเราลองยกเท้าออกจากคันเร่งแถบการรีเจนขึ้นปกติเลยนะครับแล้วก็เกิน 50% ด้วยนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกเพิ่มเลยนะครับแค่เป็นการยกเท้าออกจากคันเร่งอย่างเดียวการรีเจนก็ถือว่ารีเจนได้สูงเลยนะครับขนาดว่าแบตเตอรี่ 100% แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบดูการรีเจนที่ดอยอ่างขางกันอีกทีนะครับทดสอบดู Stop and Go อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานที่ขับมาจากกรุงเทพเราลองในไฟแดงได้นานสุดประมาณ1นาที20กว่าวินาทีเดี๋ยวลองแบบในเมืองดูบ้างน่าจะติดไฟแดงนานหน่อยเดี๋ยวรอโอ้โหเมื่อกี้มีรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเขาเบรกชะลอก็แรงในระดับหนึ่งเลยนะครับขนาดว่าความเร็วต่ำความเร็วเป็น0เริ่มจับเวลาข้างหน้าตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับผ่านมาแล้ว1นาที20วินาทีนานกว่าเมื่อวานนิดนึงนะเนี่ยมันแทบจะเท่ากันเป๊ะเลยนึกว่าจะได้ลองแบบนานขึ้นนะครับถ้า1นาทียังไม่เกิน30วิเนี่ยเขายัง stop and go ให้เองอยู่แล้วก็เมื่อกี้มีการหักเลี้ยวเพื่อกลับเข้ามาให้อยู่กลางเลนนะครับก่อนไปดอยอ่างขางเที่ยงนี้แวะมากินข้าวอยู่ที่รวมโชคมอนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วเราจะพาผู้บริหารช่อง CG Go ขึ้นไปเยี่ยมชมดอยอ่างขางนะครับโอ้โหพร้อมเลยทีเดียวแล้วก็เพื่อที่จะได้มองทัศนวิสัยได้ดีขึ้นนะครับผมถอดที่รองศีรษะของผู้โดยสารด้านหน้าซ้ายออกไปแล้วนะดูมุมมองครับเดี๋ยววันนี้ผู้บริหารจะได้ขึ้นไปเยี่ยมชมดอยอ่างขางด้วยทิวทัศน์อันสวยงามเลยนะขอบคุณพี่ก๊อฟนะคะที่ใส่ใจถอดเฮดเรสออกให้ด้วยคราวนี้รถติดในเมืองนะครับเดี๋ยวจะลองจับเวลาดู Stop and Go ว่าทำนานกว่า1นาทีครึ่งเนี่ยยังทำงานให้เองหรือเปล่านะครับระบบ Stop and Go ยังทำงานได้นะครับทั้งที่ผ่านมาแล้ว2นาทีผมยังไม่ได้จับพวงมาลัยแล้วก็ยังไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะครับตอนนี้เซตความเร็วไว้ที่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยังไม่เตือนให้ผมจับพวงมาลัยด้วยนะตอนนี้ไม่มีเส้นนะครับมีเส้นลางๆเนี่ยเขายังไปได้นะระบบ Stop and Go เขาทำงานได้นานดีนะครับติดไฟแดงมาตั้ง2นาทีกว่ายังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งเพิ่มนะครับภาพที่โชว์เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวตัวนี้เราสามารถเซตติ้งให้ขึ้นไปโชว์หน้าจอคนขับได้นะครับกดเข้ามาเซตในกล้อง360แล้วก็เลือกเป็นแผงหน้าปัดคราวนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวขึ้นมาโชว์อยู่บนหน้าจอคนขับแล้วนะครับลองเร่งแซงจากความเร็วประมาณ90นะครับแล้วก็เร่งขึ้นไป120กว่านี่ขนาดว่าบรรทุกมา200กิโลกรัมนะครับแล้วก็ใช้งานในโหมดปกติผมยังไม่ได้กดเป็นโหมดสปอร์ตนะอัตราเร่งก็เรียกว่าตอบสนองทันอยู่นะครับช่วงที่เร่งแซงเมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้ขับอยู่เส้นทางระหว่างเชียงดาวไปฝางนะครับเซตติ้งของช่วงล่างที่ผมเลือกไว้ตอนนี้ก็เป็นแบบสปอร์ตแล้วก็เลือกให้รถเนี่ยต่ำลงไปอีก15มิลลิเมตรเพื่อที่ช่วงเข้าโค้งเนี่ยจะได้เข้าโค้งได้ดีขึ้นนะครับแต่เนื่องจากเป็นรถตู้นะครับไซส์ใหญ่แล้วก็เวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกถึงอาการโครงอยู่บ้างนะครับเขาเซตมาออกแนวนุ่มนวลแล้วก็นั่งสบายนะถ้าเราขับเที่ยวกันแบบครอบครัวเนี่ยใช้ความเร็ว80-90เวลาเข้าโค้งนะครับแต่ถ้าเป็นโค้งมาก60-80ก็เข้าโค้งได้โอเคอยู่นะครับคือถ้าจะให้ไปเทียบแบบเหมือนรถพวก SUV ที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้มันก็จะเทียบกันไม่ได้นะผมลองเซตช่วงล่างเป็นแบบ Comfort Plus นะครับก็คือสบายบวกตัวเนี้ยช่วงที่ขับทางตรงจะเห็นนะครับว่ารถเนี่ยจะมีอาการนุ่มๆนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเวลาเข้าโค้งถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโหมด Comfort Plus นี้นะครับเขาจะปรับให้ช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้โครงเคลงนะผมลองสังเกตดูแล้วนะครับตอนแรกก็นึกว่าเราใช้โหมด Comfort Plus เข้าโค้งมันจะแบบ
โครงเคลงเหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะแต่พอลองเข้าโค้งดูแล้วเนี่ยลองดูตรงนี้นะครับผมหักรถเข้าโค้งมันก็เข้าโค้งแบบรู้สึกนิ่งดีนะครับโอเคอาจจะไม่รู้สึกมั่นใจเท่าในโหมดสปอร์ตแต่เวลาที่เราเข้าโค้งไปเนี่ยตัวรถจะไม่มีอาการนุ่มนิ่มเหมือนช่วงที่ขับทางตรงแบบนี้นะครับทางตรงเราจะเห็นว่ารถเนี่ยมันนุ่มขึ้นพอสมควรเลยแหละเนี่ยถ้าเป็นขับผ่านคลื่นก็จะด้านหน้าด้านหลังยุบแบบนี้นะครับเป็นคลื่นไปแต่เวลาเข้าโค้งเห็นไหมครับเข้าโค้งเนี่ยตัวรถเข้าโค้งแบบนิ่งๆไปเลยนะครับถ้าเราเทียบกับรถที่ไม่ได้เป็นช่วงล่างถุงลมถ้าเขาเซ็ตมันนิ่มๆแบบเนี้ยเวลาเข้าโค้งอาการโครงมันก็จะชัดเจนแต่เนี้ยพอเป็นช่วงล่างถุงลมแล้วเขาใช้เซ็นเซอร์ช่วยพอเราเข้าโค้งแล้วตัวรถเขารู้ว่ากำลังเข้าโค้งเขาก็มีการปรับให้ช่วงล่างมันเหมาะกับการเข้าโค้งนะครับตรงจุดนี้ลองเร่งแซงดูนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นโหมด Comfort Plus เวลาที่เราเปลี่ยนเลนเร่งแซงมันอาจจะรู้สึกว่าโครงมากกว่านะเมื่อกี้ผมยังแซงอยู่ในโหมดปกติเองนะครับโหมดมาตรฐานไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตเลยนะครับอัตราเร่งแซงก็ทำได้หายห่วงเลยแล้วก็ผมเซ็ตช่วงล่างไว้เป็นแบบสปอร์ตดีกว่านะครับเวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ยมันก็จะมั่นใจขึ้นอีกแต่เมื่อกี้ลองทดสอบดูนะครับว่าถ้าเป็นโหมดแบบนุ่มสุดๆเลยนะ Comfort Plus หรือสบายบวกเนี่ยมันก็เข้าโค้งได้โอเคนะครับถ้าเราขับชิลๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าขับเข้าโค้งที่ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบโหมดสปอร์ตนะครับนั่งเบาะแถว2มา2วันแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงนะคะเริ่มจากบรรยากาศก่อนเลยเนี่ยจะเห็นว่าห้องโดยสารแถว2เนี่ยเขาดีไซน์มาให้เรานั่งแล้วเนี่ยได้ความสุนทรีย์แล้วก็ความสะดวกสบายมากที่สุดนะคะบรรยากาศเนี่ยโปร่งโล่งเลยนะทั้งตัว Panoramic Glass Roof ที่สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้มีตัวจอทีวีนะคะจอใหญ่มากเลยทุกอย่างเนี่ยมันจะให้บรรยากาศที่รู้สึกว่าโปร่งโล่งดีการใช้ดีไซน์สีที่เป็นสีอ่อนแล้วก็สลับกับการใช้สีเข้มเป็นแอคเซนต์เนี่ยอันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าการตกแต่งข้างในเนี่ยมีความหรูหรานะแล้วก็มีความโปร่งโล่งสำหรับด้านบนก่อนนะคะเรื่องของการปรับ Panoramic Glass Roof แล้วก็เปิดตัวทีวีลงมาเนี่ยก็จะทำได้ที่ปุ่มตรงประตูทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะก็จะเริ่มจากทีวีก่อนเลยนะคะตรงนี้พอกดปุ๊บตัวจอของทีวีเนี่ยก็จะสไลด์ลงมานะคะแล้วก็ตั้งอยู่ในองศาที่มองเห็นได้พอดีเลยนะคะกับผู้โดยสารแถว2ตรงนี้เนี่ยหน้าจอเป็นทัชสกรีนด้วยนะคะอย่างถ้าเรากดดู YouTube เนี่ยก็กดจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็สามารถที่จะพิมพ์คำค้นหาต่างๆนะคะแนะนำเราด้วยนะครับให้แวะชาร์จช่องซีจิโก้ดิ แวะชาร์จที่ไหนอันนี้กดดูช่อง CGO นะคะจะอยู่ 11.2 แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะให้รีโมทมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานั่งอยู่แล้วไม่สะดวกเนี่ยโน้มตัวมากดบนจอเนี่ยก็สามารถกดผ่านรีโมทได้เลยและสิ่งที่ล้อมรอบตัว Panoramic Glass Roof กับทีวีอยู่นะคะก็คือตัวไฟ Ambient Light กับช่องของแอร์นะคะคือรถตู้ส่วนใหญ่เนี่ยดีไซน์ของช่องแอร์เนี่ยมันจะแยกกระจัดกระจายใช่ไหมคะแล้วก็จะต้องปรับทิศทางของลมว่าต้องการให้โดนตัวเยอะหรือว่าปัดไปทางอื่นคันนี้ดีไซน์ใหม่เลยนะคะก็เห็นว่าช่องแอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ดีไซน์มาให้โอบล้อมรอบตัวเรานะคะแล้วก็ไม่ได้เน้นมาที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายโดยเฉพาะซึ่งอันนี้ชอบเลยนะคะและอีกข้อดีหนึ่งก็คือพอดีไซน์เป็นแบบนี้เนี่ยเสียงลมของแอร์เนี่ยเบามากเลยนะคะก็ทำให้ห้องโดยสารภายในเนี่ยเงียบมากขึ้นด้วยการปรับแอร์เนี่ยจะปรับที่คอนโซลกลางด้านหน้าตรงนี้นะคะซึ่งก็สามารถปรับระดับแอร์ได้ถึง5ระดับแล้วก็สำหรับที่นั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยปรับอุณหภูมิแยกกันด้วยหรือจะปรับเป็นโหมดออโต้ก็ได้เช่นกันนะคะแถมสามารถปรับแอร์ให้แอร์เนี่ยออกมาโดนตัวและออกมาโดนบริเวณเท้าหรือจะต้องการไม่ต้องให้มีแอร์ลงบนเท้าเนี่ยก็เลือกเป็นโหมดนั้นได้เหมือนกัน Panoramic Glass Roof นะคะก็คือปุ่มที่2ถัดจากทางซ้ายนะคะเมื่อกี้เรากดทีวีแล้วเดี๋ยวเชงลองปิดม่านไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาครึ่งหนึ่งนะคะถ้าต้องการปิดตามระยะที่เราต้องการเนี่ยก็คือให้กดปุ่มค้างนะคะแล้วพอ
เราบอกว่าโอเคพอดีแล้วเนี่ยเราก็แค่เอามือออกจากปุ่มนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราเปิดออกไปก่อนแล้วก็ปุ่มสุดท้ายตรงนี้ก็คือเป็นการเปิดปิดกระจกค่ะถัดมาเนี่ยอันนี้เป็นแฮนเดิลที่เราไว้ใช้จับเวลาขึ้นลงรถเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดประตูนะคะแล้วก็มีช่องแอร์ตรงนี้ให้อีก1ช่องตอนนี้แดดอยู่บนหัวเลยนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย2:40ความร้อนที่ลงมาเนี่ยมีกลางๆนะคะคือต้องบอกว่าตอนนี้ที่เปิดแอร์อยู่ในห้องโดยสารแล้วจะไม่ได้รู้สึกว่าความร้อนคงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะสักเท่าไหร่เพราะคันนี้เนี่ยแอร์เย็นมากนะจริงๆแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเชงเปิดแอร์แค่เบอร์ 1ก็ยังรู้สึกว่าเย็นสบายเลยอะแล้วเขาเปิดได้ถึง5เบอร์อันนี้พี่ก๊อฟเห็นว่าแดดส่องเชงค่อนข้างเยอะนะคะก็กดปิดม่านไฟฟ้าให้เชงจากที่หน้าจอด้านหน้าเพราะฉะนั้นใครที่ชอบแอร์ฉ่ำๆเนี่ยคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์แน่นอนนะเพราะว่าห้องโดยสารด้านหลังนี่ปรับได้5เบอร์เชงปรับแค่เบอร์ 1เชงยังรู้สึกว่าเย็นสบายแล้วมาพูดถึงเรื่องของเบาะกันบ้างนะคะทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาให้ช่องชาร์จไวเลสชาร์จมา50 วัตต์เลยนะคะอันนี้การเสียบใส่เข้าไปก็ทำได้ง่ายนะแล้วก็จะเห็นว่าบริเวณขอบเนี่ยเขาทำสโลปขึ้นมาเพื่อกันโทรศัพท์กระเด็นด้วยซึ่งอันนี้ก็คือสามารถล็อกได้ดีเลยนะคะเพราะว่า2วันนี้เนี่ยก็จะมีจังหวะที่ก๊อฟเขาทดสอบการเบรกหรือว่าเบรกกระทันหันอันเนี้ยโทรศัพท์ก็ไม่มีการกระเด็นออกมาเลยนะคะแต่จากการที่ลองใช้งานเนี่ยพบว่าจะต้องวางให้ตรงตำแหน่งนิดนึงนะคะเพื่อให้มันเกิดการชาร์จต่อเนื่องเพราะว่าพอเป็นไวเลสชาร์จเนี่ยบางทีพอตำแหน่งมันไม่ตรงตัวชาร์จกับตัวโทรศัพท์ไม่ตรงเนี่ยก็อาจจะทำให้เดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวหยุดชาร์จซึ่งถ้าไม่ได้ใช้ตัวไวเลสชาร์จเนี่ยคุณก็ยังสามารถเลือกที่จะเสียบสายชาร์จได้นะคะเพราะว่าทางฝั่งขวาเนี่ยเขาก็มีช่อง USB-C มาให้ด้วยนะคะเป็น Max ที่60 วัตต์นะคะตอนนี้เราก็เสียบสายชาร์จเผื่อไว้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องข้างล่างตรงนี้ก็สามารถที่จะเสียบโทรศัพท์หรือเสียบของได้นิดหน่อยถัดขึ้นมาตรงนี้นะคะก็คือช่องวางแก้วน้ำนั่นเองนะคะซึ่งเป็นลักษณะของปุ่มกดแล้วเขาก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้สามารถใส่ขวดน้ำไซส์500-600 ml ได้สบายๆนะคะแต่ถ้าแก้วน้ำขนาดใหญ่เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่าจะต้องมาลองนิดนึงคันนี้นะคะเขาให้ลำโพง X Opera มาถึง23 จุดแล้วก็อีก1จุดที่เชงอยากจะพาดูนะคะในห้องโดยสารแถว2เนี่ยก็คือการใช้ห้องโดยสารตรงนี้เนี่ยเป็นห้องทำงานหรือว่านั่งกินข้าวนะคะเดี๋ยวเชงกำลังปรับเบาะเลื่อนมาข้างหน้านะเพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยมาใกล้กับเจ้าโต๊ะพับได้นะคะซึ่งติดตั้งอยู่ที่ตัวเบาะด้านหน้าของเรานะคะกดปุ๊บนะคะก็สามารถที่จะกางออกมาเป็นโต๊ะได้เลยนะคะเมื่อวานก็ลองทดสอบระบบแล้วนะคะสามารถที่จะเลื่อนเบาะเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้อีกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเลื่อนเข้าไปตนชิดได้เลยนะคะอันนี้เขาก็ออกแบบมาเพื่อให้การทำงานมันใช้ด้วยกันได้พอเหมาะพอดีเมื่อวานนี้ลองกินข้าวแล้วก็ลองเอาคอมมาวางแล้วนะคะวัสดุตรงนี้เนี่ยพื้นผิวเขาออกแบบมาให้มีความเวลาเอาของวางอะไรมันจะค่อนข้างยึดเกาะได้ดีนะคะจะไม่กลิ้งไปกลิ้งมาได้ง่ายอันนี้ก็ดีไซน์มาได้ดีเลยนะคะและข้างใต้ตรงนี้นะคะก็มีช่องเก็บของจัดระเบียบนะคะซึ่งทำมาเป็นแบบ2ชั้นนะคะ2เลเยอร์เพื่อให้เก็บของได้มากขึ้นอันนี้ก็ค่อนข้างชอบเลยค่ะและช่วงที่อากาศร้อนนะคะแดดแรงเนี่ยนอกเหนือจากจะปิดตัวม่านไฟฟ้าแล้วเนี่ยเขาให้ตัวม่านด้านข้างมาด้วยนะคะที่กระจกทางฝั่งนี้ก็สามารถที่จะปิดเข้าไปอย่างนี้ได้เลยอันนี้ก็ทำให้เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ลดแสงที่เข้ามาในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์1นะครับเดี๋ยวจะเริ่มขับขึ้นดอยอ่างขางจากจุดนี้แทนตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 74% นะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% มาจากเชียงใหม่ขับมาระยะทาง140กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.6 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่ขับมาจากเชียงใหม่นี่นะครับช่วงขาขับมาเนี่ยมันจะกินไฟมากกว่าช่วงขับกลับนะครับเป็นการขับขึ้นทางชันขึ้นเขามาเรื่อยๆดูช่วง100กิโลเมตรสุดท้ายนี่อยู่ที่ประมาณ 19.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็น20กิโลเมตรสุดท้ายอันนี้ก็ยังอยู่ที่19นะช่วงที่เราขับเข้ามาตรงจุดนี้นะครับน่าจะเริ่มขึ้นเนินขึ้นมาแล้วสำหรับช่วงขับขึ้นนะครับช่วงแรกเดี๋ยวผมอาจจะลองโหมดมาตรฐานให้ดูก่อนนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับวันนี้ผมต่อ Car Scanner ไว้ด้วยจะมีข้อมูลให้ดูคร่าวๆก็คือพ
พวกแบตเตอรี่พาวเวอร์นะครับช่วงว่าใช้กำลังไฟกี่กิโลวัตต์แล้วก็มีอุณหภูมิเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิของคูลแลนต์นะครับไม่ได้เป็นอุณหภูมิของมอเตอร์ตรงๆเลยนะเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีตัวข้อมูลตัวนั้นที่ส่งมานะครับก็มีบอกโวลต์ของแบตเตอรี่แล้วก็บอกกระแสไฟที่ใช้นะครับมันก็จะรวมกันมาเป็นกิโลวัตต์อยู่ตรงนั้นที่ power นะครับตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่คูลแลนต์ temperature นะครับแล้วก็จะมีอุณหภูมิแบตเตอรี่ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดนะครับเสียดายว่าไม่มีอุณหภูมิมอเตอร์ให้ดูเดี๋ยวดูจากอุณหภูมิคูลแลนต์ของมอเตอร์แทนนะครับช่วงที่เราขับขึ้นเนินขึ้นไปเรื่อยๆว่าตัวอุณหภูมิคูลแลนต์เนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ด้านหน้านี้พอผ่านห้วยแม่งอนไปแล้วก็จะเริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับใครที่มาขึ้นอ่างขางทางฝางเตรียมพร้อมกันได้เลยนี่เจอป้ายบอกแล้วนะครับทางชันแล้วก็คดเคี้ยว11กิโลเมตรตอนนี้เราใช้โหมดปกตินะครับอุณหภูมิของมอเตอร์คูลแลนต์เนี่ยอยู่ที่36องศาเดี๋ยวจะลองหยุดตรงเนินชันตรงนี้ดูนะครับไม่มีรถตามมาด้านหลังความเร็วลดเหลือ98654321โอ้ถอยลงเร็วเลยถอยลงเลยนะครับแต่ถ้าเราเหยียบให้เป็นความเร็วศูนย์แล้วก็อันนี้ออโต้โฮทำงานแล้วถ้าผมปลดออโต้โฮออกก่อนลองเร่งขึ้นนะครับรถจะไหลลงนะครับถ้าเป็นเนินแบบนี้โอ้โหคือล้อหน้าเนี่ยมันจะมีอาการฟรีนิดหน่อยนะครับมีเสียงจากยางมาทีนี้ลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเลยนะครับเมื่อกี้ผมใช้แค่โหมดปกติแล้วก็ยกรถขึ้นสูงอีก20มิลแล้วก็เราบรรทุกน้ำหนักปูนเนี่ย200กิโลกรัมไว้ที่ท้ายรถนะคะคือทั้ง10ถุงอยู่ท้ายรถหมดเลยด้วยแล้วหน้ารถมันก็เลยเบานะครับทีนี้ตอนที่ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยเราต้องเหยียบเบรกนะครับหรือว่าเหยียบลงไปจมให้เป็นออโต้โฮเลยรถก็จะหยุดอยู่บริเวณเนินลองเหยียบคันโอ้โหต้องค่อยๆเหยียบออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเหยียบแรงล้อจะปั่นฟรีเนี่ยเราต้องค่อยๆแตะคันเร่งออกไปแต่กำลังเนี่ยเหลืออยู่ถ้าเหยียบแรงๆล้อมันจะปั่นฟรีนะครับส่วนหนึ่งน่าจะเพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่กดอยู่ที่ด้านหลังด้วยแล้วก็ตอนนี้ลมยางน่าจะอยู่ประมาณ42นะครับผมเปิดไปดูลมยางก่อนลมยางล้อคู่หน้าอยู่ที่42นะครับแล้วก็ล้อคู่หลังอยู่ประมาณ43เรื่องกำลังเนี่ยโอเคอยู่นะครับผมแค่แตะคันเร่งลงไปเบาๆดูแถบการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ประมาณ 40-50% แต่ว่าถ้าเราหยุดออกตัวเนี่ยต้องค่อยๆกดคันเร่งเบาๆเพราะว่าล้อหน้ามันจะมีอาการฟรีนะครับตอนที่กอล์ฟเหยียบเบรกความเร็วเหลือ0แล้วออโต้โฮทำงานอันนั้นคือพอถอยเท้าออกจากเบรกรถจะหยุดนิ่งไหมถ้าออโต้โฮทำงานยังไงรถก็จะหยุดนิ่งโอเคแต่ถ้าเราปิดออโต้โฮไว้รถจะถอยหลังลงนะครับคือเขาจะมีระบบ Hill Start Assist ตัวรถอาจจะหยุดไว้ให้เราได้สัก2วินาทีถ้าเราไม่เหยียบเบรกรถมันก็จะถอยลงนะครับอันนี้ก็ทดสอบให้ดูว่าเวลาที่ขึ้นเนินชันแล้วเราต้องหยุดอาการของรถจะเป็นยังไงนะครับก็เราก็เหยียบเบรกลงไปให้ออโต้โฮทำงานมีรถปูนลงมาเรื่อยๆแล้วก็ตรงจุดนี้แต่คันเร่งไปเบาๆนะครับถึงแม้น้ำหนักจะเกือบ3ตันเนี่ยก็ขึ้นได้สบายๆเลยนะครับซึ่งเวลาที่เราเดินทางมาเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยกำลังก็เหลือๆไม่ได้มีการทดสอบหยุดแบบที่ผมทำให้ดูอันนี้จะเป็นการทดลองดูการหยุดออกตัวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อไว้ว่าเวลาเดินทางช่วงเทศกาลเราต้องหยุดแล้วก็ออกตัวแต่ปกติแล้วเวลาเราออกตัวก็ค่อยๆแตะคันเร่งลงไปอยู่แล้วนะครับไม่ได้ต้องกดคันเร่งจมสุดเพื่อทดสอบแบบนี้แล้วก็เนื่องจากรถคันใหญ่นะครับอาจจะเห็นว่าผมขับเหยียบเส้นกลางไปบ้างเพราะกลัวล้อฝั่งทางซ้ายจะตกขอบนะครับจริงๆเราก็กดเปิดกล้องดูได้ด้วยนะแบบนี้จะเห็นผมดูแค่ล้อคู่หน้าแล้วกันอันนี้อย่างนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะรถมันใหญ่เนี่ยเรามองไปคือมันกะระยะไม่ค่อยถูกนะใช่บางทีมีหินก้อนใหญ่อยู่ที่ขอบทางอย่างเงี้ยถ้าเราเปิดกล้องด้วยแล้วก็มองเห็นก่อนก็เลี่ยงได้กำลังคิดว่าฟีลลิ่งการขับ
เนี่ยถ้าบรรทุกมาเต็มคันก็อาจจะไม่เหมือนกับแบบนี้ซะทีเดียวนะเพราะว่าถ้าคนนั่งเนี่ยน้ำหนักมันน่าจะกระจายมาที่ด้านหน้ากับช่วงกลางของตัวรถใช่มีที่ช่วงกลางเพราะอันนี้เราน้ำหนัก200กิโลมันไปอยู่ท้ายรถเลยใช่ครับฟีลลิ่งอาจจะต่างกันไปอีกหน่อยแต่ที่ขับมาวันนี้นะครับช่วงจากเชียงดาวมาถึงฝางเนี่ยการเข้าโค้งทำได้โอเคในรูปแบบของรถสไตล์แบบนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ถ้าเราจะเอาไปเทียบกับ SUV เนี่ยมันก็คงจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่ารถเป็นทรงขนาดใหญ่แบบนี้เวลาที่เข้าโค้งก็อาจจะมีอาการโครงอยู่บ้างแต่โดยรวมนะครับถึงแม้เราจะใช้เป็นโหมด Comfort Plus แบบสบายสุดเนี่ยเวลาที่เข้าโค้งอาการที่ว่านุ่มๆเขาก็จะไม่มีในเวลาที่เรากำลังหักโค้งนะครับตัวรถเนี่ยใช้เซ็นเซอร์เพื่อคอยดูว่าช่วงเข้าโค้งเขาก็ทำให้การเข้าโค้งเนี่ยอาการโครงลดน้อยลงนะครับถึงแม้จะเปิดเป็นแบบนุ่มสุดก็ตามเดี๋ยวผมปิดกล้องลงไปก่อนนะครับตอนนี้เราตั้งที่โหมดรูปดาวตรงนี้ไว้ให้เป็นปุ่มลัดเพื่อเปิดดูกล้อง360องศาอุณหภูมิคูลแลนต์ก็อยู่ในระดับปกตินะครับตัว traction motor 36.5 ส่วนแบตเตอรี่ถ้าเป็นช่วงขับขึ้นเขาอย่างนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่มันจะไม่ค่อยพุ่งขึ้นเท่าไหร่ไม่เหมือนเวลาที่เราไปชาร์จแบบว่าแรงๆนะครับอันนี้ก็ดูข้อมูลเท่าที่เขาให้ดูนะมีข้อมูลของแรงบิดนะครับที่เป็น Front Motor Torque Request ก็อยู่ประมาณ 50-70 นิวตันเมตรถ้าขับเบาๆแบบนี้นะครับเนี่ยช่วงทางเรียบๆเนี่ยกดคันเร่งลงไปเรียกว่า 20-25% น่ะรถพุ่งออกไปเลยนะครับก็คือมีแค่เรื่องอาการที่ยางหน้ามันจะหมุนฟรีนิดนึงถ้าเราไปกดแรงๆช่วงออกตัวเนินชันนะครับน้ำหนักมันทิ้งไปอยู่ที่ด้านหลังเป็นส่วนใหญ่เลยใช่ดูจากพละกำลังตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะสบายๆนะเรากำลังจะเริ่มขึ้นของจริงนะครับหลังจากนี้อากาศวันนี้ก็กำลังดีครับขับมานี่เจอฝนปล่อยๆแค่เล็กน้อยตอนแรกกลัวว่าจะเจอฝนตกหนักแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะยิ่งอาการล้อหน้าที่มันมีอาการฟรีเล็กน้อยอย่างเงี้ยถ้าเป็นฝนตกแล้วถนนลื่นมันจะอันตรายกว่านี้นะครับอันนี้ก็โชคดีว่าฝนไม่ตกหรือว่าอาจจะตกหยุดไปแล้วนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าถนนชื้นอยู่เล็กน้อยอาจจะตกไปช่วงเช้าแล้วก็หยุดไปแล้วเดี๋ยวผมกดอันนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับจะได้มองเห็นแถบการใช้พลังงานตรงนี้คือมันจะมีอยู่หน้าจอด้านหน้าคนขับแล้วก็จอตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเวลาที่เรากดคันเร่งก็จะเป็นสีส้มช่วงที่เราเร่งแรกๆเนี่ยมันขึ้นไป 50-60 เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราขับบริเวณทางชันแล้วเอาละครับตรงนี้ก็จะเริ่มขึ้นโค้งทางชันหักศอกแล้วลองแตรคันนี้ดังดีมากเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ที่อาการของล้อหน้ามีแบบว่าล้อฟรีนะครับผมอาจจะต้องตีวงกว้างนิดหน่อยช่วงเข้าบางโค้งตรงนี้เราหยุดแบบเบาๆดูแล้วกันหยุดอยู่กับที่นะครับแล้วก็เร่งออกแบบเบาๆนะครับถ้าผมกดหนักอันนี้กดหนักได้แล้วพอรถเคลื่อนตัวออกไปเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็กดหนักลงไปเนี่ยคือรถที่เป็นมีอาการล้อฟรีใช่ไม่มีอาการล้อฟรีถ้ากดกระแทกลงไปทันทีมันจะมีอาการเสียงดังของยางมาให้ได้ยินนะครับรถที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับถ้าเอามาขึ้นทางชันแบบนี้พอความเร็วขึ้นไปสัก 40-50 เนี่ยจะไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่คันเร่งเบาๆก็มีอัตราเร่งส่งมาเรื่อยๆนั่นน่ะด้านซ้ายเมื่อกี้ก้อนหินวางอยู่ก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับผมต้องคอยขับให้ห่างขอบทางไว้
อุณหภูมิคูลแลนต์ของมอเตอร์ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น37แล้วเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะแต่มันคืออุณหภูมิคูลแลนต์เฉยๆนะครับไม่ใช่อุณหภูมิตัวมอเตอร์พอรถคันใหญ่ขนาดนี้นะขับต้องคอยระวังนะครับยังโชคดีว่าไม่มีรถสวนลงมาสังเกตว่าทางมันแคบแล้วรถเราคันใหญ่ โค้งตรงนี้นี่ โค้ง ก็ ตรงนี้ แคบแล้วก็ชัน เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะหยุดออกตัวอีกครั้งหนึ่งโดยปกตินะครับปึ๊บเราต้องเหยียบเบรกนะแล้วก็เนี่ยถ้าผมเหยียบลึก โอ้ย ต้องค่อยๆขึ้นไปเธอ เมื่อกี้ก็ไม่ได้เหยียบแบบสุดค้างไว้นะพอล้อเริ่มปั่นฟรีก็เลยถอนเท้าออกมาหน่อยให้ยางมันเริ่มเกาะถนนได้ก็อาจจะเป็นในเรื่องทั้งเรื่องของยางแล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่มันไปกองอยู่ท้ายรถนะครับ ก็เป็นการทดสอบแบบหนักๆเลยวันนี้ คือในแง่สมรรถนะเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะคะในการขึ้นดอยอ่างขาง เรียกว่าโชคดีนะฝนยังไม่ตกนะครับตอนนี้ คือผมกลัวอาการมันฟรีเนี่ยช่วงขึ้นตามโค้งนะครับเนี่ยต้องคอยเร่งเบาๆเร่งแรงมากมัน แบบนี้แปลว่าควรจะเปลี่ยนยางหรือเปล่า ก็ถ้าไม่ได้ขับทางเขาบ่อยๆนะก็ไม่จำเป็น ใช่เพราะ ใช่ ว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มีอาการแบบนี้เลย ใช่ถ้าขับในทางราบแล้วก็ไม่ได้กดคันเร่งแบบกดจมตั้งแต่ออกตัวอาการนี้ไม่เจอหรอกครับ ใช่เพราะว่าจริงๆเมื่อวานที่จากลำปางมาเชียงใหม่ที่ผ่านทางหลวงดอยขุนตาลก็ขึ้นเขาลงเขา แค่ว่าไม่ได้มีความลาดชันหรือโค้งแคบๆแบบที่อ่างขางก็ไม่มีอาการนี้เลยนะคะ ใช่เนี่ยมีอาการโอ้ล้อฟรีเนี่ยโอ้โหหินก้อนเบิ่มเทิ่มดีว่าไม่ค่อยมีรถใหญ่สวนลงมานะครับผมต้องขับให้มันอยู่ใกล้ทางกลางเลนไว้หน่อยนะได้ยินเสียง นี้น่าจะไม่ต้องลองหยุดออกตัวจากทางชันแล้วล่ะ ใช่ก็ครบแล้วแหละจุดที่เราลองหยุด ฝนเริ่มลงไหม ออกตัว ด้วย ทางชันใช่ตรงนี้ต้องตีวงกว้างแล้วนะครับถ้าล้อมีอาการฟรีขนาดนี้ ใช่ จะไม่เข้าใกล้ หลายๆคันก็จะมาฟรีกันตรงนี้แหละค่ะ ใช่ครับ คือพละกำลังนี้โอเค แต่ว่า ตัวยางรู้สึกว่ายังเกาะถนนได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างที่ผมแจ้งไว้ มันเป็นในส่วนของน้ำหนักที่ไปกดอยู่ด้านท้ายเป็นหลักด้วย ตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียง ใช่เป็นเสียงยางมันฟรีนิดนะครับ อุณหภูมิคูลแลนต์ของมอเตอร์ขึ้นมาที่39นะครับเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองกำลังมอเตอร์ก็เหลือนะครับช่วงทางนี้มันเป็นทางตรง พอขึ้นแบบนี้น้ำหนักเรามันทิ้งไปอยู่ด้านหลังมันก็ยิ่งมีอาการฟรีของล้อหน้าได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยนะมันก็ปั่นอยู่ด้านหน้านะครับยิ่งเรากดคันเร่งลงไปตัวแรงบิดของเขาก็450นิวตันเมตรเนี่ยช่วงที่ผมกดคันเร่งตอนนี้แรงบิดขึ้นไปประมาณ300กว่านะครับไม่ได้กดสุดนะช่วงขึ้นทางชันนี่เขาต้องใช้แรงบิดมาช่วยเยอะเลยนะครับ โค้งนี้ก็ชันนะกดแตรนิดนึง ถ้าขึ้นเบาๆตามปกตินะครับค่อยๆแตะคันเร่งไปก็อาการฟรีก็แทบจะไม่ได้ยินแต่ถ้าเป็นโค้งชันๆแล้วก็ถนนลื่นนะครับนั้นต้องระวังขึ้นมาจะถึงแล้วกำลังมอเตอร์ก็เหลือๆนะครับแต่ผม ไม่ได้เร่งแรงนะล้อปั่นฟรีเนี่ยถ้าเร่งแรงมากแล้วเข้าโค้ง เพราะว่า ความเร็วที่ขึ้นมานี่ก็ถือว่าไม่ช้าแล้ว ใช่สำหรับรถไซส์ขนาดนี้แล้ว ใช่ ขับมาเที่ยวกันนะครับ ขับเร็วกว่ารถตู้คันเมื่อกี้อีกเนี่ย ตรงนี้ดูนะครับเนี่ยถ้าเราเข้าใกล้โค้งแคบๆไม่เป็นไรนะเพราะกดเบาๆนะครับแล้วก็ความเร็วขึ้นมา30 40เนี่ยเราก็เร่งไปมันก็พุ่งไปได้เลยหายห่วงนะครับสำหรับการขับขึ้นดอยอ่างขาง สมรรถนะเหลือ ใช่สมรรถนะเหลือๆแต่คันเร่งลงไปเบาๆนะแ
แถบการใช้พลังงานก็ขึ้นมาสัก30 40 50ขึ้นอยู่กับความชันนะครับมองไปวิวเมื่อกี้นี้เมฆเพียบเลยขอแค่ฝนอย่าเพิ่งตกนะครับเราเพิ่งขับขึ้นมาอุณหภูมิคูลแลนต์ของมอเตอร์ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น40องศานะครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงประมาณ4องศาจากจุดเริ่มต้นนะครับตอนนี้ยังอยู่ในโหมดสปอร์ตพอเป็นช่วงทางที่มันไม่ได้ชันมากกดคันเร่งเบาๆนี่พุ่งอย่างเดียวนะครับขึ้นมาถึงเรียบร้อยนะครับสำหรับ X เผิง X9 คันนี้ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็นี่นะครับคันนี้เป็นเลี้ยว4ล้อวงเลี้ยวเขาก็จะแคบนะครับลองกลับรถตรงนี้ดูทีเดียวพ้นไหมเปิดดูข้างหน้านิดนึงมีหินอยู่นี่นะครับเราก็ดูได้เลยเนี่ยพ้นหินไปแล้วโอเคเลย เท่ากับรถที่อยู่ในระดับไซส์กลางๆเลยนะครับหรือไซส์ซีวิกเลยถือว่าทำวงเลี้ยวมาได้แคบดีใช่แล้วก็เวลากลับรถในเมืองเนี่ยพอกลับเสร็จแล้วเราอยู่เลนกลางเลยนะครับปกติถ้ารถไซส์ใหญ่ขนาดนี้กลับทีนึงนี่แทบจะไปชิดเลนฝั่งใกล้ฟุตบาทนั่นเลยนะครับแบตเตอรี่เหลือ 62%ใช้ไป 12% แล้วก็มาดูที่กราฟการใช้พลังงานอันนี้เป็น20กิโลเมตรสุดท้ายนะครับเราขับขึ้นมาแค่ประมาณ12กิโลเมตรก็จะเป็นช่วงท้ายตรงนี้กราฟเนี่ยขึ้นไปสุดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ60กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรผมคาดว่ามันอาจจะใช้พลังงานมากกว่านี้แต่ว่ากราฟเขาสูงสุดอยู่แค่60นะครับก็เลยชิดสุดตรงนี้ขึ้นมาเป็นหลักเลยนะครับยิ่งพอดู 2.5 กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยครับสุดตลอดเลยนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับอุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ 35-38 องศาสำหรับล้อหน้านะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิจานเบรกที่ล้อหลังก็ 34-39 ก็อยู่ในช่วงไม่เกิน40องศานะครับเดี๋ยวพาขับลงทางชันแล้วก็ลองใช้ระบบ Hill Descent Control ดูนะครับคันนี้เขามีระบบควบคุมความเร็วในการลงทางชันซึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราใช้พวกการรีเจนของมอเตอร์เป็นหลักจะดีกว่านะครับเพราะในโหมด Hill Descent Control หรือที่ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันเนี่ยเขาจะใช้เบรกเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราดูอุณหภูมิพอขับลงไปถึงจุดพักรถว่าอุณหภูมิจานเบรกจะเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมกดเปิดก่อนนะ Hill Descent Control เนี่ยจะทำงานที่ความเร็วประมาณไม่เกินสัก 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็พอเรากดเปิดระบบเนี่ยจะมีรูปรถลงทางชันติดขึ้นมาที่มุมซ้ายของหน้าจอคนขับนะครับถ้าตอนเนี้ยความเร็ว30ถึงจะกลายเป็นสีเขียวนะครับเมื่อกี้ความเร็วเกิน30ขึ้นไปเป็นสีเทาที่ความเร็วต่ำแบบนี้นะครับสัญลักษณ์เขาจะเป็นรูปรถลงทางชันเป็นสีเขียวติดค้างไว้นะครับแต่ถ้าตอนที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเทาผมกดออกไปดูที่หน้าจอนะครับเพื่อให้ดูแถบที่เป็นขีดการรีเจนนะครับลองเหยียบเบรกเพิ่มจะไม่มีการรีเจนนะครับตอนนี้ผมตั้งรีเจนไปต่ำสุดดูจากค่าการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่0กิโลวัตต์คือมันไม่ติดลบแสดงว่าเขาใช้เบรกเป็นหลักเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูที่โหมดการขับขี่คือปกติโหมดการขับขี่ถ้าเราเซตไว้ต่ำเนี่ยเขาก็จะแทบจะไม่ขึ้นแถบการรีเจนอยู่แล้วด้วยนะถ้าลองเลือกเป็นปานกลางขับไปต่ออีกนิดนึงถ้าแบบนี้มีการติดลบที่ค่ารีเจนด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองดูช่วงที่เป็นทางชันๆหน่อยความเร็วต่ำกว่า30ช่วงนี้เป็นโค้งนะครับเดี๋ยวให้รถค่อยๆลงก่อนผมมองไม่เห็นสัญลักษณ์เดี๋ยวค่อยปล่อยเบรกนะครับตอนนี้ผมปล่อยเบรกแล้วเนี่ยตอนนี้พอระบบ Hill Descent Control ทำงานนะครับค่าการใช้พลังงานเนี่ยจะไม่ติดลบถ้าไม่ติดลบเนี่ยแสดงว่าเขาใช้เบรกนะครับถ้ามีการรีเจนเนี่ยค่าการใช้พลังงานมันจะต้องติดลบเป็น
เป็นการปั่นไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่เราด้วยแต่ตอนนี้เขาใช้เบรกเป็นหลักเลยนะครับผมว่าอุณหภูมิจานเบรกน่าจะเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะแล้วก็ตอนนี้ฝนน่าจะเริ่มเคลื่อนมาเดี๋ยวจะลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกได้หรือเปล่าลุ้นกันอีกทีนะครับเนี่ยรถเราหนัก 2.9 ตันนะครับแล้วก็ปล่อยให้ไหลลงทางชันแบบนี้เขารักษาความเร็วให้อยู่ไม่เกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วตอนนี้ผมกดออกไปให้ดูที่หน้าโฮมดีกว่าจะได้เห็นข้อมูลนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงโค้งเนี่ยเราจะต้องเหยียบเบรกเพิ่มตัวระบบ Hill Descent Control เนี่ยจริงๆแล้วจะเหมาะกับเวลาที่ไปลงทางที่เป็นทางลูกรังแล้วมันชันแบบมากๆนะครับเราอาจจะใช้งานเบรกยังไม่ค่อยถนัดในการลงทางชันเกิดเราไปเหยียบเบรกแรงๆเนี่ยรถอาจจะถลายได้ถ้ามันเป็นทางแบบนั้นแล้วก็ระยะทางสั้นๆเนี่ยใช้งานได้นะครับเบรกยังไม่ร้อนเกินไปแต่ถ้าเป็นการขับลงทางชันยาวแบบนี้แล้วเปิดใช้ Hill Descent Control นะครับอุณหภูมิจานเบรกมันจะร้อนมากตอนนี้พอเป็นจุดที่ชันมากๆนะครับสังเกตว่าค่าการรีเจนตอนนี้ลบประมาณ11กิโลวัตต์แล้วก็ขีดการรีเจนขึ้นมาด้วยนะครับนิดนึงอาจจะมีการใช้มอเตอร์รีเจนเข้ามาเสริมนิดนึงเพื่อช่วยหน่วงความเร็วนะครับความเร็วเหลือประมาณ 18-19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าลงแบบนี้ไปยาวๆอุณหภูมิจานเบรกจะร้อนมากแล้วก็อันตรายนะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังขับลงทางชันอยู่ผมกลับมาที่โหมดการขับขี่ผมจะยกรถขึ้นสูงสุดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีช่วงที่เราขับเลี้ยวเข้าไปบริเวณจุดพักรถใต้ท้องรถนี่จะได้ห่างกับพื้นถนนช่วงต่างระดับกันนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของรถที่เป็น Air Suspension สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยฝนเริ่มแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกนิดนึงจะได้เห็นตอนนี้เมื่อกี้ผมเร่งความเร็วขึ้นมาแล้วมันเกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็จะออกจากระบบ Hill Descent Control นะครับจะติดเป็นสีเทาต้องให้ต่ำกว่า40ลงมานะครับระบบจะกลับมาทำงานช่วงนี้เป็นทางราบพอเราเร่งความเร็วขึ้นมาเนี่ยสัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับก็คือออกจากระบบช่วยลงทางลาดชันแล้วก็ถ้าเราให้ความเร็วกลับลงไปแถวๆต่ำกว่า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวระบบก็จะกลับมาทำงานนะครับแต่ถ้าเป็นความเร็วสูงแบบนี้ผมเหยียบเบรกนะครับก็จะเป็นการใช้รีเจนมาช่วยนะครับถึงแม้จะเปิดฟังก์ชัน Hill Descent Control ไว้แต่ว่าเราใช้ความเร็วสูงสังเกตว่าค่าการรีเจนเนี่ยขึ้นไปลบ60กิโลวัตต์เลยนะครับแค่เหยียบเบรกเบาๆอย่างเช่นตรงนี้ทีนี้ถนนเริ่มเปียกแล้วเดี๋ยวตอนที่เราขึ้นเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่าล้อหน้าเราเนี่ยอาการของยางมันจะฟรีนะครับตรงจุดนี้ฝนก็ยังไม่แรงมากนะเดี๋ยวผมลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูนะครับตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักขึ้นนะครับเห็นไหมครับอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไปสูงสุด150องศาจากตอนแรกไม่เกิน40นะครับแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังนะครับ140กว่าเหมือนกันอันนี้ก็ถ่ายให้เห็นนะครับถ้าเราขับลงเขาเนี่ยเดี๋ยวเทียบให้ดูกับตอนที่เราใช้ระบบรีเจนล้วนๆนะครับไม่ใช้ Hill Descent Control มันจะปลอดภัยกว่านะครับไม่ใช้เบรกเยอะ125แล้วก็ตอนนี้ฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับล้อหน้าซ้ายสูงสุดอยู่ประมาณ145องศานี่ขนาดเราใช้ระยะทางสั้นๆที่ขับลงมานะครับถ้าขับยาวๆลงไปเลยเนี่ยมันอาจจะขึ้นไป 200-300 องศาได้เลยนะครับคราวนี้ลองขับขึ้นด้วยโหมดมาตรฐานนะครับลองไม่ใช้โหมดสปอร์ตนะเราค่อยๆเร่งขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันอาการล้อฟรีนะครับก็ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกไปแล้วนะครับขึ้นไป150กว่าองศาเนี่ยถ้าเป็นการขับขึ้นแบบนิ่มนวลนะครับผมค่อยๆแตะคันเร่งบริเวณตรงจุดเมื่อกี้มันชันมากนะครับเนี่ยขึ้นไปได้สบายๆนะครับนี่ใช้โหมด Standard แล้วก็เดี๋ยวผมกดออกไปดูที่หน้าจอนะครับจะเห็นว่าการใช้พลังงานเนี่ยก็อยู่ประมาณ 40-50% นะครับถ้าเราไม่ได้กดจมมิดเนี่ยก็ไปได้สบายๆนะครับจุดนี้นี่
ที่เป็นทางชันต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับกดคันเร่งเบาๆความเร็วก็ขึ้นมา 40-50 ละรอบแรกเราขึ้นในโหมดสปอร์ตนะครับอันนี้ลองเป็นแบบโหมดธรรมดาเลยมาตรฐานอุณหภูมิคูลแลนต์ของมอเตอร์อยู่ที่33องศานะครับถ้าเราใช้งานในโหมดสปอร์ตขึ้นเนี่ยช่วงที่เรากดคันเร่งก็ต้องเลี้ยงคันเร่งแบบเบาๆนะครับไม่ต้องกดลงไปลึกมากไม่งั้นจะเจออาการล้อหน้าฟรีเล็กน้อยตามโค้งแล้วก็ตามเนินชันนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าผมขึ้นแบบปกติดูเลยนะเนี่ยค่อยๆแตะคันเร่งเบาๆขึ้นเนินทั้งที่ตอนนี้ถนนเปียกนะครับลื่นกว่าเดิมตอนที่เราขึ้นช่วงแรกขึ้นแบบนี้นี่สบายนุ่มนวลกว่ารอบแรกที่เราขึ้นด้วยโหมดสปอร์ตแล้วคอยแบบกดคันเร่งลงไปนะครับอย่างเช่นจุดนี้มันชันหนักขึ้นผมค่อยๆกดคันเร่งลงไปเบาๆนะครับเนี่ยก็ขึ้นไปได้แบบนิ่มนวลเลยนะครับแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยยังอยู่ในความรู้สึกแบบปกติเลยนะไม่มีอาการเหมือนว่าแรงจะไม่พออะไรเลยนะครับเวลาที่ฝนตกนะครับพวกที่เป็นภาพจากกล้องเนี่ยจะชัดดีมากเลยนะครับถ้าเรามองผ่านไปที่กระจกด้านหลังซึ่งคันนี้จะไม่มีตัวที่ปัดน้ำฝนให้มานะเขาจะเป็นกล้องมองหลังมาเลยมันมองได้ชัดกว่าเวลาเรามองผ่านกระจกอีกนะครับเพราะว่ามันจะไม่เห็นเป็นเม็ดฝนแบบบังตาเราเยอะขนาดนี้กล้องชัดเจนดีแล้วก็ถ้าเราเปิดกล้องรอบคันขึ้นมาด้วยมองเห็นด้านข้างได้ชัดเจนเลยนะครับเวลาขับบริเวณถนนที่แคบขึ้นมาถึงแล้วนะครับนี่ขึ้นมาในโหมดปกติเลยนะขึ้นได้สบายๆนะครับหายห่วงครับสำหรับ X เผิง X9 รุ่น Luxury บรรทุกน้ำหนักเพิ่มอีก200กิโลกรัมมาขับขึ้นดอยอ่างขางนะครับภารกิจลุล่วงแล้วนะครับพาผู้บริหารของช่อง CG Go ขึ้นมาชมวิวดอยอ่างขางแล้ววันนี้อยู่ในบรรยากาศแบบ Exclusive กับรถที่ Exclusive แบบนี้เลยนะครับนี่บรรยากาศฝนตกนะครับแล้วก็นั่งดูวิวรอบๆไปด้วยนะครับนี่เซตเบาะหน้าไว้แบบนี้เลยนะสมมุติเราไปจอดตรงจุดที่วิวสวยๆนะครับนั่งอยู่บนรถเปิดแอร์เย็นสบายจะเปิดดูทีวีดู YouTube ไปด้วยก็ได้นะครับไหนเราลองเปิดดู YouTube อีกครั้งหนึ่งโอ้กดก็มาที่ช่อง CG Go เลยนะครับแวะชาร์จที่ไหนรีวิว X เผิง G6 นะเผื่อใครกำลังสนใจ G6 ด้วยนะครับต่อ100กิโลเมตรนะครับพอก่อน นี่เขาพาไปขึ้นอ่างขางด้วยนะครับโอ้โห ก็บรรยากาศดีเลยนะคะมีทั้งภาพแล้วก็เสียงด้วยนะคะเสียงสายฝนปรอยๆจริงบรรยากาศแบบนี้ถ้าเปิดเพลงนะแล้วก็นั่งทำงานเนี่ยก็ชิลเลยเหมือนกันนะใช่นี่ก็เป็นข้อดีของรถไฟฟ้านะครับที่เราสามารถไปจอดนั่งทำงานแล้วก็เปิดแอร์ไปด้วยโดยที่ไม่รบกวนคนอื่นๆที่อยู่รอบๆนะไม่ปล่อยไอเสียออกมานะใช่แล้วก็ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะไม่มีทั้งมลพิษทางเสียงแล้วก็มลพิษทางอากาศแล้วก็ช่อง USB-C ที่เขาให้มาเนี่ยเราก็เสียบชาร์จโน้ตบุ๊กเราได้เลยนะครับจ่ายกำลังไฟที่60วัตต์เนี่ยซึ่งเพียงพอกับการชาร์จโน้ตบุ๊กใช่นั่งทำงานสบายๆเลยเปิดเพลงฟังสบายชิลๆไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวดูบนหน้าจอนี้อีกนิดนึงนะครับนอกจากพวก Entertainment พวกนี้ Disney Plus ทีวี Instagram ต่างๆตัวจอเนี่ยสามารถคอนโทรลพวกระดับเสียงความสว่างหน้าจอพวกนี้ปรับได้นะครับเรื่องการปรับเบาะ Zero Gravity นะครับมีพวกเมนูไว้สั่งงานบนนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ฝนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแล้วก็สำหรับการใช้งานพวกตัวรถแล้วเรานั่งทำงานนะครับเปิดแอร์เนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยก็จะหมดแบตเตอรี่ประมาณ 1% นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูที่ตรงนี้นะผมยังเปิด Car Scanner ไว้นะครับสังเกตที่ด้านบนมุมขวาตอนเนี้ย
จะใช้ไฟอยู่ประมาณ 0.6 ถึง 1 กิโลวัตต์นะครับที่เราเปิดทั้งแอร์เปิดจอไว้แบตเตอรี่ของคันนี้มันคือ 101.5 กิโลวัตต์อเวอร์เราคิดแบบง่ายๆเลยนะครับ 100% เนี่ยถ้า 1% แบตก็ประมาณ 1 กิโลวัตต์อเวอร์ถ้าเขาใช้ไฟอยู่ประมาณ 0.66 ถึง 1 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงอย่างนี้นะครับใน1ชั่วโมงมันก็ใช้ไป1หน่วยหรือก็ประมาณ 1% แต่ถ้าอากาศร้อนๆแอร์ทำงานหนักก็อาจจะ 1% กว่าหรือ 2% ก็ได้นะครับคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเราเห็นตัวเลขการใช้พลังงานขณะที่รถจอดเปิดแอร์อยู่ก็พอจะคำนวณคร่าวๆได้นะครับดูในโซนของด้านหน้าจะเห็นว่าด้านหน้าก็จะมีแอมเบียนไลท์ให้มาด้วยนะครับวัสดุด้านหน้าก็ดูดีเลยนะครับกับโทนสีของห้องโดยสารแบบนี้ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่พอสมควรเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเบาะด้านหน้าเนี่ยเขาเลื่อนเบาะอยู่ในตำแหน่งไหนถ้าถอยหลังไปเยอะก็อาจจะเหลือพื้นที่วางขาได้น้อยนะครับแล้วก็ในรุ่น Luxury เนี่ยถ้าเราจะไปด้านหลังนะครับจะต้องกดที่ด้านข้างเบาะให้เขาเลื่อนมาก่อนแล้วเราค่อยเดินเข้าไปด้านหลังนะครับจะผ่าไปที่ตรงนี้ไม่ได้ตอนนี้ผู้บริหารเราต้องกินผลไม้ก่อนละจะได้มีแรงนะครับเดี๋ยวต้องกลับเชียงใหม่อีก นี่ก็แช่มาในตู้เย็นนะคะกำลังแบบเย็นฉ่ำๆเลยนะสาลี่ให้พี่ก๊อฟกินก่อนก็เหมือนได้มาปิกนิกไปด้วยเลยนะคะฟังเสียงเคี้ยวไปด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีเลยนะปกติที่เราขับมารีวิวกันเนี่ยขับไปกลับเนี่ยประมาณ6ชั่วโมงนะครับขับมาก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงกว่าจะขึ้นมาถึงแล้วก็มีเวลาอยู่บนดอยเนี่ยสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกแล้วเราก็กลับนะครับคือขับรถไปทั้งหมด 6-7 ชั่วโมงเพื่อมาอยู่บนดอยอ่างขางไม่เกิน 15-30 นาทีนะครับอย่างเช่นวันนี้พอดีว่าฝนตกแล้วเราจะรอวัดอุณหภูมิจานเบรกแล้วก็ได้ถ่ายให้ดูภายในห้องโดยสารไปด้วยเลย ตัวเบาะนะครับขนาดว่าเป็นตำแหน่งตรงนี้ก็มีไอโซฟิกมาให้ด้วยปรับเอียงเบาะโดยสารด้านหลังสุดนี้ให้ดูนะครับปุ่มทางด้านนี้จะเป็นการปรับที่รองศีรษะนะครับขึ้นลงเป็นไฟฟ้าแล้วก็อีกปุ่มนึงจะเป็นการปรับเอนนะครับนี่เอนนอนลงไปได้เยอะเลยนะดูครับโอ้โหนี่มันผมว่ามันเกิน150นะครับดูปรับได้แบบนี้เลยอ่ะน่าจะเอาไว้วางของมากกว่านะครับปรับแบบนี้เป็นสเต็ปอย่างนี้นี่มันนอนไม่สบายแน่ๆล่ะวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่แล้วก็อุณหภูมิจานเบรกลดลงมาเหลือประมาณ 40-50 องศาสำหรับล้อหน้านะครับแล้วก็ที่ล้อหลังอยู่ไม่เกิน35องศานะครับก็รวมๆไม่เกิน50องศานะครับเดี๋ยวขับไปแล้วก็ดูอุณหภูมิจานเบรกตอนขับลงอีกทีนะครับจอดรอให้ฝนเบาลงอยู่สักพักนะครับเมื่อกี้แล้วก็อุณหภูมิจานเบรกเราต่ำกว่า50องศาลงมาแล้วในส่วนของล้อหน้านะครับแล้วก็ล้อหลังไม่เกิน40องศานะครับเดี๋ยวลองขับลงโดยการใช้การรีเจนเป็นหลักนะครับคราวนี้ดูการทำงานของการรีเจนนะครับผมขับลงในโหมดปกตินะครับบนหน้าจอตรงนี้เขียนว่าปกติบนหน้าจอตรงนี้เขียนว่า Standard หรือว่ามาตรฐานนะครับตอนนี้ลองที่ความเร็วต่ำก่อนนะครับตั้งการรีเจนไว้ที่ดูตรงนี้ก่อนปานกลางผมลองต่ำก่อนนะครับแถบการรีเจนตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่ขึ้นให้เราเห็นเลยนะครับถ้าเหยียบเบรกลงไปเพิ่มเรียกว่าถ้าเราเซตไว้ที่ต่ำเนี่ยเวลาเหยียบเบรกไม่รีเจนนะครับรีเจนแบบค่อยจริงๆข้อมูลที่ส่งมาคาสแกนเนอร์ดีเลย์อยู่นิดนึงนะครับถ้าเหยียบเบรกนี่ก็มีการรีเจนแต่ว่าแถบการรีเจนไม่ขึ้นให้เราเห็นนะเนี่ยมันติดลบอยู่ประมาณ10กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับ10 ถึง18กิโลวัตต์ถึงแม้จะตั้งไว้ที่ต่ำแต่พอเราดูบนหน้าจอมันไม่มีแถบสีเขียวขึ้นมาตอนนี้ผมยังไม่กดหน้านี้ออกไปนะครับเพราะว่าจะต้องลองเปลี่ยนการรีเจนให้ดูลองเปลี่ยนเป็นแบบปานกลางดูนะครับรีเจนอยู่ประมาณ10กิโลวัตต์ตัวเลขมันจะดีเลย์หน่อยผมเลยต้องรอนะครับถ้าเหยียบลงไปเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ36กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ขีดการรีเจนเนี่ยจะขึ้นมาประมาณ 30% เท่าที่สังเกตด้วยสายตานะครับแล้วก็แบบสูง
แบบสูงนี่เดี๋ยวรอช่วงที่เป็นเนินอีกนิดนึงนะมาเจอถนนที่มันไม่ได้ชันมากนะครับตรงนี้ลองดูตรงนี้นะครับแบบสูงนี่ขึ้นไปถึงลบ53กิโลวัตต์นะครับค่ารีเจนเราต้องค่อยๆขับลงผมจะลองปล่อยให้รถค่อยๆไหลโดยการตั้งรีเจนไว้ที่สูงนะครับความเร็วขึ้นมาที่25-26กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับค่าการรีเจนอยู่ประมาณลบ18กิโลวัตต์ที่แถบการรีเจนดูแล้วก็ประมาณนี้นะครับ20กว่าเปอร์เซ็นต์รถไหลแรงเกินไปผมว่าเราต้องใช้ X pedal นะครับเวลาขับลงทางชันเพราะมันเป็นการรีเจนแบบหนักสุดละเนี่ยพอผมเลือกมาที่ X pedal เนี่ยความเร็วจะอยู่ในช่วง23กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าการรีเจนอยู่ประมาณลบ25กิโลวัตต์นะครับผมว่าเผลอๆเราขับลงไปเนี่ยข้างล่างอาจจะฝนไม่ตกก็ได้นะตรงนี้นี่น้ำไหลลงไปบนถนน เลย เลยนะครับต้องระวังใช่เราต้องค่อยๆขับลงไปเดี๋ยวผมจะโอ้คันนั้นเขาตีวงกว้างมาเลยนะถนนมันลื่นก็ต้องตีวงกันมากว้างสักหน่อยตรงจุดนี้นะครับเป็นช่วงที่ชันๆลงไปเลยนะผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งในโหมด X pedal ของการรีเจนนี้นะครับค่อยๆไหลลงไปความเร็วประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมง20 21 22ค่าการรีเจนก็อยู่ประมาณลบ24กิโลวัตต์นะครับดีว่าเราดูตัวเลขจาก Car Scanner ได้แต่ถ้าสังเกตจากที่ขีดนะครับเดี๋ยวผมออกจากหน้านี้จะได้มองดูแถบการรีเจนด้วยกันได้นะครับอ้าวเดี๋ยวผมต้องเปิดตรงนี้มาก่อนที่ตัวนี้นะโอเคนี่นะครับแถบการรีเจนตรงนี้จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นตอนนี้ประมาณลบ40กิโลวัตต์แถบการรีเจนตรงนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 40-50% นะครับกะด้วยสายตาลบ49กิโลวัตต์แล้วตรงนี้เป็นทางชันเพิ่มนะครับความเร็วอยู่ประมาณ47กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องแตะเบรกไว้ก่อนโหน้ำไหลลงมานะครับโอ้โหน้ำไหลลงมาเยอะเลยโชคดีว่าเราขับขึ้นยาวๆช่วงที่ฝนยังไม่ตกแต่เมื่อกี้ก็ได้ลองดูแล้วนะถ้าช่วงฝนตกเราก็ขับขึ้นแบบเบาๆมันก็โอเคขึ้นในโหมดปกตินะครับเวลาที่เรากดคันเร่งมันก็ไม่ได้ดึงคันเร่งใช่ไม่ได้ดึงคันเร่งมาแรงมันก็ไม่ได้ฟรีที่ล้อหน้านะครับใช้โหมด X pedal นะครับแล้วก็ค่อยๆให้รถไหลลงไปที่ความเร็วไม่เกินสัก40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยิ่งช่วงฝนตกแบบนี้สัก 30-40 กำลังโอเคนี่ขนาดว่ารถเราหนักเกือบ3ตันนะครับขับลงก็ค่อยๆแตะคันเร่งเบาๆแตะเบรกนะครับพูดผิดเวลาที่ผมแตะเบรกเพิ่มก็จะเป็นการเพิ่มค่าการรีเจนนะครับโหน้ำไหลลงตามทางเลยเพราะว่าฝนตกแรงอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างตรงนี้รู้สึกว่าฝนค่อยลงแล้วสังเกตว่ากล้องเนี่ยภาพชัดแจ๋วเลยนะครับดูผ่านกล้องช่วงฝนตกตรงนี้ก็จะเป็นเนินชันอีกเนินหนึ่งนะครับที่แบบสังเกตได้ชัดเจนเลยว่าหน้าทิ่มลงไปแบบนี้แล้วก็ดูที่ความเร็วขณะลงนะครับ34-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าการรีเจนอยู่ประมาณลบ42กิโลวัตต์ในการรีเจนแบบ X pedal นะครับอันนี้จะเป็นรีเจนแบบหนักสุดแล้วการขับลงก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยนอกจากช่วงขึ้นที่ต้องลุ้นว่าพละกำลังจะพอหรือเปล่าถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าเนี่ยต้องพยายามเร่งเครื่องหรือเข้าเกียร์ให้ถูกอันนี้ก็ขึ้นได้แบบง่ายสบายส่วนขาลงพอเราใช้มอเตอร์มาช่วยรีเจนการลงก็ไม่ต้องห่วงมากว่าเฮ้ยเบรกเราจะร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับยิ่งขับลงแบบทางโล่งๆแบบนี้ค่อยๆลงไปเรื่อยๆคือถ้าตอน
เป็นรถน้ำมันเรามากับรถหนักๆแบบนี้นะครับยิ่งถ้าไปเลียเบรกลงเยอะๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไป 200-300 แน่นอนนะครับที่ได้ทดสอบให้ดูช่วงแรกใช้ Hill Descent Control อันนั้นจะเป็นการใช้เบรกเป็นหลักก็เห็นแล้วว่าอุณหภูมิขึ้นไประดับ150องศาเลยนะครับเราขับลงไปแบบนี้มีรีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วแล้วยังได้ไฟกลับเข้ามาด้วยนะครับก่อนจะลงแบตเราต่ำกว่า 60% ตอนนี้แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 61% แล้วนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่21องศาแล้วก็อุณหภูมิคูลแลนต์ของมอเตอร์ลดลงมาเหลืออยู่แค่30องศานะครับช่วงที่เราขับลงกำลังไฟที่สังเกตเห็นนะครับก็จะอยู่ประมาณ-50 กิโลวัตต์เวลาให้ตัวรถเขารีเจนเองนะครับแบบไม่ได้เหยียบเบรกเพิ่มถ้าเหยียบเบรกเพิ่มก็จะสูงขึ้นไปหน่อยแต่ว่าตัวเลขที่ส่งมาบนแอป Car Scanner เนี่ยมันมีดีเลย์อยู่นิดนึงผมอาจจะไม่เห็นตัวเลขตอนที่มันขึ้นไปสูงสุดก็ได้นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดที่เป็นทางชันในจุดแรกนะครับที่เป็นหักศอกขึ้นก็เราขับลงมากันแป๊บเดียวมาถึงจุดนี้ละการขับลงดอยอ่างขางในสภาพที่พื้นเนี่ยพื้นถนนเปียกมีฝนตกปล่อยๆเนี่ยนะคะสำหรับคนนั่งแถว2เนี่ยไม่รู้สึกหวาดเสียวเลยนะคะนั่งสบายชมวิวไประหว่างลงเขานะคนขับเองก็ไม่ได้ต้องห่วงมากนะครับอันนี้ผมก็เลยลองลงเขาให้ดูนะครับว่าเราควรจะเซตค่าการลงเขาแบบไหนแล้วก็ใช้โหมดไหนนะครับไม่ใช้โหมด Hill Descent Control ถ้าเป็นการลงทางชันยาวๆแบบนี้เนี่ยลงมาถึงจุดนี้แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะลงมาข้างล่างนี่ฝนแทบหยุดแล้วก็แดดเริ่มออกนะครับตอนนี้4:56 นาทีลงมาสบายเลยนะครับช่วงขับลงวิวข้างหน้านี่สวยเลยครับมีหมอกอยู่ไกลๆให้ได้เห็นตรงจุดนี้ก็น่าจะทำเสร็จแล้วนะที่เขาทำไว้กันดินสไลด์นะครับตัวเลขโดยรวมนะครับที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ถ้าผมยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยก็จะรีเจนอยู่ประมาณ-50 กิโลวัตต์ถ้าผมเร่งขึ้นมาสักความเร็ว70ยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนประมาณ-87 กิโลวัตต์เลยนะครับแบบว่าไม่ได้เหยียบเบรกเพิ่มถ้าขับเร็วๆแล้วเหยียบเบรกเพิ่มอาจจะถึง100 กิโลวัตต์ก็ได้นะครับติดลบ100 กิโลวัตต์พอดีว่าวันนี้ทางเปียกนะครับลองตรงนี้นิดนึงระยะสั้นๆนะครับกดเบรกค้างไว้-84 กิโลวัตต์ที่เห็นเป็นตัวเลขค่าการรีเจนนะครับตรงนี้ไม่มีรถสวนมาเราขับใกล้กลางเลนสักหน่อยผมจะลองดูค่าการรีเจนนะครับประมาณนี้แล้วก็กดเบรกค้างไว้นานๆนะครับ-120 กิโลวัตต์นะครับก็รีเจนได้แรงดีอยู่นะครับเกิน100 กิโลวัตต์ขึ้นไปแล้วก็รู้สึกว่าระบบเบรกของเขาเนี่ยเวลาเบรกเนี่ยมันมีความนุ่มนวลอยู่นะคะคืออย่างในจังหวะที่เหยียบเบรกกระทันหันเนี่ยคนนั่งเองเนี่ยมีอาการหน้าขมำแค่เล็กน้อยนะขนาดแบบเหยียบเบรกกระทันหันแล้วก็ลึกด้วยมันจะมีฟังก์ชันนะครับว่าให้เบรกแบบนุ่มนวลนี่มีการเบรกที่สบายนะครับทำให้เวลาเบรกเนี่ยอาการหน้าทิ่มลดน้อยลงเท่าที่ผมเข้าใจนะครับการทำงานเนี่ยก็คือเขาจะไปเน้นที่เบรกด้านหลังเวลาที่เราเหยียบเบรกมันก็จะไม่ทำให้หน้าทิ่มนะครับก็คือให้น้ำหนักไปที่ใช้เบรกหลังมากกว่าเบรกหน้าก็จะช่วยให้เวลาเรากดเบรกแล้วมันอาการหน้าทิ่มลดน้อยลงรถหลายรุ่นนะครับถ้าขับในเมืองเป็นหลักเนี่ยผ้าเบรกหลังจะหมดก่อนผ้าเบรกหน้านะครับเพราะว่า
เขาเซตมาให้มันเบรกแบบนุ่มนวลโอเคจุดนี้เดี๋ยวผมจะพาดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับเราขับลงมาตั้งไกลเลยนะเทียบกับตอนแรกที่ใช้ Hill Descent Control นะครับอุณหภูมิจานเบรกที่สูงสุด88องศานะครับก็เพิ่มขึ้นมาสักประมาณ30-40 องศานะครับต่างกันชัดเจนเลยนะครับขับลงมาไกลขนาดนี้ลดหนักขนาดนี้ด้วยนะครับตอนแรกที่เราลงระยะสั้นๆและใช้ Hill Descent Control เนี่ยขึ้นไป150มาดูที่ด้านหลังก็ประมาณ80นะครับ50-80 องศาส่วนหนึ่งน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับพอเราเปิดใช้งานการเบรกแบบนุ่มนวลเนี่ยเขาก็มาใช้เบรกที่ล้อหลังด้วยทำให้อุณหภูมิจานเบรกด้านหลังก็สูงขึ้นเหมือนกันแต่โดยรวมเนี่ยก็อยู่ในระดับ30-50 องศานะครับไม่ได้สูงเกินไปนะลงมาไกลขนาดนี้เนี่ยล้อหลังซ้ายนะครับ70องศาแล้วก็ล้อหน้าซ้ายนะครับ60-84 องศาต่างกันแบบเกือบครึ่งเลยนะครับระหว่าง150กับ80องศานี้ดูบรรยากาศบริเวณไร่ส้มชมัยพรนะครับเมื่อกี้ได้วัดอุณหภูมิจานเบรกให้ดูเรียบร้อยแล้วตรงนี้ฝนหยุดตกแล้วเราจะให้ดูสิ่งที่เราบรรทุกมายังอยู่นะครับยังอยู่ตรงนี้ทั้งหมด10ถุงนะครับพื้นที่คันนี้นี่ใหญ่มากสามารถใส่ถุงปูนไปทั้งหมดแล้วเนี่ยยังไม่เกินตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับเรายังสามารถเอาของมาตั้งได้อีกนะน้ำหนักคันนี้ที่เขาให้บรรทุกเพิ่มได้เนี่ยประมาณ570กิโลกรัมนะครับถ้าดูจากในสเปคของเขาแล้วก็ด้านหลังนะคะสามารถที่จะพับเบาะผู้โดยสารแถวที่3เนี่ยลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บของได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นปุ่มไฟฟ้าเลยอันนี้ก็แยกเป็นฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะคะเดี๋ยวลองกดฝั่งซ้ายให้ดูพอกดฝั่งซ้ายไปเนี่ยเบาะผู้โดยสารแถวที่2เนี่ยจะถูกขยับเลื่อนขึ้นไปนะคะเพื่อให้มีพื้นที่ที่เพียงพอแล้วก็ตัว headrest ของแถวที่3เนี่ยจะกดลงมาเองเป็นโดยอัตโนมัติก่อนที่จะพับลงไปอันนี้ก็สามารถเก็บของได้เพิ่มแล้วนะครับคือถ้าเราไม่ใส่ถุงปูนตรงนี้ไว้ตัวนี้พับไปแล้วก็พับกลับมาเป็นที่ราบเลยนะที่เก็บของแบบแบนราบนะครับขนาดก็จะกว้างขวางเลยนะคะหรือเวลาที่เอาไปนอนแคมปิ้งนะครับก็พับลงไปแบบนี้เอาที่นอนมาวางแต่อาจจะต้องเสริมบริเวณทางนู้นนะครับมันจะเป็นสเต็ปอยู่เพื่อให้วางที่นอนราบยาวๆได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการพับเบาะกลับขึ้นมานะคะตรงนี้เนี่ยตัวสวิตช์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคันโยกนะคะก็ง้างแบบนี้กลับขึ้นมาสะดวกมากอเนกประสงค์ดีเลยนะครับที่เราได้ลองใช้งานแบบคร่าวๆให้ดูอันนี้เราเน้นพามาทดสอบสมรรถนะนะครับใครมีเวลาแนะนำไปดูคันจริงลองนั่งทั้งหน้าและหลังลองทดลองขับดูนะครับส่วนเรื่องสมรรถนะการขับทางไกลการชาร์จการขึ้นเขาเราทดสอบให้เรียบร้อยตำแหน่งของกล้องมองหลังเนี่ยก็ดีไซน์มาดีเลยนะคะจะเห็นว่ามันหลบเข้าไปข้างในเพราะเวลาน้ำฝนมันลงเนี่ยมันส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกาะอยู่ที่ตรงสันตรงสีขาวนะมันจะไม่ไปเกาะอยู่ที่บริเวณกล้องสักเท่าไหร่ใช่ดูตรงนี้ได้ชัดเลยนะครับเนี่ยถ้ากล้องมันนูนออกมาน้ำฝนมันก็อาจจะมาบังตรงนี้แต่เนี้ยมันไม่ลงมาทั้งที่เราขับผ่านฝนตกแล้วก็อยู่ข้างบนฝนตกแรงนะครับใช่ตรงนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ไม่แน่ใจว่าใช้งานตอนไหนบ้างนะครับคันนี้ให้กล้องมาเยอะมากเลยรอบคัน10กว่าตัวนะครับในการทำงานต่างๆรวมถึงเปิดให้เราดูเวลากล้อง360องศาจะเห็นว่าคันนี้เวลาที่ใช้งานพวกระบบช่วยจอดเนี่ยเนียนมากเขาใช้ทั้งมีเรดาร์มีอัลตราโซนิกแล้วก็กล้องให้มาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราขับกลับเชียงใหม่แล้วนะครับนี่ CEO จะกลับเข้าไปแล้วนะครับวันนี้ CEO พามาแนะนำฟังก์ชันบางส่วนของรถคันนี้ด้วยนะครับ เราก็ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกเทียบกันเรียบร้อยนะครับระหว่างลงแบบ Hill Descent Control กับลงด้วยการใช้มอเตอร์รีเจนช่วยหน่วงความเร็วขณะลงเขานะครับได้ทั้งไฟเพิ่มมาแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับขึ้นมาแค่ประมาณ80องศาตอนนี้อาจจะมีเสียงลมด้านนอกเข้าไปด้วยนะครับผมเปิดกระจกเนี่ยเพื่อให้อากาศภายนอกเข้ามาเป็นรับอากาศสดชื่นหน่อยนะครับในคันนี้ผมลองดูแล้วนะครับกดให้เขาเอาอากาศภายนอกเข้ามาเขาเอาเข้ามาแบบนิดหน่อยนะครับเมื่อวานตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่วันนี้จากเชียงใหม่ขับมาดอยอ่างขางดูจากค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็จะอยู่ประมาณ
1,000 ไปปลายถึง 2,000น่ะซึ่งปกติถ้าเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาอย่างน้อยมันจะต้องลงไปเหลือแบบพันต้นๆนะครับก็แปลกใจเหมือนกันนะครับคันนี้ผมลองเซตให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วแต่เขาเรียกว่ารับเข้ามาน้อยมากเลยใช่ค่ะพอนั่งไปนานๆเนี่ยวันนี้ก่อนที่จะมาถึงดอยอ่างขางเนี่ยมันก็มีเส้นทางที่โค้งไปโค้งมาก็ทำความเร็วด้วยเนี่ยพอไม่ค่อยมีอากาศข้างนอกเข้ามามันก็เลยรู้สึกมึนนิดๆเลยอะค่าคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะอยู่แค่499อันนี้คือเท่ากันกับภายนอกเราจะรู้สึกสดชื่นนะครับถ้าเป็นการขับเส้นทางที่เป็นธรรมชาติแบบนี้กดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเลยนะครับถ้าเป็นรถคันอื่นๆที่เวลามาเที่ยวนะครับมันจะรู้สึกขับแล้วก็สดชื่นดีแต่ถ้าเราปิดกระจกแล้วเปิดเป็นอากาศหมุนเวียนภายในยิ่งเรานั่งกันมาหลายคนนะหายใจออกมามันจะเป็นค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมันก็จะทำให้เริ่มง่วงนอนให้สังเกตเวลาเราขึ้นรถสาธารณะนะครับหรือว่าแท็กซี่เนี่ยที่คนขับเขาขับมาทั้งวันน่ะเขาหายใจออกอยู่ในรถพอเราขึ้นไปนั่งใช่เป็นค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในรถสะสมมาสูงๆนะครับพอเราขึ้นไปบนรถจะรู้สึกว่าเอ้ยแป๊บเดียวทำไมมันง่วงนอนละอันนี้อาจจะแล้วแต่ละคนด้วยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยจะรู้สึกแบบนั้นได้ชัดมากเลยแต่ก่อนที่ผมไม่เคยวัดดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็แปลกใจนะทำไมเราขึ้นแท็กซี่แล้วมันจะชอบง่วงนอนพอเอาเครื่องตัวเนี้ยขึ้นไปวัดนี่แบบโอ้โหเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับก็คือข้างในรถหลักพันเลยใช่ไหมใช่คือขึ้นไปแบบ3 4 5 พันได้เลยอ่ะมันจะง่วงแน่นอนส่วนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับบนเครื่องบินเนี่ยคนเยอะก็จริงแต่เขาจะรักษาให้คาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารของเครื่องบินเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกินระดับ 1,400 ถึง 1,500 นะครับเต็มที่ก็ไม่เกิน 2,000 ppm นะครับผมเคยเอาตัวเครื่องนี้ขึ้นไปวัดดูเครื่องบินแล้วแต่ถ้าเป็นโซนทางด้านหน้า business เนี่ยที่จำนวนคนน้อยๆก็ค่าจะต่ำกว่า 1,000 ด้วยนะครับเท่าที่ผมลองวัดดูนะยิ่งถ้าเป็นโซนที่คนน้อยๆค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับตอนนี้เรามองเห็นรุ้งด้วยนะคะแดดนะครับมีแดดแล้วก็ฝนเพิ่งหมดไปก็เลยได้เห็นรุ้งกันด้วยเดี๋ยวเอากระจกขึ้นสักนิดนึงให้เสียงรบกวนเบาลงนะครับอาจจะมีเสียงลมเข้าไปเยอะสักหน่อยเนี่ยรุ้งอยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับใช่ผมเอากระจกทางนั้นขึ้นเอาทางฝั่งคนขับลงดีกว่าเสียงรบกวนไม่เยอะเท่าเอาฝั่งผู้โดยสารลงนะครับโอ้โหตรงจุดนี้นี่แดดแรงๆเลยนะแต่ข้างบนนี่ฝนยังตกอยู่เลยเมฆยังครึ้มอยู่เลยนะคะแต่ว่าแดดออกเปรี้ยงๆเลยพอสูดอากาศจากภายนอกเข้ามาพอได้อากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยมันทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็ไม่มึนด้วยใช่เลยครับเวลาเราขับทางโค้งเยอะๆเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าตอนอยู่บนรถมันจะเริ่มมึนพอเราลงไปจากรถได้รับอากาศสดชื่นเข้ามาก็เริ่มดีขึ้นนะครับเราลงมาถึงจุดนี้แล้วนะครับจุดที่เราทดสอบหยุดบริเวณเนินชันขับลงมาแป๊บเดียวเองนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 63% แล้วนะครับระบบเลี้ยว4ล้อเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งก็ช่วยให้การเข้าโค้งทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับเวลาที่ขับความเร็วต่ำเนี่ยก็ช่วยให้วงเลี้ยวมันแคบทำให้เราเลี้ยวได้ง่ายส่วนความเร็วสูงล้อทางด้านหลังเนี่ยเขาจะเลี้ยวไปในองศาเดียวกันกับล้อหน้านะครับแต่ว่าเลี้ยวไปนิดนึงมันก็มีผลทำให้การเข้าโค้งทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ก็หมดช่วงที่เป็นเนินชันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็เราขับกลับเข้าไปที่เชียงใหม่เดี๋ยวไปตรงหน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์เพื่อดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับเทียบกับก่อนขึ้นมี 74% นะครับข้างหน้าเราสีเขียวๆนั่นคือ
ลูมินนะครับไม่แน่ใจว่าเขาขับขึ้นอ่างขางเป็นยังไงบ้างนะ น่ารักเชียวลูก รถน่ารักดีนะครับ เมื่อกี้ขับผ่านหน้าโรงเรียนมาแล้วนะครับ พอดีว่ามีรถจอดอยู่เราเลยไม่สามารถจอดได้ละเดี๋ยวมาสรุปเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับก่อนเราขับขึ้นเนี่ยมี 74% ขับขึ้นแล้วก็ลงนะครับมีขับลงมาทดสอบ Hill Descent Control ด้วยใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 10% นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 64% แล้วใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 10% แต่ก่อนที่เราจะขับลงเนี่ยแบตเตอรี่มี 58% นะครับขับลงมาจนถึงจุดนี้เลยโรงเรียนมานิดหน่อยได้แบตเตอรี่คืนมา 6% นะครับ 6% ของคันนี้ถ้าเทียบเป็นปริมาณของไฟที่เราได้กลับมาก็ประมาณ6กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเพราะว่าคันนี้แบตเตอรี่ 100% 101.5 กิโลวัตต์อเวอร์แต่คิดแบบง่ายๆคิดเป็น100เลยก็ได้นะครับก็ได้ไฟกลับมาประมาณ6หน่วยเลยนะครับสำหรับการขับลงมาระยะทางประมาณ12-13 กิโลเมตรและเดี๋ยวดูว่าขับกลับไปถึงที่เชียงใหม่แบตเตอรี่เราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้เรากลับในช่วง5โมงยังพอได้เห็นวิวรอบๆแล้วก็ดูช่วงที่ผมขับเข้าโค้งต่างๆนะครับถ้าเป็นเนี่ยความเร็วสักประมาณ50-60นะครับเข้าโค้งไปมาเรื่อยๆก็สามารถเข้าโค้งได้โอเคเลยนะครับสำหรับรถในลักษณะนี้นะก็มันได้เรื่องความนุ่มนวลในการเข้าโค้งเนี่ยก็มีอาการโยนบ้างแต่ถ้าเทียบกับไซส์ของรถแล้วก็ถ้าเทียบกับขนาดของตัวรถแล้วก็รูปทรงนะครับก็เรียกว่าโอเคแล้วแหละแวะเข้าห้องน้ำระหว่างที่ขับกลับเชียงใหม่นะครับตอนนี้ผมเลือกระดับความสูงของรถไว้ที่สูงสุดเลยนะครับเพิ่มขึ้น40มิลลิเมตรให้ดูความสูงของตัวรถนะครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้อยู่ประมาณ18เซนนะครับแบบยกสูงสุดแล้วก็ใต้ท้องจากพื้นถึงแบตเตอรี่นะครับอยู่ประมาณ21เซนติเมตรส่วนด้านหลังตรงนี้แถวๆนี้ก็ลงมาแถวๆ18นะครับแล้วก็จุดที่จะยื่นต่ำลงมาด้านใต้ของถุงลมนะครับตรงนี้ประมาณ18เซนติเมตรส่วนบริเวณนี้ประมาณ27เซนติเมตรนะครับและพอเป็นช่วงล่างถุงลมเนี่ยถึงแม้ผมจะบรรทุกน้ำหนักมาเยอะที่ด้านท้ายนะครับ200กิโลกรัมแต่เขาจะปรับให้ระดับมันเท่ากันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสังเกตว่าด้านท้ายกับด้านหน้าเนี่ยระยะห่างตรงซุ้มล้อก็เท่าๆกันเลยนะครับ
ถือว่ายกสูงพอสมควรเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่เชียงดาวนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นปตท.ที่กำลังจะเปิดใหม่ปั๊มใหญ่มากเลยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าตอนที่เขาเปิดเนี่ยจะมี EV Station มาด้วยหรือเปล่านะครับทางโซนที่ขับไปอ่างขางเนี่ยตัว DC Fast Charge นี่ยังน้อยอยู่นะครับมี DC Fast Charge ก็ของ PA ที่เชียงดาวนี้นะครับแล้วก็ในฝั่งก็มีแต่มันจะเป็นความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับระหว่างขับกลับเชียงใหม่นะครับช่วงนี้เราเจอฝนตกหนักเลยให้ดูที่กล้องจากด้านหลังนะครับที่มาแสดงที่ตำแหน่งกระจกมองหลังเห็นไหมครับถ้าเป็นช่วงฝนตกหนักเนี่ยมองข้างหลังได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มาดูที่กล้องรอบคันเวลาเราดูผ่านกล้องชัดเลยชัดกว่าเวลามองผ่านกระจกนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกเม็ดฝนต่างๆลงมาบังเราไว้ตอนนี้ขับมาถึงในเมืองแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 40% ระยะทางที่ขับไป 305.5 กิโลเมตรเทียบกับเมื่อวานที่เราขับจากกรุงเทพไปกำแพงเพชรก็ประมาณ300 กิโลเมตรใกล้เคียงกันนะครับต่างกันอยู่ประมาณ3 กิโลเมตรเมื่อวานเหลือแบตเตอรี่ 50% วันนี้เหลือ 40% นะครับเส้นทางที่ขับนี้เป็นแบบขึ้นลงเขาแล้วก็มีไปทดสอบบริเวณดอยอ่างขางกันด้วยนะครับวันนี้แบตยังเหลือเยอะเลยนะครับเรียกว่าถ้าขับไปนอนแคมปิ้งเนี่ยทั้งคืนนะครับเต็มที่ผมว่าน่าจะใช้แบตไม่เกินสัก 10% หรือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะมีการใช้ V2L เพิ่มด้วยขับไปกลับเชียงใหม่ดอยอ่างขางก็ไม่ต้องแวะชาร์จเลยนะครับเวลาที่รถด้านหน้าเนี่ยเคลื่อนตัวออกไปเขาจะมีเสียงเตือนนะครับแล้วก็มีรูปเลนที่เป็นสีเขียวๆบอกให้เราออกตัวเคลื่อนที่ไปด้านหน้าดูระยะทางทั้งหมดที่เราขับไปวันนี้311 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 39% เรียกว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือเนี่ยสามารถขับเที่ยวรอบๆอ่างขางได้สบายๆเลยนะครับถ้าคำนวณแบบง่ายๆดูเลยนะครับแบตเตอรี่ที่หมดไป 61% เนี่ยต่อ 1% เราจะวิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรถ้าเอาระยะทางที่เหลือเนี่ยสมมติผมคำนวณให้ขับเที่ยวแล้วก็กลับมาถึงเชียงใหม่แบตเหลือสัก 10% เราใช้เพิ่มได้อีก 29% ซึ่งถ้าคิดเป็นกิโลเมตรที่เราจะวิ่งได้เนี่ยก็สามารถขับได้อีกประมาณ140กิโลเมตรเลยนะครับระหว่างที่เราเสียบชาร์จนะครับไฟท้ายเนี่ยจะวิ่งให้เห็นอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงไฟหน้าด้วยนะครับก็จะวิ่งคล้ายๆกับไฟท้ายแบบนี้ดูไฟแสงสว่างจากภายนอกรถนะครับเวลาที่หักเลี้ยวมาซ้ายขวาเนี่ยตรงตำแหน่งนี้นะครับที่เป็นไฟ cornering light แล้วก็เวลาเขาหันพวงมาลัยไปทางขวาอันนี้ก็จะดับลงที่ตำแหน่งนี้เพื่อส่องออกไปให้เห็นเพิ่มทางด้านขวานะครับตามพวงมาลัยที่เวลาเราหันเลยพอหมุนกลับมาตรงเขาก็ดับลงไปนะครับอันนี้เป็นไฟสูงจะอยู่ตำแหน่งด้านในนี้นะครับเวลาที่เรากดเปิดไฟสูงให้ดูที่ใกล้ๆนะครับและไฟเลี้ยวนะครับเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้อยู่ด้านบนของไฟหน้านะครับจะไม่ได้ใช้พวกตัว daytime running light มาเป็นไฟเลี้ยวคือแยกกันมาเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวไปดูทางด้านท้ายบ้างเวลาที่เหยียบเบรกนะครับไฟติดเพิ่มขึ้นมาที่ตำแหน่งนี้แล้วก็เวลาเปิดไฟฉุกเฉินนะครับจะเป็น sequential วิ่งจากด้านในออกด้านนอกทีนี้ไฟถอยนะครับไฟถอยจะอยู่ตำแหน่งต่ำหน่อยนะครับด้านล่างตรงนี้แล้วก็ที่คู่กันอยู่กับไฟถอยตำแหน่งนี้คือไฟตัดหมอกนะครับและเมื่อเปิดประตูทางฝั่งซ้ายตรงนี้จะมีไฟส่องลงมาที่พื้นนะครับเป็นโลโก้ X เผิงและที่ด้านท้ายนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเปิดฝาท้ายขึ้นนอกจากมีไฟที่ส่องอยู่ด้านในตรงนี้แล้วที่ตำแหน่งด้านบนนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่ส่องลงมาบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับคราวนี้มาดูไฟภายในห้องโดยสารนะครับ
ผมเปิดประตูไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็เปิดไฟที่ส่องภายในเริ่มจากประตูด้านซ้ายก่อนอันนี้ก็จะเห็นเส้นแอมเบียนไลท์นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้ลากยาวมาเลยแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับก็มีแสงส่องขึ้นมาด้วยตรงมือจับเวลาเปิดประตูตรงนี้นะครับและที่ด้านล่างตรงนี้ที่ใส่ของตรงนี้ก็มีไฟแอมเบียนไลท์ส่องลงมาด้วยสีของไฟเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้จากบนหน้าจอกลางเลยนะครับตำแหน่งวางเท้าของผู้โดยสารด้านหน้าก็มีแอมเบียนไลท์ส่องลงมานะครับรวมถึงตรงนี้ที่เป็นที่เก็บของใต้คอนโซลกลางแสงไฟที่ส่องเนี่ยก็เป็นแบบแอมเบียนไลท์นะครับเราปรับสีได้หมดเลยตรงนี้ที่คอนโซลหน้านะครับวิ่งจากทางด้านซ้ายยาวไปสุดทางคนขับทางนู้นแล้วก็ที่แผงประตูก็จะเหมือนกันกับฝั่งทางซ้ายของผู้โดยสารนี้นะครับถัดมาดูที่โซนด้านหลังอันนี้เป็นแบบเปิดไฟแสงสว่างเพิ่มด้วยนะครับสีขาวตรงนั้นจะมีทั้งหมด4จุดนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ที่ด้านใต้ของผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็มีแอมเบียนไลท์ส่องลงมานะครับส่วนรูด้านล่างตรงนี้จะเป็นแอร์ที่เป่ามาเท้าของผู้โดยสารที่แถว2มีทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับที่เป็นไฟแอมเบียนไลท์ส่วนตรงนี้ไฟเมนูการทำงานของตู้เย็นแล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นแผงการตั้งค่าเกี่ยวกับแอร์ของโซนด้านหลังนะครับแอร์คันนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด5โซนปรับแยกกันได้นะครับที่ตำแหน่งเปิดปิดประตูสไลด์ตรงนี้ก็จะมีแสงไฟให้เรามองได้เห็นช่วงกลางคืนสามารถกดใช้งานได้ง่ายนะครับและเบาะคู่กลางเนี่ยเมนูการสั่งงานต่างๆตรงนี้ก็จะมีแสงไฟส่องขึ้นมานะครับทำให้การกดใช้งานตอนมืดๆหรือกลางคืนเนี่ยทำได้ไม่ยากแล้วก็ดูบริเวณในห้องโดยสารนะครับด้านหลังอันนี้ก็จะมีแสงไฟแอมเบียนไลท์ชุดนี้ที่วิ่งรอบเลยนะครับที่นั่งผู้โดยสารแถว3เนี่ยแผงข้างประตูก็มีแอมเบียนไลท์ให้มาด้วยนะครับอยู่ด้านใต้ของลำโพงแผงประตูสไลด์นะครับก็มีไฟแอมเบียนไลท์อยู่ที่ตำแหน่งนี้รวมถึงแอมเบียนไลท์ที่วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับลากยาวมาตรงนี้เลยสลับตำแหน่งกันนะคะเดี๋ยวเชงมาลองขับบ้างก็ตอนนี้นะคะเชงปรับพวงมาลัยในตำแหน่งที่เหมาะสมเรียบร้อยนะคะส่วนตัวเบาะเนี่ยสามารถยกได้สูงสุดเท่านี้นะก็คือตอนที่กอล์ฟขับมาเนี่ยก็ปรับยกเบาะสูงสุดเช่นกันพอเชงปรับยกเบาะสูงสุดแล้วดูเนี่ยต้องบอกว่าเชงมองไม่เห็นขอบปลายของกระโปรงรถเลยนะคะคือดีไซน์ของรถมันมีความลาดเอียงลงไปอีกแล้วจากองศาที่เชงเห็นเนี่ยตอนนี้นะเพราะเป็นคนตัวเล็กแล้วก็เบาะมันปรับสูงได้เท่านี้เนี่ยมองเห็นแค่ขอบมุมสีดำของตัวฟิล์มกระจกหน้ารถเองนะคะมองไม่เห็นกระโปรงรถเลยซึ่งตรงนี้เขาก็ทดแทนด้วยกันที่ใช้กล้องหน้ามาช่วยดูในส่วนของทัศนวิสัยใกล้ๆกับตัวรถแทนเรื่องของการปรับมุมองศาของกระจกมองข้างไม่มีปัญหาเลยนะคะสามารถที่จะปรับได้พอดีได้สำหรับคนตัวเล็กแบบเชงนะคะแล้วก็เห็นว่าพอปรับทุกอย่างแล้วเนี่ยตัวข้อศอกเนี่ยก็ไม่ติดกับปีกของตัวเบาะรถด้วยนะคะส่วนกระจกมองหลังเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้เป็นการแสดงผลที่กล้องหลังนะคะอย่างตอนนี้นะคะพอดีมีคนยืนอยู่ด้านหลังรถนะหรือว่าจะเลือกใช้เป็นกระจกธรรมดานะคะก็กดปุ่มที่ด้านบนตรงกลางนี้นะคะก็ตอนนี้ฝนไม่ตกนะเชงว่าเป็นกระจกธรรมดาก็โอเคอยู่นะคะเดี๋ยวเชงขอปรับองศาที่โอเคก่อนได้แล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะเดี๋ยวเดินทางจากเชียงใหม่ไปลำปางกับเชงนะคะแล้วก็ที่นั่งด้านหลังเนี่ยกอล์ฟเขาจองเรียบร้อยแล้ววันนี้มาลองนั่งด้านหลังบ้างนะครับนี่ผมเอาที่พนักพิงศีรษะฝั่งผู้โดยสารออกนะครับมองเห็นเป็นมุมแบบโล่งๆแบบนี้เลยพอรถออกด้วยความเร็วต่ำเนี่ยตัวรถเขาก็จะล็อกประตูให้ด้วยเลยนะคะตรงนี้เราสามารถเซตได้นะครับว่าจะให้รถทำการออโต้ล็อกเวลาที่เราขับออกไปแล้วหรือว่าเราจะเป็นคนล็อกเองนะครับแผนที่ของคันนี้เขาจะมีเตือนกล้องจับความเร็วด้วยนะครับนี่เราก็ไม่ได้กดให้นำทางไปที่ปลายทางนะระหว่างขับอยู่ก็จะมีเตือนระยะของกล้องจับความเร็วนะครับ
ตอนนี้อยู่บนถนนเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์นะครับบริเวณนี้เป็นถนนคอนกรีตเสียงจะดังเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่าถนนลาดยางนะครับเดี๋ยวจะให้ดูค่าเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการเก็บเสียงทำได้ดีนะครับตัวเลขอยู่ระหว่าง60แล้วก็ต่ำกว่า60เดซิเบลลงมาคือถ้าเป็นบริเวณด้านหน้าเนี่ยทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับจะได้ยินเสียงลมเข้ามาช่วงความเร็วเกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปบริเวณด้านข้างนะครับแต่ถ้าเป็นห้องโดยสารด้านหลังที่ผมเทียบดูระหว่างตอนที่ขับเองกับลองมานั่งดูเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะได้ยินเสียงลมน้อยกว่านะครับอย่างเช่นตรงนี้ให้ดูค่าความดังเสียงบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับความเร็วก็อยู่ประมาณ100ขนาดว่าเป็นพื้นคอนกรีตนะครับจะเห็นว่าค่าความดังภายในห้องโดยสารบริเวณตอนกลางเนี่ยถือว่าต่ำดีเลยนะครับต่ำกว่า60ลงมานี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เงียบดีครับหน้าจอตรงกลางแล้วก็จอด้านหน้าเราสามารถสตรีมภาพจากมือถือขึ้นไปที่หน้าจอได้เลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ต่ออยู่กับมือถือ Samsung ผมก็สตรีมขึ้นไปแล้วก็กดใช้งานนะครับผ่านมือถือได้เลยตอนนี้อยู่บนทางหลวงดอยขุนตาลนะครับพอผมมานั่งหลังวันนี้แล้วเนี่ยแล้วเจอโค้งเยอะๆรู้สึกได้เลยนะครับว่าถ้านั่งหลังเนี่ยอาการเหวี่ยงและอาการโยนมันจะเยอะกว่าเพราะว่าที่นั่งแถวที่2ถ้าเราปรับให้ตำแหน่งไปอยู่ประมาณอย่างที่เห็นในรูปอย่างนี้นะครับเรียกว่ามันอยู่ตำแหน่งค่อนไปทางด้านหลังละผมเลยต้องปรับให้ตอนนี้เก้าอี้ขึ้นมา ชิดด้านหน้านะครับอาการเหวี่ยงในแถวที่2เนี่ยจะลดน้อยลงนะมันก็เหมือนอยู่กลางรถกับค่อนไปทางข้างหน้าเมื่อวานตอนที่เป็นคนขับผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะแต่เชงบอกว่าข้างหลังมันเหวี่ยงนะขับไปนานๆแล้วเรียกว่ามีอาการเกือบจะเมาเลยทีเดียวเดี๋ยวให้เชงพูดถึงตอนที่เป็นคนขับอยู่ตอนนี้นะครับได้ค่ะตอนนี้เนี่ย ขับลงเขาอยู่นะคะคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีเลยนะคะเรื่องของการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยทำได้ง่ายนะคะแล้วก็ช่วงที่ลงเขาแบบนี้เนี่ยเชงเลือกใช้โหมด X Pedal อันนี้ก็ทำให้การลงเขาเนี่ยสมูทขึ้นนะเพราะเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถก็จะค่อยๆชะลอให้เราด้วยนะคะก็เป็นการใช้รีเจนช่วยชะลอตอนลงเขาจะมีเรื่องเบรกนะคือคันนี้เนี่ยเบรกเนี่ยปรับได้ถึง3ระดับแต่เชงกำลังดูอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เชงขับเนี่ยควรจะใช้เบรกโหมดไหนเนี่ยถึงจะสมูทเพราะว่ามันก็จะมีไดเลมม่าว่าถ้าเป็นโหมดที่แบบต้องกดลึกๆถึงจะเบรกเนี่ยบางทีเวลาเหยียบเบรกไปก็กังวลว่าเฮ้ยทำไมเหยียบเบรกไปแล้วมันไม่ชะลอเลยนะคะแต่พอเป็นเบรกแบบสปอร์ตอย่างเงี้ยเหยียบนิดนึงเนี่ยก๊อฟก็จะมีอาการหน้าขมำนิดนึงนะคะอันนี้ก็กำลังเรียนรู้กับเบรกอยู่เหมือนกันในช่วงที่ขับที่ทางราบแต่สำหรับการขึ้นลงเขาเนี่ยแม้ว่ารถคันนี้จะใหญ่นะก็รู้สึกว่าการขึ้นลงเขาเนี่ยมีความคล่องตัวนะคะแล้วก็ควบคุมรถได้ค่อนข้างดีเลยด้วยความที่เขาเลี้ยว4ล้อนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยล้อหลังก็จะช่วยเอียงตามนิดนึงทำให้แม้จะเป็นรถคันใหญ่ก็เข้าโค้งได้ไม่ยากนะครับนี่ให้ดูตำแหน่งที่นั่งของผมอีกทีตอนนี้เรียกว่าดันเบาะแถว2ขึ้นมาชนกับเบาะหน้าเลยครับถ้าเป็นช่วงที่เราต้องเดินทางที่เป็นทางโค้งไปมาเยอะๆแบบนี้แถว2ถ้าไม่อยากเมานะผมว่าต้องเลื่อนเบาะขึ้นมาให้ชิดกับเบาะหน้าเลยนะครับส่วนที่นั่งด้านหลังนี่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นยังไงคือผมเองเป็นคนที่เมารถง่ายนะครับถ้ามานั่งข้างหลังถ้าไม่ได้เป็นคนขับก็จะเมาง่ายใช่ไหมใช่ถ้าเป็นคนขับเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเป็นคนนั่งเมื่อไหร่นี่ต้องมองไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับยิ่งมาถือมือถือแล้วก็ถ่ายวิดีโออย่างนี้ไปด้วยนี่จะเมาได้ง่ายเลยนะกำลังจะบอกให้
ก๊อฟเนี่ยไปลองนั่งแถว3สักหน่อย ไปนั่งเดี๋ยวเมาขึ้นมาก็งานเข้าครับ อ๋อ เดี๋ยวต้องรับช่วงขับต่ออีก โอเค ที่วางแขนของที่นั่งแถว2นะครับผมรู้สึกว่ามันสไลด์ง่ายไปหน่อยเราวางแขนไว้แค่เนี้ยอย่างเมื่อกี้รถเบรกใช่ไหมครับสไลด์นี่ มันสไลด์ตามไปแล้วสมมุติว่าสไลด์มาสุดเราต้องการจะวางแบบนี้เดี๋ยวพอรถขับไปแล้วเราขยับมันก็สไลด์ตามมานะครับน่าจะมีแบบว่าล็อกที่เอาไว้ให้มันอยู่กับที่ก่อนถ้าเราต้องการขยับแล้วค่อยดันให้มันปลดล็อกพอมันสไลด์ง่ายแบบเนี้ยเราวางแขนไว้เดี๋ยวบางทีเราขยับเนี่ยมันขยับตามแบบนี้นะครับก็จะมีตรงจุดนี้นิดนึงที่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็น่าจะให้มันมีล็อกของมันไว้ด้วยนะครับน่าจะดีขึ้นขับมาถึงที่ลำปางแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนคนขับแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้เชงเขาได้ลองถอยจอดดูนะครับเนี่ยถอยจอดแบบที่โล่งๆนี่ดูเลยตรงหน้าห้องน้ำนะให้ลองว่าพอเป็นรถที่มันหมุนเลี้ยว4ล้อเนี่ยถ้าใครที่มาขับแรกๆนะครับท้ายมันจะเลี้ยวตามไปด้วยเวลาเรากะระยะ มันก็จะงงๆนิดนึง ใช่ ใช่ไหม มันจะแปลกๆนิดนึงใส่เกียร์ถอยเอาแค่ถอยให้ตรงช่องจอดก็พอเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับตรงนี้โล่งนะเลยไม่ต้องระวังมาก ใช่ ปกติถ้ามีรถอยู่ด้านข้างเราถ้าเราหมุน จะถอยท่านี้ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยอย่างตอนเนี้ยยังเอียงเลยเห็นไหม ยังเอียงเลยเพราะว่าท้ายมันหมุนตามด้วยไงยิ่งถ้ามีรถจอดขนานข้างอยู่แล้วเราคิดว่าเหมือนกับรถที่ล้อหลังไม่ได้หมุนเลี้ยวตามระวังท้ายมันจะไปโดนอีกคันนะครับต้องคอยระวังด้วยถ้าเพิ่งมาใช้งานแรกๆคือเนื่องจากรถคันที่ขับอยู่เนี่ยไม่ได้เลี้ยว4ล้อพอมาขับคันที่เลี้ยว4ล้อเวลาถอยจอดเข้าใจว่าอย่างเดิมปกติมันจะต้องหันพวงมาลัยเยอะประมาณนี้มันจะต้องลดลงถูกไหมใช่มันจะ เพราะ ต้อง ว่าหันนิดนึงมันก็ไป ใช่ เยอะกว่าแล้ว ใช่ ไง ใช่ อ๋อ ก็วงเลี้ยว4ล้อทำให้วงมันแคบด้วยเวลาเราขับในที่แคบๆเนี่ยคันนี้สะดวกดีนะครับ แต่เวลาถอยเนี่ยต้องระวังนะผมใช้งานก็ยังเกือบเลยยิ่งถ้าเมื่อกี้มีรถขนาดข้างท้ายเรามันจะหมุนเข้าไปหาอีกคันด้วยแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองให้เชงใช้ระบบช่วยจอดนะเดี๋ยวลองวนซ้ายรอบปั๊มดูความสะดวกของระบบช่วยจอดคันนี้นะครับจริงๆแล้วระบบช่วยจอดคันนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานแบบกดให้ระบบทำงานจากมือถือก็ได้นะครับเซตเรียบร้อยลงจากรถแล้วเดี๋ยวเขาถอยเข้าช่องแต่อันนี้เราเป็นแบบลองแบบอยู่บนรถแทนแล้วกันครับพอถึงจุดนี้กดตรงปุ่มนั้นมุมล่างขวาของจอให้เขาสแกนช่องขึ้นมาเพียบเลยนะครับคราวนี้เลือกช่องจอดเฮ้ยมันไม่มีรถจอดอยู่ทำไมมีรถจอดอยู่ แต่ว่ามันไม่มีรถ หรือว่ามันจำที่เราจอดไว้คงไม่ใช่มั้งเลือกช่องไหนก็ได้ลองเลือกดู เลือก ก ช่อ ด งนี้ ปุ๊บ กัน แล้วก็กดเริ่มต้นออโต้พาร์ค โอเค ดูนะครับตอนรถช่วยจอด ดูนี่เขามีเขียนอธิบายด้วยนะว่ากำลังทำอะไรอยู่ ใช่เขา ถ จะ อย มี หลัง บอก ต่อ ระยะ ไปอีกกี่เมตรนะคะแล้วก็นับถอยหลังตัวเลขมาเลยนะคะอันนี้ขาก็พร้อมเหยียบแล้วนะคะเบรกกับมือพอรอประคองคันนี้เขาถอยสมูท ใช่แล้วก็การที่มีบอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ดีเลยนะคะแต่จริงๆกำลังคิดว่าการถ้าเวลาจะเดินหน้าหรือถอยหลังแล้วมีลูกศรบอกเหมือนเทสลานะไอตัวภาพจำลองนี่ก็จะยิ่งดีเข้าไปแต่อย่างน้อยการบอกตรงระยะตรงนี้ก็ดีแล้วนะคะคือบอกว่าทำอะไรพร้อมกับระยะที่จะทำนะคะกี่เมตร5 เมตร10 เมตรเนี่ยถอยจอดเรียบร้อย เห็นไหมดูซิว่าตรงไหม ลองลงไปดูข้างล่างเดี๋ยวผมเปิดดูคือคันนี้เขาช่วยจอดให้สมูทนะครับขนาดว่าเมื่อกี้ถอยเข้าไปบริเวณหมอนรองล้อก็นุ่มมากไม่มีอาการชนแรงๆเนี่ยขนานเป๊ะเลยเป็นไงบ้างเทียบกันระหว่างจอดเองกับระบบช่วยจอดอันนี้เทียบแบบรถโล่งๆนะครับระบบช่วยจอดนี่สะดวกแล้วก็สมูทมากเลยนะคะคือเหมือนพอเรากดตรงสแกนเนี่ยมันคำนวณไว้แล้วว่าเราจะทำยังไงพอเราเลือกปุ๊บว่าจะเอาช่องไหนแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเขาทำงานได้เลยแล้วก็มีความสมูทเลยนะจะเห็นว่าไม่มีอาการของการแบบว่า
เฮ้ยน่าขมำหรือว่าแบบกังวลว่าเดี๋ยวมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ยการเปลี่ยนเกียร์การเดินหน้าถอยหลังจังหวะต่างๆสมูทมาก ถ่ายให้ดูตำแหน่งของเบาะหลังนะครับที่เมื่อกี้ผมบอกว่าพอเซตเบาะหลังให้มันไปทางด้านโซนหลังอะตำแหน่งมันแทบจะอยู่ใกล้เคียงกับล้อหลังนะครับทีนี้พอขับเส้นทางที่เป็นโค้งเยอะๆมันรู้สึกถึงอาการเหวี่ยงที่มากกว่าบริเวณคนขับนะถ้าดูตำแหน่งคนขับอยู่ตรงนี้เกือบจะกลางรถอยู่แล้วนะครับเมื่อวานตอนที่ขับไปอ่างขางผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะในรูปแบบของรถสไตล์นี้นะครับส่วนเชงเขานั่งหลังเขาบอกรู้สึกว่ามันเหวี่ยงมากเลยวันนี้สลับกันนะครับพอเชงมานั่งเป็นคนขับแทนเขาก็บอกว่าตำแหน่งคนขับเนี่ยมันรู้สึกโอเคช่วงเข้าโค้งพอผมนั่งหลังแล้วเซตให้เบาะมันเลื่อนไปทางด้านหลังดูที่เบาะฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับเนี่ยผมเซตถอยหลังไปตำแหน่งมันใกล้ล้อแล้วแต่ให้ดูตำแหน่งที่เชงนั่งตอนนี้ผมเซตให้มันขึ้นมาด้านหน้าหน่อยมันโอเคขึ้นนะครับอาการเหวี่ยงพอมันอยู่ใกล้ๆจุดกลางรถตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นขับทางไกลทางตรงวันที่ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เชงเขาก็นั่งสบายเลยนะครับไม่ได้บ่นว่ามันรู้สึกเหวี่ยงหรืออะไรนะครับแต่ถ้าเป็นเส้นทางที่โค้งเยอะๆแล้วเราเซตเบาะแถว2ไปชิดด้านหลังเนี่ยอาจจะรู้สึกเหวี่ยงและถ้าเป็นคนที่เมารถง่ายก็อาจจะมีการเมาได้นะครับเราสามารถสั่งการรถจากในแอปนะครับให้เคลื่อนที่มาด้านหน้าหรือไปด้านหลังเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับแล้วก็แอปเขาเนี่ยคอนเน็กกับรถด้วยบลูทูธด้วยนะครับดูตรงนี้จะมีสถานะบอกว่าคอนเน็กกันอยู่นี่ขนาดว่ายืนอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวผมลองถอยออกมาไกลๆจะสั่งให้รถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังดูนะครับเวลาที่เราไปช่องจอดที่มันแคบๆมีรถจอดขนาบข้างลองกดที่ตรงนี้เมนูนี้นะครับเขาจะเข้ามาโหมดนี้แล้วก็พับกระจกตอนนี้พับกระจกไปแล้วนะครับก็จะเป็นรูปนี้นะครับผมกดให้รถเดินหน้ารถค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาตอนนี้เชงนั่งอยู่ในรถนะครับอาจจะแปลกใจว่ารถเคลื่อนได้ยังไงค่อยๆเคลื่อนที่นะครับแล้วก็กดให้ถอยหลังตอนนี้ยืนสั่งงานอยู่ไกลๆเนี่ยก็สั่งได้ง่ายเลยนะครับถอยไปชนหมอนรองล้อเดี๋ยวจะลองเดินไปสั่งดูแบบไกลกว่านี้นะผมดูแล้วว่าการคอนเน็กตัวรถกับบลูทูธของรถเนี่ยเขาคอนเน็กได้ไกลเลยเนี่ยสัญญาณบลูทูธยังติดอยู่เลยนะครับนี่ยืนอยู่มุมนี้ตอนนี้ห่างจากรถน่าจะประมาณ30 ถึง 40 เมตรนะครับไกลๆเลยนะตำแหน่งนี้แล้วก็รถอยู่นู่นผมจะลองสั่งให้รถเคลื่อนที่มาข้างหน้านิดนึงดูนะครับเนี่ยเขาคอนเน็กกับรถดูก่อนถ้าสั่งการได้ก็ขึ้นเป็นเครื่องหมายนี้ลองกดยังสั่งงานได้อยู่เลยนะครับตั้งแต่วันที่ขับมานะครับจนเมื่อวานขับไปดอยอ่างขางแล้วก็วันนี้ขับกลับผมพอจะสรุปคร่าวๆสำหรับเรื่องค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารได้แล้วนะครับอย่างเช่นวันเนี้ยขับอยู่ที่ความเร็ว110 120เดินทางไกลเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารจะอยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600 นะครับกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาตั้งแต่เชียงใหม่เลยถ้าเป็นช่วงขับความเร็วต่ำๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับอากาศเข้ามานะครับต้องเป็นความเร็วสูง100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เขารับเข้ามาเนี่ยไม่ได้เยอะนะสังเกตว่าถ้าเป็นคันอื่นๆที่ผมถ่ายให้ดูถ้ารับอากาศภายนอกเข้ามาเยอะตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะลดลงไปต่ำกว่า 1,000 นะครับหรือลงไป 800 600ซึ่งขับทางไกลเนี่ยมันจะช่วยให้เราไม่ค่อยง่วงนอนนะครับแต่ถ้าค่าประมาณ 1,400 1,500 ก็ยังถือว่าโอเคนะเมื่อวานน่ะผมขับไปดอยอ่างขางซึ่งเราไม่สามารถขับที่ความเร็วสูงได้ในเส้นทางที่มันเป็นคดเคี้ยวแล้วก็เป็นเลนสวนแทบจะตลอดเวลาตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปประมาณ 1,800 ถึง 2,000 ผมก็สงสัยว่าทำไมกดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วเขาก็ยังรับเข้ามาน้อยมากยิ่งเป็นช่วงความเร็วแบบไม่ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็รับอากาศข้างนอกเข้ามาน้อยแล้วก็ที่สังเกตได้ชัดเลยนะครับกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเนื่องจากเขารับเข้ามาน้อยนะกลิ่นข้างนอกนี่แทบจะไม่มีเข้ามาเลยนะครับวัดเสียงภายในห้องโดยสารบนพื้นถนนลาดยางนะครับใช้ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่าเสียงจะอยู่ประมาณ60ถึง60กว่านะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเสียงลมทางด้านขวาเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นทางมุมนู้นนะครับเสียงลมพัดผ่านนี้ค่อนข้างดังให้ได้ยินชัดอยู่แต่ถ้าเป็นห้องโดยสารด้านหลังนะครับที่ผมไปถ่ายให้ดูช่วงแรกข้างหลังเนี่ยจะได้ยินเสียงลมน้อยกว่านะครับขนาดตอนที่วัดให้ดูบนถนนคอนกรีตข้างหลังยังตัวเลขต่ำกว่า60เดซิเบลลงมานะครับลองมานั่งที่เบาะผู้โดยสารแถว3ดูบ้างนะคะพอมานั่งเนี่ยอันแรกเลยที่ชอบก็คือเบาะแถว3เนี่ยเขาปรับระดับการเอนได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็เป็นการปรับไฟฟ้าด้วยปุ่มที่ปรับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะทางฝั่งที่ติดกับตัวผนังของรถซึ่งมี2ปุ่มหนึ่งก็คือปรับตัวระดับของตัวที่รองศีรษะหรือ headrest อีกปุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นการปรับเอนนะคะอย่างที่เห็นในกล้องเนี่ยจริงๆปรับเอนได้มากกว่านี้อีกนะเดี๋ยวปรับเอนสุดให้ดูด้วยเลยแล้วกันเนาะคือเอนสุดเนี่ยมันแทบจะนอนเลยนะแต่มันนอนไม่ได้นะเพราะว่าช่วงเบาะตรงหลังช่วงล่างเนี่ยมันดันขึ้นมามันท่านี้มันจะไม่สบายนะแต่พอปรับมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะจริงๆแล้วนี่ระดับการเอนนี่ชอบเหมาะกับสรีระของเชงแอบมากกว่าเบาะแถว2ด้วยแล้วก็นี่นั่งมาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วก็นั่งสบายกว่าที่คิดนะตอนแรกที่จะมาลองนั่งแถว3ก็จะมาลองดีไหมกลัวนั่งแล้วมึนนะคะแต่พอมานั่งจริงเนี่ยก็ชอบอยู่นะคะและต้องบอกด้วยนะคะว่าบรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่นั่งอยู่และเชนบอกว่าชอบเนี่ยก็เขาขับอยู่บนเส้นทางที่ค่อนข้างราบเรียบแล้วก็ตรงยาวๆเลยนะคะจะไม่ได้ขึ้นเขาลงเขาหรือมีทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งเยอะๆนะไม่มีเพราะถ้าเชงนั่งแถว3เนี่ยเมื่อวานนี้นะคะก็คือวันที่เราขับจากเชียงใหม่ไปอ่างขางเนี่ยเมื่อวานนี้อาจจะมึนได้นะเพราะว่าทางมันคดเคี้ยวแล้วก็ขึ้นลงเขาตลอดเวลาแล้วเป็นโค้งที่ค่อนข้างหักศอกแคบๆด้วยการนั่งข้างหลังเนี่ยก็น่าจะตัวเหวี่ยงมากกว่าบริเวณที่เรานั่งตรงผู้โดยสารแถวที่2นะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าวิ่งบนทางราบนะคะไม่ได้ขึ้นเขาลงเขาไม่ได้แบบว่าเจอโค้งเยอะๆเนี่ยนั่งเบาะแถว3เนี่ยสำหรับเชงเนี่ยรู้สึกว่าสบายแล้วก็ดีกว่าที่คิดนะคะตัวเบาะนี่ก็ซัพพอร์ตค่อนข้างโอเคนะคะจะเห็นว่าตรงนี้มีช่วงนูนออกมาเพื่อที่จะรับบริเวณช่วงหลังช่วงล่างด้วยขากลับนี่ขับยาวจากเชียงใหม่ตอนนี้มาถึงที่กำแพงเพชรแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเป็นปั๊มปตท.ที่มี EV Hub อยู่เดี๋ยวผมจะแวะไปชาร์จที่ฝั่งนั้นนะครับเราต้องกลับรถแล้วก็วนไปชาร์จนะแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 22% นะครับตั้งใจขับไกลมาจากเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเราลองชาร์จกับ EV Hub ที่เป็น180กิโลวัตต์จากแบตเตอรี่ประมาณ 20-22% นี้นะครับเดี๋ยวดูว่าไปถึงแล้วแบตเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามปั๊มพอดีระยะทางที่บอกว่าเราจะต้องขับกลับไปเนี่ยบอกว่า 9.9 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Google Map เขาคำนวณระยะกลับรถไว้ไกลเดี๋ยวลองดูระยะที่เราต้องกลับรถจริงๆว่าเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับหน้าจอกลางตอนนี้ผมใช้ Apple CarPlay นะครับแล้วก็เปิดตัว Google Map เวลาที่ใช้งานเนี่ยเขาขึ้นเต็มจอพอดีเป๊ะเลยนะครับเหมือนเป็น iPad เครื่องหนึ่งเลยบนหน้าจอเขาบอกให้ไปอีก 3.5 กิโลเมตรนะครับถึงจะไปจุดกลับรถแต่จุดกลับรถอยู่ตรงนี้นี่เองแสดงว่าระยะทางบน Google Map ที่บอกเนี่ยประมาณ3กิโลเมตรไปกลับรถก็คือลบออกไปได้เลยนะครับ6กิโลเมตรเพราะเขาให้เราขับต่อไปอีก 3.1 กิโลแล้วค่อยกลับรถระยะทางกลับรถจริงๆนี่มันนิดเดียวเองนะครับพอกลับรถเสร็จระยะทางที่เขาคำนวณใหม่เนี่ยบอกว่าอีก 1.8 กิโลเมตรจะถึงปั๊มก็แปลว่าตอนที่เรากำลังขับมานะครับตอนที่อยู่ตรงข้ามกับปั๊มขับมาอีกประมาณไม่เกิน2กิโลแล้วก็เจอจุดกลับรถแล้วก็กลับมาที่ปั๊มนะครับแป๊บเดียวแต่ใน Google Map เนี่ยบอกให้ไปอีกไกลเลยนะครับแล้วเวลาที่เราชาร์จเสร็จออกมาจากปั๊มก็จะมีจุดกลับรถอยู่ใกล้ๆเลยถ้าเป็นรถที่สามารถวิ่งได้ระยะไกลแบบนี้นะครับขับยาวๆจากเชียงใหม่มาแวะชาร์จที่นี่ก็ชาร์จได้แรงนะครับแล้วเราก็ขับตรงยาวเข้าที่กรุงเทพได้เลยนะครับมาถึง
ส่วนใหญ่โล่งเลยนะที่ EV Hub เนี่ยไม่ต้องลุ้นนะครับเมื่อกี้ผมเปิดใช้ตัว Apple CarPlay อยู่นะครับเวลาเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยเนี่ยเขาก็เปิดชุดนี้โอเวอร์เลย์ขึ้นมาทันทีเลยนั่งข้างหลังมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เรียกว่านอนมาดีกว่า นอนต่อยาวๆ ก็หลับสบายอยู่เพียงแต่ว่าช่วงที่ถนนมันเป็นคลื่นแล้วก็หรือเป็นรอยต่อสะพานเนี่ยมันก็จะมีความเด้งๆนิดนึงซึ่งก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ารถมันคันใหญ่แล้วก็นั่งอยู่ท้ายสุดแถมบรรทุกน้ำหนักไว้ด้านหลังด้วยนะคะแล้วโดยรวมส่วนตัวก็รู้สึกว่ารับได้นะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% จากเชียงใหม่ขับมาถึง EV Hub กำแพงเพชรแบตเตอรี่เหลือ 21% นะครับความเร็วที่ใช้อยู่ในช่วง 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงท้ายๆเนี่ยผมพยายามขับให้เร็วขึ้นเพื่อให้แบตลดเหลือน้อยลงนะครับนี่ยังเหลือ 21% กะว่าจะเหลือสัก 20 ส่วนระยะทางที่ขับมาทั้งหมดคือตรงนี้นะครับหลังจากชาร์จตั้งแต่เริ่มเนี่ยผมกดล็อกรถไปครั้งหนึ่งมันเลยรีเซ็ตค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 20.3 เนี่ยก็จะเป็นของระยะทางตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับอันนี้ผมเปิดเป็น Apple CarPlay ให้ดูสังเกตว่ามันเต็มหน้าจอทุกมุมเลยนะครับเหมือนเป็น iPad เครื่องหนึ่งเลยการทัชก็ลื่นไหลดีเลยนะครับเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 21% นะครับแป๊บเดียวขึ้นมา 24% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยอยู่ 178.8 กิโลวัตต์ก็คือเรียกว่าสุดสเปคของตู้แล้วนะครับ180 กิโลวัตต์ผมถ่ายให้ดูอุณหภูมิช่วงเริ่มต้นชาร์จอยู่ประมาณ31ถึง35องศานะครับอุณหภูมิแบตเตอรี่ต่ำสุด31แล้วก็สูงสุด35แล้วเดี๋ยวดูระหว่างชาร์จนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะอุณหภูมิขึ้นไปสูงถึงเท่าไหร่สเปคคันนี้รับได้สูงสุดที่330กิโลวัตต์แต่เราเอามาชาร์จกับกำลังไฟที่อยู่แค่ประมาณ 60-70% ของสเปคที่เขารับได้นะครับคิดว่าน่าจะรับได้ยาวๆอย่างนี้จนถึงแบตเตอรี่ 79% เลยนะครับเพราะว่า 80% เนี่ยมันจะลดเหลือประมาณ100กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จมา20นาทีนะครับจากแบตเตอรี่21ขึ้นมาที่ 77% แล้วก็กำลังไฟยังอยู่ที่178กิโลวัตต์นะครับมาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่45องศาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนนี้เลยนะว่ามันจะดรอปลงสักช่วงไหนนะครับน่าจะ79ไป 80% ตอนนี้ยังอยู่178กิโลวัตต์นะครับกราฟนี่ดีมากเลยนะชาร์จจากแบตเตอรี่ต่ำๆ 21% ขึ้นมาเกือบ80เนี่ยได้แฟตเคิร์ฟมาตลอดเลย 79% นะครับตอนนี้ยังอยู่178กิโลวัตต์แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูช่วง 80% พอพ้น 80% ไปแล้วเนี่ยเขาจะลดกำลังไฟลงเหลือ100กิโลวัตต์ทีนี้อุณหภูมิตัวแบตเตอรี่มันก็จะค่อยๆต่ำลงแล้วลดลงมาเหลือ 94.7 กิโลวัตต์แล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 81% แล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ยังอยู่ที่45องศาอันนี้เป็นการลดกำลังไฟตามสเปคของแบตเตอรี่เขาแล้วนะครับไม่ได้ลดเพราะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่สูงเกินไปผมลองชาร์จดูก่อนหน้านี้แล้วก็คือได้สูงสุดนะครับประมาณ193กิโลวัตต์ช่วงแบตเตอรี่ 79% พอ 80% ก็ดรอปลงเหลือ100กิโลวัตต์อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่100กิโลวัตต์แบตเตอรี่ 99% แล้วนะครับเราชาร์จมาทั้งหมด44นาทีช่วง20นาทีแรกเนี่ยเราชาร์จจาก21ถึง 80% ได้มาตั้ง 59% แต่ว่าช่วง20กว่านาทีหลังเนี่ยใช้เวลาใกล้เคียงกันแล้วก็มากกว่าด้วยนะแต่ได้แบตมาแค่ 20% เองนะครับถ้าเป็นการเดินทางไกลแบบนี้เราชาร์จแค่ 80-90 ก็พอแล้วนะครับมาดูที่กราฟการชาร์จนะครับช่วงท้ายๆถ้าเราดูจากกราฟก็จะชัดเจนเลยว่าช่วงแรกเนี่ยกำลังไฟมันต่างกันเยอะเลยพอเกิน 80% มาแล้วดรอปเหลือ100พอช่วง85กว่าถึง90ก็เริ่มตกลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เหลือกำลังไฟอยู่ที่ 28.5 กิโลวัตต์ช่วง 99% นะครับจากกำแพงเพชรตอนนี้กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับอยู่บนโทเวย์
แล้วก็ระยะทางที่เราขับมาตอนนี้อยู่ที่ 272 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรใช้ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักช่วงหลังๆนี้จะเป็น 110-120 นะครับแบตเตอรี่เหลือ 49% นะครับถ้าดูจากการใช้พลังงานแล้วก็ระยะทางที่เราขับมาตอนนี้เรียกว่าขับแบบแบตหมด 100% เนี่ยก็จะได้ประมาณ500 กว่ากิโลเมตรนะครับระยะทางจากกำแพงเพชรมาที่บ้าน 297.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 20 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับอันนี้ขากลับเนี่ยเราขับความเร็วสูงกว่าขาไปที่เทียบกันนะขาไปขับจากกรุงเทพไป EV Hub ระยะทาง300 กิโลเมตรกว่าแบตเตอรี่เหลือ 50% อันนั้นใช้ความเร็ว 80-100 มากกว่าส่วนขากลับเนี่ยใช้ 100-120 แล้วก็ช่วงหลังจะเป็น 110-120 เป็นหลักนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 43% ก็ถือว่าเหลือเยอะเลยนะครับถ้าเราชาร์จที่ EV Hub แค่ 80% แบตก็ยังเหลืออีกตั้ง 23% เลยนะครับขับกลับมาถึงกรุงเทพแล้วค่อยเสียบชาร์จที่บ้านก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วลองเปิดตู้เย็นให้ทำงานที่อุณหภูมิเย็นสุดไว้นะครับผมตั้งให้ตู้เย็นทำงานเนี่ยตั้งแต่ตอน 4 ทุ่มตอนนี้ 8 โมงเช้าแบตเตอรี่หายไป 2% ระยะทางจาก 690 กิโลเมตรเนี่ยลดลงเหลือ 677 กิโลเมตรนะครับระยะทางที่วิ่งได้อันนี้เป็นมาตรฐาน NEDC หายไป 13 กิโลเมตรก็ถือว่ากินไฟน้อยอยู่นะครับเปิดมาตั้ง 10 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดลงไปแค่ 2% ถึงแม้เราจะดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถแล้วสามารถเลือกให้เขาทำงานต่อได้อีก 24 ชั่วโมงเลยนะครับสั่งผ่านแอปก็ได้หรือว่าจะกดที่บนหน้าจอรถนี้ไว้ก็ได้นะครับเป็นได้ทั้งเครื่องทำความเย็นแล้วก็ทำความร้อนทำอุณหภูมิได้ต่ำสุดอยู่ที่0 องศาแล้วก็ทำความร้อนสูงสุดได้ที่50 องศานะครับถ่ายดูความร้อนรอบๆตู้เย็นนะครับอันนี้เราเปิดให้ตู้เย็นทำงานมาแล้วทั้งหมด10 ชั่วโมงก็จะมีแค่อุณหภูมิอุ่นๆอยู่บริเวณแผงตรงนี้นะครับแผงสำหรับสั่งงานประมาณ30 กว่าองศาแล้วก็ถ้าส่องเข้าไปที่ด้านในด้านข้างเบาะคนขับตรงนู้นนะครับมันจะอยู่ลึกๆเลยอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 30-32 องศาตรงนั้นจะมีรูระบายความร้อนออกมานะครับแล้วก็ดูที่ฝั่งผู้โดยสารอุณหภูมิที่ออกมาจากรอบๆก็แค่ประมาณ30 องศานะครับไม่ได้ร้อนเลยแล้วก็กดดูอุณหภูมิภายในตู้เย็นนะครับที่เราให้ทำความเย็นมา10 กว่าชั่วโมงอุณหภูมิภายในตู้เย็นเนี่ยอยู่ที่1 ถึง-1 องศานะครับไวเลสชาร์เจอร์สำหรับด้านหน้าจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่15 วัตต์นะครับส่วนไวเลสชาร์เจอร์ของเบาะแถวที่2จ่ายกำลังไฟได้สูงสุด50 วัตต์ช่อง USB-C ทางด้านหน้าจ่ายไฟสูงสุดได้60 วัตต์ในส่วนที่นั่งแถวที่2ตรงจุดนี้เขาก็มีเขียนบอกมาเลยว่าจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่60 วัตต์ทดสอบดูแล้วก็จ่ายกำลังไฟได้ใกล้เคียงกับ60 วัตต์และ USB-C ในแถวที่3จ่ายกำลังไฟได้สูงสุดประมาณ10 วัตต์นะครับตำแหน่งสำหรับเก็บตัวน้ำหอมนะครับจะอยู่ด้านใต้คอนโซลกลางแต่ละแท่งเนี่ยจะมีชื่อกลิ่นเขียนระบุไว้เลยนะครับทำให้การเปลี่ยนเนี่ยมันจะได้ไม่สลับที่กันการล็อกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับแม่เหล็กดึงไว้นะครับแล้วก็การเปิดใช้งานมาที่เมนูปรับอากาศแล้วก็เลือกไปที่น้ำหอมนะครับเลือกกลิ่นที่เราต้องการได้เลยแล้วก็เลือกความแรงของกลิ่นได้นะครับเป็นแรงหรือเป็นอ่อนหรือเป็นปิดการใช้งานนะครับ
เซตแอร์ในรถให้เป็นแบบเย็นสุดนะครับทุกโซนเลยเดี๋ยวดูการตั้งค่าที่ตรงนี้ก่อนอันนี้โซนหน้านะครับลมแรงสุดแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดที่18แถวหลัง18นะครับทั้งหมดเขาจะมี5โซนสำหรับเครื่องปรับอากาศนะครับปรับอุณหภูมิแยกกันได้หมดเลยแล้วก็มาดูที่หน้าจอคนขับนะครับตอนนี้ผมเปิดฝากระโปรงหน้าไว้ด้วยเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงด้านหน้าเวลาที่เราเซตให้แอร์เนี่ยทำงานเย็นสุดนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกประมาณ30องศาสำหรับกระโปรงหน้าเนี่ยจะต้องใช้ตัวขาค้ำนะครับไม่ได้เป็นโชคด้านหน้าเนี่ยก็มีที่ให้ได้เห็นอยู่แค่นี้นะครับตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำล้างกระจกแล้วก็เติมตัวน้ำมันเบรกที่ตรงนี้ฟังเสียงตรงนี้ดูนะครับเนี่ยเสียงลมเรียกว่าไม่ได้แรงมากเลยนะนี่ขนาดว่าเซตแอร์ให้มันทำงานหนักสุดแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าอุณหภูมิภายนอกสูงกว่านี้เช่น35องศามันจะดังขึ้นมาอีกสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ที่อุณหภูมิ30องศาแล้วผมเซตแอร์ไว้ที่18องศาทั่วทั้งรถมาประมาณ10นาทีแล้วนะครับเสียงการทำงานของพัดลมด้านหน้าเนี่ยก็ดังอยู่แค่เท่านี้ผมฟังดูใกล้ๆเนี่ยยังแทบจะไม่ได้ยินเสียงของคอมแอร์เลยนะได้ยินแต่เสียงพัดลมนะครับบางคันถ้าเราตั้งแอร์ไว้เย็นขนาดเนี้ยจะได้ยินเสียงคอมแอร์ทำงานดังออกมาเลยตอนนี้จอดรถอยู่กลางแดดนะครับแต่ว่าอุณหภูมิไม่ได้ร้อนมากอุณหภูมิภายนอกประมาณ30องศาอันนี้ให้ดูภายนอกคร่าวๆแต่เดี๋ยวจะพาดูภายในนะครับผมเปิดแอร์ไว้ให้เป็นเบาะลมเย็นทุกที่นั่งจะให้ดูตำแหน่งที่ลมเย็นออกมานะครับเบาะคนขับด้านหน้าอุณหภูมิเบาะอยู่ประมาณ21องศานะครับ21-22องศาตามตำแหน่งที่มีการเป่าลมออกมาส่วนตำแหน่งที่ไม่ได้มีลมออกมาก็ประมาณ26องศานะครับดูที่เบาะฝั่งผู้โดยสารก็จะอยู่ประมาณ21-22องศาคราวนี้ไปดูที่ด้านหลังนะครับที่เบาะด้านหลังตรงนี้นะครับเราจะเห็นเป็นสีฟ้าเข้มๆไปถึงสีน้ำเงินเลยอุณหภูมิอยู่24องศานะครับดูผ่านกล้องจับความร้อนเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าลมที่เป่าออกมาอยู่บริเวณไหนบ้างและบริเวณนี้ลมที่เป่าออกมาเท้านะครับตรงนี้ก็จะเป่าออกมาซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับเป็นลมที่มาเป่าผู้โดยสารแถวกลางมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวาและด้านข้างที่เสาตรงนี้มีแอร์สำหรับเป่าผู้โดยสารแถวที่2อยู่ที่บริเวณนี้ด้วยนอกจากตำแหน่งบนหลังคาแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูตำแหน่งบนหลังคาตอนนี้เราจอดอยู่กลางแดดนะครับจะเห็นว่าจุดที่เป็นสีเข้มๆเนี่ยตรงนี้คือที่แอร์เป่าลงมานะครับดูผ่านกล้องจับความร้อนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย16-18องศาอันนี้เป็นอุณหภูมิบริเวณม่านบังแดดนะครับมีม่านบังแดดในเมืองร้อนเนี่ยก็ช่วยกันความร้อนได้พอสมควรเลยนะครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่39องศาสำหรับม่านบังแดดต้องบอกว่าเวลาที่เราจอดรถอยู่กับที่เนี่ยอุณหภูมิบนหลังคามันอาจจะร้อนกว่าเวลาที่เราขับนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับเนี่ยมันจะมีลมมาช่วยพัดระบายความร้อนแผ่นกระจกด้านบนด้านหลังเนี่ยจะมีแอร์เป่าออกมานะครับที่บริเวณตำแหน่งนี้ออกมาเบาๆมาโดนช่วงเท้าของผู้โดยสารแถวหลังสุดนอกจากมีอยู่บริเวณนี้แล้วทางฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้จะมีช่องลมที่เป่าลมแอร์ออกมาบริเวณนี้ด้วยลมที่เป่าออกมาตรงนี้ก็แรงดีนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของแอร์ด้านบนที่เป่าลงผู้โดยสารด้านท้ายพอมาลองนั่งดูเนี่ยแอร์ที่เป่าออกมานี้ก็เย็นดีนะครับแอร์มันจะเป็นแบบกระจายไปทั่วๆเลยไม่ได้พุ่งมาโดนที่ตัวเราเต็มๆอันนี้ถ่ายให้ดูจากมุมมองทางด้านหลังนะครับให้เห็นช่องแอร์พอเรามองผ่านกล้องจับความร้อนจะเห็นว่าลมมันจะออกมาบริเวณนี้แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีนะครับ
แล้วก็บริเวณมุมตรงนี้ลองดูเมนูการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยเยอะมากผมอาจจะเปิดดูให้ไม่หมดนะเริ่มที่เมนูรถยนต์ก่อนนะครับคร่าวๆที่หน้านี้ก็จะมีแรงดันลมยางบอกแล้วก็มีกราฟการใช้พลังงานนะครับข้างล่างนี้มี Trip A Trip B ตัว Trip A Trip B เราสามารถกดรีเซ็ตที่ตำแหน่งนี้ได้เลยโหมดการบำรุงรักษาที่ปัดน้ำฝนพอเรากดเปิดเขาจะยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นมาตั้งไว้นะครับให้เราสามารถเปลี่ยนยางที่ปัดน้ำฝนได้โหมดการบำรุงรักษาช่วงล่างเนื่องจากคันนี้ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับถ้าเราเอารถไปยกลิฟต์ขึ้นเนี่ยจะต้องกดเปิดโหมดตรงนี้ก่อนเพื่อให้เขาล็อกระบบถุงลมไว้นะครับโหมดขึ้นยานแม่อันนี้เอาไว้เวลาขึ้นรถสไลด์เมนูถัดมาหน้าต่างประตูก็จะเป็นเมนูการควบคุมพวกประตูและหน้าต่างนะครับพวกม่านก็เลือกใช้งานที่เมนูนี้ได้เลยเซตค่าการล็อกประตูนะครับเวลาที่เรากดล็อกจะให้มีเฉพาะไฟกระพริบหรือว่ามีเสียงแตรด้วยก็เซตที่ตำแหน่งนี้มือจับแบบ pop out ก็คือเวลาเรากดปลดล็อกรถมือจับจะเปิดออกมาให้เรานะครับอันนี้ผมเลือกเป็นปิดไว้เวลาที่เรากดปลดล็อกรถเนี่ยคนอื่นก็จะยังไม่รู้เราเดินมาถึงรถค่อยกดที่มือจับแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการตอบสนองต่อการล็อกเมื่อกี้เป็นปลดล็อกอันนี้เป็นล็อกนะครับก็เซตได้คล้ายๆกันเลยและด้านล่างพวกปลดล็อกรถอัตโนมัตินะครับเวลาเราเดินเข้ามาใกล้ๆรถหรือเดินออกห่างจากรถตัวรถก็จะล็อกแล้วก็ปลดล็อกให้เองเมนูด้านล่างเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการตั้งค่าการล็อกรถต่างๆถัดมาที่เมนูหน้าต่างและประตูอันนี้จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการเปิดปิดประตูนะครับการล็อกประตูเซตได้จากด้านล่างนี้เลยผมจะเปิดแบบผ่านคร่าวๆให้ดูนะครับเผื่อใครต้องการดูก็อาจจะกดพอสไว้เพราะเมนูมันมีเยอะมากถ้าจะให้ผมอธิบายให้ทั้งหมดนี้น่าจะนานเลยนะครับมีการตั้งค่าความสูงต่ำของฝากระโปรงท้ายตรงนี้นะครับเนี่ยการล็อกต่างๆก็อยู่ตรงนี้ระบบไฟส่องสว่างมีไฟภายในรถยนต์แล้วก็ไฟด้านนอกนะครับตอนนี้เป็นไฟรถยนต์ก็คือพวกไฟหน้าการทำงานของไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติหรือพวกระบบไฟสูงมาเซตได้ที่หน้านี้เลยนะครับถัดมาแสงโดยรอบอันนี้เป็น Ambient Light ภายในรถเบาะเราสามารถสั่งงานเบาะทุกเบาะได้จากหน้าจอตรงกลางนี้ได้เลยนะครับเลือกตำแหน่งเบาะแล้วก็เซตที่ตรงนี้ได้แม้จะเป็นเบาะแถวกลางปรับให้เป็น Zero Gravity ก็สั่งที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเบาะทุกเบาะเขาเป็นไฟฟ้าก็เลยสามารถสั่งรวมที่หน้าจอกลางนี้ได้เลยขนาดว่าเบาะท้ายสุดเนี่ยสั่งพับเก็บก็กดสั่งจากหน้าจอกลางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โหมดการนวดนี้จะมี4เบาะนะครับเบาะคนขับด้านหน้าผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็แถว2ทั้ง2เบาะกดจิ้มเลือกตรงนี้โหมดการขับขี่อันนี้ที่ผมได้เปิดให้ดูช่วงที่พาขับนะครับที่ตรงนี้นะครับการแจ้งเตือนขณะขับขี่มีเสียงแจ้งเตือนเมื่อมีความเสี่ยงเช่นมีรถขับเข้ามาด้วยความเร็วใกล้ๆรถเราก็จะมีเสียงร้องเตือนนะครับแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในบางเมนูเนี่ยเขาจะมีรูปให้เราสามารถกดดูได้ด้วยนะครับเนี่ยจะเป็นภาพแอนิเมชันว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยมันทำงานยังไงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยตัว X Pilot นะครับระบบช่วยขับที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยหรือว่าพวกการเตือนต่างๆการเตือนออกนอกเลนพวกนี้นะครับมาเซตที่ระบบช่วยเหลือแล้วก็ความปลอดภัยถ้าเมนูไหนเนี่ยมีสัญลักษณ์ตรงนี้เรากดดูได้เลยนะครับเขาจะมีรูปจำลองให้เราดูอันเนี้ยทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นการตรวจจับ Blind Spot เป็นแบบไหนนะครับมีหมดเลยให้เราดูอันเนี้ยทำให้เราเข้าใจได้ง่ายเลยนะครับระบบต่างๆที่ให้มาเห็นไหมครับว่ามันเยอะมากเลยผมเปิดแบบไวๆให้ดูนะครับการขับขี่ตัวเลนเซนเตอร์ลิงนะครับช่วยให้รถอยู่กลางเลนกดเปิดปิดระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติที่ตรงนี้ก็มีรูปให้ดูระบบช่วยจอดนะครับช่วยจอดอัจฉริยะแล้วก็ค้างภาพกล้องระหว่างที่ถอยหลังตรงนี้มีปุ่มตรงนี้ให้เรากดดูได้เลยระบบสั่งงานด้วยเสียงเข้ามาเซตที่ตำแหน่งนี้นะครับระบบเสียงของลำโพงนะครับการเซต EQ ต่างๆก็เข้ามาเซตในหน้านี้เสียงจำลองของรถเสียงไดเวอร์อันนี้จะเป็นเสียงบริเวณผ
นักพิงศีรษะของคนขับด้วยนะครับที่จะมีเสียงออกมาเวลาที่นำทางหรือการแจ้งในโหมดต่างๆนะครับระดับเสียงก็เซตตรงนี้ปรับระดับเสียงตามความเร็วมีเยอะไปหมดเลยแล้วก็ถัดมาการชาร์จในโหมดการชาร์จเราก็เซตได้นะครับจะให้รถเนี่ยชาร์จไปที่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างคันนี้เป็นแบตเตอรี่ NMC นะครับเขาก็มีข้อความเตือนไว้ด้วยว่าควรจะเซตสักประมาณ 90% เนี่ยจะได้ช่วยยืดอายุของแบตเตอรี่นะครับเลือกมาตรฐานที่แสดงระยะทางนะครับ WLTP Dynamic NEDC แสดงเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ควบคุมอุณหภูมิแบตก่อนการชาร์จนะครับถ้าแบตร้อนเกินไปเขาก็จะควบคุมให้อุณหภูมิมันต่ำลงอันนี้เซตสำหรับการชาร์จ AC นะครับว่าจะให้ชาร์จที่กี่แอมป์ตัวกล้องตั้งค่ากล้องต่างๆนะครับอันนี้กล้องบันทึกการขับขี่เราจะต้องเอา USB มาเสียบไว้ถึงจะสามารถบันทึกขณะที่ขับขี่ได้นะครับตัวนี้เป็นโหมด Sentry เวลาที่เราจอดรถล็อกรถไว้เผื่อมีใครมาใกล้ๆรถเราหรือมาชนรถเราเนี่ยตัวกล้องเขาก็จะบันทึกไว้นะครับถัดมาการแสดงผลหน้าจอตรงนี้นะครับเลือกแสงสว่างแยกกันได้เลยนะครับระหว่างจอกลางหรือจอด้านหน้าคนขับตัวจอด้านหลังนะครับสั่งเปิดปิดจากด้านหน้าปรับมุมจากหน้าจอกลางด้านหน้าได้เลยแล้วก็มาที่การเชื่อมต่ออันนี้ก็เป็นพวกบลูทูธแล้วก็ไวเลสนะครับหรือว่าแชร์อินเทอร์เน็ตออกจากตัวรถก็ได้เลือกย่านความถี่ก็ได้นะครับว่าจะเป็น5 กิกะเฮิรตซ์หรือว่า 2.4 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ที่อุปกรณ์อันนี้ก็ตัวตู้เย็นนะครับตรงนี้เรามาเซตอุณหภูมิตู้เย็นจากจอด้านหน้าก็ได้นะครับเลือกจำนวนชั่วโมงที่จะให้ตู้เย็นเนี่ยทำความเย็นต่อไปหรือว่าทำความร้อนต่อไปอีกกี่ชั่วโมงก็เซตที่ตรงนี้ได้เปิดปิดก็ตรงนี้เปิดประตูตู้เย็นจากด้านหน้าก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับและเมนูสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับอันนี้ให้ดูว่าเวอร์ชันที่ผมรีวิวให้ดูอยู่ตอนนี้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับวิดีโอที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นวิดีโอที่บันทึกจากกล้องรอบคันนะครับกล้องด้านหน้าเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับด้านบนป้ายทะเบียนแล้วก็บนกระจกด้านหน้าภาพที่อัดทั้งหมดนี้จะเป็น Full HD 1080p นะครับโดยที่กล้องบนกระจกด้านหน้าเนี่ยจะมีเรคคอร์ดพวกความเร็วเกียร์ที่ใช้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเปิดไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวมีบันทึกบอกไว้หมดนะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ของคันนี้นะครับสเปคเขารับได้สูงสุดที่330กิโลวัตต์ผมเคยนำไปทดสอบชาร์จกับตู้หัวเว่ยมาแล้วรับได้สูงสุดที่331กิโลวัตต์แล้วก็ใช้เวลาชาร์จจากแบตเตอรี่ 9% ถึง 100% เนี่ยประมาณ50นาทีนะครับเป็นแบตเตอรี่สถาปัตยกรรม800โวลต์ด้วยนะครับเดินทางในไทยเนี่ยถ้าไปเจอตู้120กิโลวัตต์ที่จำกัดกระแสไฟไว้ที่200แอมป์คันนี้ก็ยังสามารถรับกำลังไฟได้เต็ม120กิโลวัตต์เลยนะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่400โวลต์เนี่ยจะรับกำลังไฟได้แถวๆ80ถึง90กิโลวัตต์ไม่เกินนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งของแบตเตอรี่800โวลต์และที่ผมพาเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่กลับมากรุงเทพเนี่ยไปชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์ตู้180กิโลวัตต์เราสามารถชาร์จได้กำลังไฟสูงสุดของตู้ได้จนถึงแบตเตอรี่ 80% นะครับเพราะว่าคันนี้สเปคเขาคือ330กิโลวัตต์พอเราไปชาร์จกับกำลังไฟที่อยู่ประมาณ 50-60% ของสเปคที่เขาจะรับได้เนี่ยข้อดีคือแบตเตอรี่มันยังไม่ร้อนจนเกินไปนะครับในขากลับเนี่ยที่ผมชาร์จกับกำลังไฟ180กิโลวัตต์จากแบตเตอรี่ 20% ถึง 80% ใช้เวลาไปประมาณ 20-22 นาทีถึงแม้อุณหภูมิแบตเตอรี่จะขึ้นไปประมาณ45องศาเนี่ยยังคงกำลังไฟไว้ที่178-179กิโลวัตต์ได้อยู่นะครับแล้วก็ที่แบตเตอรี่ประมาณ 78% เนี่ยผมเคยไปทดสอบดูอีกครั้งแล้วเนี่ย
มันสามารถรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง193กิโลวัตต์เลยก็ถือว่าการรับกำลังไฟของเขานี่ทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยการจัดการพลังงานทำได้ดีด้วยกลายเป็นว่าเราสามารถใช้เวลาชาร์จที่ไม่นานแล้วก็เดินทางต่อได้อีกไกลเลยนะครับเช่นในขากลับจากเชียงใหม่เนี่ยผมแวะชาร์จที่กำแพงเพชรถ้าผมชาร์จแค่ 80% เนี่ยมันก็พอที่เราจะเดินทางระยะเกือบ300กิโลเมตรกลับเข้ามากรุงเทพได้แล้วนะครับสรุปการใช้งาน X เผิง X9 รุ่น Luxury นะครับก็ได้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับขนปูนเดินทางไปเชียงใหม่กับคันนี้นะหลายคนรีเควสต์มานะครับก็ตั้งแต่ที่ผมได้รีวิวให้ดูครั้งแรกแล้วนะครับดูการจัดการพลังงานและการชาร์จของคันนี้เนี่ยผมก็อยากขับกรุงเทพเชียงใหม่ดูมากๆเลยนะว่าจะเป็นยังไงได้เห็นแล้วนะครับขับกรุงเทพไปถึงลำปาง500กิโลเมตรโดยไม่ต้องแวะชาร์จก็สามารถทำได้ความเร็วเดินทางก็อยู่ในช่วง80ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถหนักขนาดนี้รวมน้ำหนักบรรทุกมาแล้วเนี่ยเกือบ3ตันแต่จัดการพลังงานได้ดีมากเลยนะครับและด้วยแบตเตอรี่ที่เป็นสถาปัตยกรรม800โวลต์นะครับทำให้เราชาร์จได้เร็วใช้เวลาแวะชาร์จระหว่างทางเนี่ยแค่แป๊บเดียวเองเราชาร์จแค่18นาทีเนี่ยเดินทางไปถึงเชียงใหม่ได้แล้วนะครับขากลับก็เหมือนกันนะครับขับจากเชียงใหม่มาถึงกำแพงเพชรแวะชาร์จ20นาทีก็ขับยาวถึงกรุงเทพได้เลยนะครับเรื่องพละกำลังที่เอาไปทดสอบขึ้นดอยอ่างขางก็ได้เห็นแล้วนะครับพละกำลังเนี่ยเหลือๆเลยขนาดว่าน้ำหนักรถเนี่ยเกือบ3ตันนะครับมีกำลังในการขึ้นเขาได้สบายๆเลยนะมีแค่เรื่องของยางที่มันอาจจะไม่เกาะถนนดีสักเท่าไหร่ทำให้เวลาเราเร่งคันเร่งแรงๆเนี่ยมันเกิดอาการหมุนฟรีนะครับส่วนเรื่องพละกำลังทั้งโหมดสปอร์ตโหมดสบายก็ทำได้ดีเลยการลองหยุดออกตัวตามเนินชันต่างๆก็ไม่มีปัญหานะครับก็จะมีในเรื่องเวลาที่เราหยุดอาจจะต้องเหยียบเบรกหรือให้มันออโต้โฮทำงานรถจะได้ไม่ถอยหลังลงนะครับส่วนเรื่องความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารเนี่ยเบาะคนขับก็นั่งสบายดีนะครับแอร์เย็นคือตั้งแต่ X เผิง G6 แล้วผมขับไปเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าแอร์เขาเย็นดีมากเลยเรื่องแอร์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าช่วงแรกที่เราขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รู้สึกเย็นมากแต่ถ้าเป็นการขับทางไกลนะครับทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเนี่ยเย็นดีมากเลยต้องปรับแอร์ขึ้นไปประมาณ23องศาถ้าเป็นรถคันอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะตั้งไว้ประมาณ20องศานะครับถึงจะรู้สึกว่ามันเย็นแต่ใน X เผิงเนี่ยเย็นจนหนาวเลยนะครับเบาะทุกที่นั่งเนี่ย4ที่นั่งนะครับมีลมเย็นทุกเบาะมีเบาะนวดแล้วก็มีเบาะอุ่นเผื่อว่าแอร์มันหนาวเกินก็ต้องเปิดเบาะอุ่นตอนสุดท้ายนะครับทีนี้เรื่องเบาะในตำแหน่งอื่นๆที่เชงเขาได้นั่งมาตลอดทริปนะครับ CEO ของเราลองถามว่าเป็นยังไงบ้างก็นั่งมาทั้ง3แถวแล้วนะคะทั้งที่นั่งคนขับแถว2แล้วก็แถว3ตรงส่วนของที่นั่งคนขับเนี่ยก็ถือว่านั่งได้สบายเลยเพียงแต่ว่าเรื่องของความสูงของเบาะที่ปรับได้เนี่ยสูงสุดเนี่ยคือขับได้ไหมเชงขับได้นะเพียงแต่ว่าเชงจะมองไม่เห็นตัวปลายของกระโปรงรถคือมองไม่เห็นกระโปรงรถเลยนั่นแหละเพราะว่าดีไซน์ของรถที่มันเป็นสโลปลงไปแล้วพอตัวเราเล็กแล้วเรานั่งเบาะที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยตรงเนี้ยเรื่องของการกะ
เวลาที่จะจอดหรือว่าเลี้ยวในพื้นที่จำกัดเช่นอยู่บนที่จอดรถของตึกเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องใช้กล้องในการช่วยนะคะเพราะว่ามันจะกะค่อนข้างลำบากแต่เรื่องอื่นเนี่ยจากที่ลองขับขี่มาเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะน้ำหนักพวงมาลัยต่างๆค่อนข้างโอเคเชงต้องทำความคุ้นเคยกับตัวเบรกนิดนึงนะเพราะว่ารู้สึกว่าโหมดเบรกทั้ง3โหมดเนี่ยลองปรับใช้ดูแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นชินนะก็มีอาการหน้าขมำนิดนึงนะช่วงแรกเวลาที่เชงเหยียบเบรกแต่คิดว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นชินนะคะช่วงขับดอยขุนตาลเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจนะคะพวงมาลัยการควบคุมตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะโดยใช้ตัว X Pedal เข้ามาช่วยแล้วก็เลือกระดับของความสูงของตัวรถเนี่ยที่ระดับต่ำนะคะเรื่องความสูงของตัวรถนะครับก็เป็นข้อดีของคันนี้ที่เป็นช่วงล่างถุงลมนะที่ผมไปดอยอ่างขางกลัวว่าใต้ท้องรถเนี่ยมันจะไปคูดอะไรหรือเปล่าก็แค่กดปุ่มให้ตัวรถยกขึ้นเขายกขึ้นได้อีก4เซนติเมตรนะครับแล้วก็สำหรับเบาะผู้โดยสารแถว2นะคะซึ่งก็คือเบาะที่เขาตั้งใจให้ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดบนรถเนี่ยก็ทำมาได้อย่างดีเลยนะคะทั้งในแง่เรื่องของการเก็บเสียงนะเสียงจากภายนอกที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยเสียงแอร์เนี่ยก็ค่อนข้างเบามากแล้วก็ถ้าต้องการ privacy เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะปิดตัวม่านไฟฟ้าแล้วก็ปิดตัวม่านที่กระจกตรงนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องของระบบ Entertainment เนี่ยก็ดีไซน์มาดีเลยนะคะหน้าจอเนี่ยใหญ่แล้วก็ทัชสกรีนเนี่ยทำงานได้แบบ responsive ดีมากนะคะจะมีรีโมทมาให้มาด้วยนะแล้วก็ตัวตู้เย็นเองเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็มีความเสถียรนะคะแล้วก็เวลานั่งใกล้ๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมาเลยนะคะก็เรื่องของการจัดการความร้อนก็ทำได้ดีนะคะมีตัวโต๊ะเสริมมาให้ด้วยนะเผื่อจะนั่งทานข้าวนั่งทำงานอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องของการควบคุมเบาะเนี่ยก็อยู่ที่ตรงนี้หมดเลยตัวเบาะ Zero Gravity เนี่ยก็เป็นโพสิชันการนั่งที่น่าสนใจนะคือพอลองนั่งเองแล้วดูว่ามันก็โอเคอยู่นะก็เป็นต้องบอกว่าการนั่งแบบ Zero Gravity มันทำให้องศาในการมองไปที่หน้าจอทีวีนะคะหรือจอ Entertainment ของเราเนี่ยมันพอดีเลยนะหรือจะนั่งชมวิวนะคะมองวิวไปที่ตัว Glass Roof เนี่ยก็ทำได้สบายๆเลยจะมีนิดนึงนะคะที่รู้สึกไม่สะดวกนิดหน่อยคือเวลาที่จะเปิดปิดม่านไฟฟ้าหรือเปิดปิดตัวกระจกเนี่ยปุ่มมันอยู่ไกลนิดนึงเนี่ยมันอยู่ตรงขอบแทบจะสุดเลยนะของตัวประตูซึ่งถ้าเรานั่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเอื้อมออกไปนะคะแล้วก็พอเราคาดเบลต์ด้วยเนี่ยมันก็จะแอบยากนิดนึงแล้วก็พอไปนั่งเบาะแถวหลังสุดนะคะแถวที่3ตอนแรกก็ขี้เกียจไปนะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะสบายแน่ๆเลยพอไปนั่งแล้วมันก็ดีกว่าที่คิดนะคือการจัดพื้นที่อะไรต่างๆก็ทำได้ดีเบาะก็นุ่มแล้วก็มีการซัพพอร์ตหลังช่วงล่างด้วยแถมตัวheadrest เนี่ยก็สามารถปรับอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดันศีรษะนะคะนั่งค่อนข้างสบายและที่ชอบมากก็คือเบาะเอนได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบกของสัมภาระมาเยอะมากจนแบบสูงถึงระดับตัวเบาะเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเอนได้เยอะเลยนะคะก็เลยทำให้การนั่งเบาะหลังเนี่ยดีกว่าที่คิดนะแต่อย่างไรก็ตามนะอย่างที่บอกไปคือคันนี้เขาเซตช่วงล่างมาเนี่ยค่อนไปทางนุ่มนิดนึงนะคะขนาดโหมดสปอร์ตเนี่ยยังให้ความรู้สึกที่นุ่มกระชับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของการขับทางไกลที่ใช้ความเร็วการเข้าโค้งหรือว่าการวิ่งผ่านรอยต่อหรือพื้นถนนที่มันเป็นคลื่นเนี่ยด้านหลังก็จะรู้สึกเด้งมากกว่านะคะและจุดเด่นของ Xpeng เขานะครับก็คือเรื่องซอฟต์แวร์นั่นเองที่เราได้เห็นเรื่องการจัดการพลังงานที่ทำได้ดีเรียกว่าระดับใกล้เคียงกับ Tesla เลยนะครับรถใหญ่ขนาดนี้ยังวิ่งได้ไกลมากใช่แล้วก็ในส่วนของระบบช่วยขับก็ทำมาได้ดีนะครับที่ผมได้ทดสอบให้ดูอาจจะมีในจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องการชะลอในบางจังหวะซึ่ง Tesla ก็มีเหมือนกันนะครับก็เลยบอกว่าระบบซอฟต์แวร์ของ Xpeng เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับมีระบบช่วยเปลี่ยนเลนที่ให้มาด้วยไม่ต้องซื้อเพิ่มเรื่องซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับฟังก์ชันนี้เยอะแยะมากมายเลยผมรีวิวให้ดูได้ไม่ครบแน่นอนคือต้องบอกว่านอกจาก Tesla แล้วเนี่ยถัดมาก็ Xpeng นี่แหละครับที่ซอฟต์แวร์เขาทำมาดีระหว่างที่ใช้เนี่ยเมื่อเช้ามีอัปเดตซอฟต์แวร์มาอีกแล้วนะครับดูจากในกลุ่มผู้ใช้ Xpeng นะครับก็เห็นว่าเขาได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะมีฟังก์ชันใหม่จะเห็นว่าซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาเนี่ยฟังก์ชันเยอะดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับที่ผมได้ลองใช้งานคร่าวๆให้ดูการสั่งงานจากแอปพลิเคชันเนี่ยก็ทำได้สมูทมากสั่งให้รถเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังหรือจอดอัตโนมัติก็ทำได้เนียนมากเลยนะครับจะเห็นว่ารวมๆแล้วระบบซอฟต์แวร์เขาทำมาดีจัดการพลังงานก็ทำได้ดีนะครับรวมถึงเรื่องอย่างเช่นคันนี้นั่งสบายเดินทางไกลได้
ประทับใจคนนั่งเลยนะครับ ใช่ค่ะ ก็ฟิลการขับขี่แล้วก็ฟิลการนั่งเบาะของเราในคลิปนี้นะคะbased on condition ว่าเรามีบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก 200 กิโลกรัมที่ท้ายรถนะคะ ก็คือน้ำหนัก 200 เนี่ยหนักอยู่ที่บริเวณท้ายรถเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจคันนี้เนี่ยก็อยากให้ลองมานั่งลองมาขับจริงด้วยนะคะ ก็ไปที่โชว์รูมเพื่อทดสอบ test drive ได้นะคะ ก็จะได้ลองดูได้ว่ากับสรีระตัวเราเป็นยังไงชอบไหมเนาะ feeling ของช่วงล่างที่ค่อนไปทางนุ่มเนี่ยโอเคหรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่อง CG Go ทุกช่องทางนะคะก็ถ้าสนใจสนับสนุนพวกเราก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือให้สติกเกอร์ได้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ